ก็ต้องรีบไปพบนี่เหมือนกันที่เชียงใหม่นะครับถ้าท่านไปรับของแล้วท่านไม่สบายนะครับท่านช่วยไปพบแพทย์แล้วบอกหมอด้วยนะครับค่ะเราเห็นหลายอำเภอนะครับยกตัวอย่างเช่นโรงพยาบาลหรือเสาะค่ะเกือบปิดโรงพยาบาลเลยอ่ะเพราะคนไข้ไม่ยอมบอกว่าเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงมันทำให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยซึ่งมีจำกัดอยู่แล้วเนี่ยหมอก็ต้องพักตัว12พยาบาลหรือเจ้าที่เนี่ยว่าขออนุญาตครับว่าสงสัยว่าตัวเองเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วก็หมอจะได้ซักประวัติได้ทำนู่นทำนี่อย่าไปแพร่กระจายนะครับให้คุณหมอเนี่ยได้มีโอกาสไปทำงานก็เห็นใจคุณหมอวรัญญูนะครับคือหมอบอกให้อยู่14วันอยู่บ้านสบายแต่เราไม่มีคนนะครับคือมันขาดหมอก็อยากจะกลับเรียนพี่น้องนะครับว่าท่านไปหาหมอแล้วช่วยบอกด้วยหมอเขาไม่ได้ทำอะไรท่านหรอกครับเหมือนที่เขาบอกว่าหมอไม่ใช่แฟนไม่ต้องมีความลับก็ได้ครับผมครับครับเดี๋ยววันนี้มาก็เรามี2เรื่องนะครับจะขออนุญาตให้ทางคุณหมอวรัญญูนะครับได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวเรื่องไวรัสโคโรนานะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณอาทรมาพูดถึงครัวเรือนที่เราปลูกผักตอนนี้เราเตรียมไว้ก่อนนะครับเพื่อจะได้มีผักสดอร่อยได้ทานกันครับก็คงจะขออนุญาตพิธีกรเชิญทั้ง2ท่านนะครับได้ข้อมูลครับค่ะค่ะท่านขอบพระคุณท่านรองนะคะแล้วก็ในช่วงนี้ค่ะทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เมื่อครู่นี้ก็ได้คุยกับทางท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขนะคะว่าจริงๆแล้วในส่วนของสถานการณ์ในช่วงนี้ถ้าใครติดตามในเรื่องของข่าวสารของจังหวัดเองของระดับประเทศเนี่ยเราติดตามกันอยู่แล้วของจังหวัดเราก็จะมีในส่วนของศูนย์แถลงข่าวเป็นประจำทุกวันเช่นเดียวกันในช่วงบ่าย3 โมงนะคะแล้วก็มีข้อมูลที่ค่อนข้างเป็นตัวเลขที่หลายคนชื่นใจนั่นก็คือว่าไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นเวลา10 วันแล้วรวมถึงวันนี้เป็นวันที่11สถานการณ์เป็นอย่างไรเชิญทางท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ค่ะท่านนายแพทย์วรัญญูจำนงประสาทพรค่ะครับเรียนท่านผู้ฟังทุกท่านผู้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ใน33 รายสำหรับจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่40 รายนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราปราศจากผู้ป่วยรายใหม่มาวันนี้เป็นวันที่11แล้วนะครับก็ทั้งหมด40 รายเนี่ยเสียชีวิต1 รายเนื่องจากว่ามีโรคประจำตัวนะครับเป็นโรคไตอยู่นะครับเนาะแล้วก็ที่เหลือ24 รายนี่กลับบ้านไปแล้วนะครับเราอยู่ที่โรงพยาบาลอีก15 รายทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็อยากจะให้ประชาชนมั่นใจนะครับเราปล่อยคนไข้กลับบ้านเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมคนนี้ได้กลับก่อนคนนี้ได้กลับทีหลังนะครับก็เราตรวจเชื้อจนมั่นใจแล้วว่าไม่พบเชื้อนะครับถึงปล่อยให้กลับบ้านซึ่งแต่ละคนก็มีความต้านทานต่อโรคแตกต่างกันเพราะฉะนั้นอาจจะบอกว่าเอ๊ะคนนี้ทำไมให้กลับแล้วไม่มั่นใจอันนี้ขอยืนยันนะครับว่าเราตรวจจนมั่นใจแล้วว่าปราศจากเชื้อถึงจะให้กลับบ้านได้นะครับในส่วนของกระบวนการของการป้องกันอย่างไรก็ดีนะครับอย่างที่ท่านรองผู้ว่าได้นำเสนอไปตะกี้นะครับเนาะก็คือว่าเราไม่รู้ว่าคนที่เราไปสัมผัสเนี่ยยังจะมีความเสี่ยงอยู่มากน้อยแค่ไหนเนื่องจากว่าตัวโรคเองเนี่ยส่วนใหญ่อาการน้อยนะครับเหมือนเป็นหวัดธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับก็เพราะฉะนั้นการรักษาระยะห่างยังมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการต่ออยู่นะครับเพราะเรื่องของการเดินทางเรื่องของการอะไรเนี่ยถึงแม้จะมีการป้องกันก็อาจจะมีโอกาสที่จะเล็ดลอดมาได้อยู่บ้างเนื่องจากว่าตัวเชื้ออาจจะอยู่ในร่างกายคนโดยไม่มีอาการได้ถึง 2-3 สัปดาห์อย่างเงี้ยนะครับค่ะเหมือนอย่างที่เราจัดรายการอยู่นะคะท่านก็ยังเห็นว่าเราสวมแมสกันทุกคนเลยสวมหน้ากากอนามัยทุกคนนะคะก็เพื่อป้องกันนะคะแล้วก็ในส่วนของพี่น้องประชาชนเองถึงแม้ว่าตัวเลขเราจะดูมันเหมือนคลี่คลายลงบ้างหลายคนจะเริ่มผ่อนคลายไหมคะคุณหมอตรงนี้มีข้อปฏิบัติยังไงบ้างคะว่าการที่ถึงแม้ว่าเราจะไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ติดต่อกันวันที่11แล้วเนี่ยในการปฏิบัติตัวเราต้องทำยังไงกันต่อคะครับก็คงยังต้องรักษาระยะห่างทางสังคมอยู่นะครับสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยนะครับเพื่อที่จะป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อนะครับป้องกันทั้งตัวเราเองที่จะรับเชื้อจากคนอื่นและตัวคนอื่นที่จะรับเชื้อจากเราด้วยอย่างเงี้ยนะครับแล้วจริงๆแล้วมันก็มีเชื้ออีกหลายอย่างนะครับที่แพร่กระจายทางเดินหายใจจริงๆไข้หวัดใหญ่เราก็เสียชีวิตกันทุกปีนะครับมีผู้ป่วยเสียชีวิตกันโดยปกตินะครับเนาะเพียงแต่ว่าตัวการระบาดของโควิดเนี่ยมันจะแพร่กระจายในวงกว้างก็เลยจะเป็นอันนี้มากกว่าแต่ในตัวของไข้หวัดใหญ่มันมีวัคซีนมันมีตัวช่วยทำให้อัตราการเสียชีวิตไม่มากนักอย่างเงี้ยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่จะมีโอกาสที่จะเป็น
โรครุนแรงถึงเสียชีวิตเนี่ยนะครับเนาะผู้สูงอายุนะครับอันนี้คงเป็นหลักตั้งแต่อายุ60ถึง70ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับเนาะก็มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตมากกว่าผู้ป่วยปกตินะครับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวภูมิคุ้มกันไม่ปกตินะครับเป็นโรคที่เกี่ยวเนื่องกับระบบภูมิคุ้มกันทั้งหลายนะครับโรคตับต่างๆนี่ก็มีผลตรงนี้ด้วยนะครับก็เรื่องของการล้างมือบ่อยๆนะครับหลังจากสัมผัสไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับมีโอกาสที่จะมีเชื้ออยู่ทั้งสิ้นนะครับเรื่องเงินนะครับเนาะที่จ่ายเงินรับเงินทอนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็คืออะไรที่สัมผัสร่วมกันนะครับตรงนั้นก็เป็นความเสี่ยงทั้งหมดครับค่ะยังคงต้องปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่องกันอยู่เรายังชะล่าใจไม่ได้นะคะทีนี้มาถึงในส่วนที่ท่านรองได้พูดถึงเมื่อครู่นี้อีกเรื่องนึงนั่นก็คือในขณะนี้นะคะเราจะเห็นว่าน้ำใจของคนไทยเราคนเชียงใหม่เราที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในขณะนี้มันมีเยอะมากหลายจุดเลยในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งหลายคนก็มีข้อกังวลข้อห่วงใยว่าทำไมถึงแบบบางที่บางจุดเนี่ยเราจะเห็นคนเบียดกันมากเลยตรงนี้คุณหมอมีข้อแนะนำยังไงบ้างคะกับพี่น้องประชาชนในช่วงนี้ค่ะรวมถึงท่านที่อาจจะเป็นคนที่ใจบุญไปบริจาคสิ่งของอาหารอย่างเงี้ยค่ะครับก็อย่างที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำเสนอไปแล้วนะครับในกระบวนการของการแจกเนี่ยผมว่ามันยังเป็นความจำเป็นอยู่เนื่องจากยังมีคนที่มีความต้องการนะครับมีความขัดแคลนอยู่นะครับเพียงแต่ว่าในกระบวนการของการจัดเนี่ยอาจจะยังเป็นปัญหาเนื่องจากว่าตัวคนรับก็กลัวว่าจะไม่ได้นะครับของที่มันมีจำนวนอาจจะเพียงพอเพียงแต่ว่าคนรับไม่ทราบว่ามีเท่าไหร่นะครับเนาะอาจจะต้องมีการจัดระบบในการที่จะแจกให้พอดีกันระหว่างคนแจกกับคนรับนะครับเนาะจะได้ไม่ต้องไปแออัดตรงนั้นอย่างเงี้ยนะครับถ้าจะไปรับของนะครับเนาะก็ขอแนะนำว่าก็คงต้องรักษาระยะห่างระหว่างกันนะครับใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับหน้ากากอนามัยหรืออะไรต่างๆนะครับเรื่องของการทำความสะอาดมือนะครับก็ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่โดยเฉพาะคนแจกนะครับเพราะคนแจกจะต้องไปสัมผัสกับหลายๆคนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังนะครับในส่วนของผู้รับเองเนี่ยก็คงต้องลดความแออัดลงนะครับเนาะก็มีกระบวนการที่ทางจังหวัดได้ดำเนินการอยู่ในการที่จะให้เจ้าหน้าที่ทางเทศบาลหรือทางตำรวจไปช่วยอำนวยความสะดวกนะครับในการจัดรักษาระยะห่างหรือวิธีการที่จะรับนะครับซึ่งก็คงอาจจะต้องมีวิธีการอะไรที่ทำให้เกิดความพอเหมาะกันระหว่างคนแจกกับคนรับก็คือว่าปริมาณของที่แจกมีเท่าไหร่ผู้รับควรจะไปอันนี้เท่าไหร่ถ้าเกินแล้วจะตัดอันนี้อย่างไรคงเป็นสิ่งที่จะต้องพัฒนาต่อไปครับค่ะก็ถือว่าในช่วงนี้นั้นนะคะเราจะเห็นบรรยากาศนี้นะคะซึ่งการแก้ปัญหานอกเหนือจากที่มีการจัดระเบียบแล้วมีการขอความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆที่เข้ามาร่วมในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาแจกของอะไรต่างๆนะคะก็เราได้ดำเนินการแล้วก็ในส่วนของทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ได้รับมอบหมายไปนะคะเพื่อที่จะดำเนินการในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนในชุมชนอีกด้วยนะคะค่ะก็ถือว่าในส่วนของมาตรการอะไรต่างๆนั้นก็ค่อนข้างครอบคลุมนะคะแต่ว่ายังไงเราก็คงจะต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนที่ไปรับสิ่งของต่างๆนะคะให้เว้นระยะห่างด้วยนะคะทีนี้มาถึงอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องสืบเนื่องนะคะก็คือในช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์เรามีการประกาศเกี่ยวกับเรื่องของการงดสุรางดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะตั้งแต่วันที่10ถึง20เมษายนวันนี้วันที่19แล้ววันพรุ่งนี้20มีการตรวจพบหรือว่าอะไรยังไงไหมคะท่านรองเกี่ยวกับว่ามีคนกระทำผิดกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะต้องเรียนพี่น้องชาวบ้านนะครับเราก็มีประกาศเพิ่มนะครับงดจำหน่ายถึง30เมษายนประกาศของที่ส่วนกลางนะครับที่ผ่านมาก็มีคนดื่มกันนะครับแต่ว่าแอบจำหน่ายก็ยังไม่เห็นตัวสถิติคดีนะครับแต่ก็ยังอาจจะพอมีบ้างนะครับแต่เพียงว่าช่วงนี้ก็ต้องเรียนนะครับว่าช่วยกันรณรงค์หน่อยนะครับเพราะการดื่มสุราเนี่ยมันก็เป็นต้นเหตุหลายเรื่องทั้งเรื่องอุบัติเหตุเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องการที่ต้องเฝ้าระวังในเรื่องโควิดแต่ก็มีบางที่นะครับที่ข่าวที่ลงนะครับพี่น้องเราคือหยุดสุรากระทันหันเนี่ยนะครับ
ก็เลยเจ็บป่วย อันนี้เดี๋ยวต้องฝากคุณหมอวรัญญูได้พูดถึงประเด็นตรงนี้ให้พี่น้องได้ฟังนะครับ ว่าเราก็มีการดูแลท่านอยู่ ค่ะ ครับ ก็ในส่วนของผลกระทบจากการดื่มสุราต่อการติดเชื้อต่างๆเนี่ยนะครับก็โดยปกติแล้วแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็มีส่งผลให้ตัวภูมิคุ้มกันหรืออะไรต่างๆลดลงนะครับเนาะหรืออาจจะทำร้ายตับทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนี้เสียไปนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะติดเชื้อก็จะมีเพิ่มขึ้นโดยปกตินะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของโควิดเนี่ยก็เป็นส่วนที่จะทำให้มีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายขึ้นนะครับอันที่สองคือเรื่องของการดื่มนะครับดื่มในวงเล่านะครับพอเริ่มเมาแล้วก็ไอการที่จะป้องกันตัวเองก็จะลดลงนะครับเวลาดื่มก็ใส่หน้ากากดื่มก็ไม่ได้ถูกไหมครับต้องเอาหน้ากากออกก่อนใช่ฮะแล้วก็เรื่องของการสัมผัสร่วมกันในวงนะครับนอกจากที่ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือในกระบวนการของการติดเชื้อของจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยมี20กว่ารายติดจากสถานบันเทิงซึ่งเข้าใจว่าตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของการสัมพันธ์ในวงใกล้ชิดนะครับก็ตรงนี้เป็นส่วนที่จะเกิดขึ้นนะครับเนาะในเรื่องของผลกระทบจากการติดเชื้อก็ทำให้เกิดได้ง่ายขึ้นดังที่กล่าวไปแล้วนะครับผลกระทบจากการที่หยุดสุราทันทีนะครับก็มีอยู่เช่นกันกับคนที่ดื่มเป็นประจำในระยะเวลานานนะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิน5 ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยดื่มต่อเนื่องมาก็มีผลที่ทำให้ถ้าหยุดทันทีเนี่ยอาจจะเกิดภาวะจากการถอนพิษสุรานะครับก็คือว่าหยุดทันทีอาจจะทำให้เกิดมึนงงสับสนหมดสติอาการทางจิตอย่างต่างๆนี้ได้นะครับซึ่งทางสาธารณสุขก็ได้มีการประกาศนะครับแจ้งเตือนในทุกพื้นที่นะครับว่าให้เฝ้าระวังอาการที่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่หยุดดื่มสุราทันทีนะครับโดยการที่จะดูว่ามีอาการสับสนมึนงงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าในกลุ่มนี้นะครับเพื่อที่จะให้การรักษาได้อย่างทันท่วงทีครับในทุกๆพื้นที่ครับค่ะถ้าหากว่าคนในครอบครัวไหนมีคนที่เขาดื่มสุราติดต่อกันเป็นเวลานานแล้วเกิดมีอาการเราไปรพสตหรือว่าโรงพยาบาลสถานีอนามัยได้ไหมคะได้ครับก็คือไปคัดกรองเบื้องต้นว่าดื่มมากน้อยขนาดไหนความรุนแรงจะเป็นขนาดไหนอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็มีระบบของการส่งต่อที่โรงพยาบาลชุมชนทุกที่สามารถที่ดูแลเรื่องของการภาวะถอนพิษสุราได้เนื่องจากว่าโดยปกติเราก็จะมีอันนี้อยู่เป็นปกติอยู่แล้วเนื่องจากว่าผู้ป่วยที่ดื่มสุรามานานๆพอมานอนโรงพยาบาลขาดไปไม่ได้กิน 2-3 วันก็มีอาการอย่างนี้โดยเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในช่วงนี้เราก็แจ้งเพื่อป้องกันนะครับว่าอาจจะเกิดได้มากขึ้นเนื่องจากว่าถ้าหาซื้อสุราไม่ได้แล้วไม่ได้ดื่มก็จะมีปัญหาพวกนี้ขึ้นมาเพิ่มเติมได้อย่างเงี้ยนะครับค่ะก็ได้หลายอย่างเลยนะคะกับการที่เราไม่ได้ดื่มสุราก็คือป้องกันเรื่องของโควิดนะคะป้องกันยังไงก็คือว่ามันทำให้ร่างกายเรามันแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วนอกจากนั้นก็คือว่าเราไม่ต้องไปเสี่ยงเพราะบางทีเมาแล้วมันก็อันตรายอย่างที่คุณหมอบอกนะคะก็คือมีโอกาสที่เราจะติดเชื้อได้เนื่องจากว่าดื่มก็ต้องปิดแมสอะไรแบบนี้นะคะซึ่งก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ระมัดระวังนะคะตอนนี้ประกาศของจังหวัดเชียงใหม่ขยายเวลาไปจนถึง30 เมษายน 2563 แจ้งเพื่อทราบนะคะโดยทั่วกันเลยเพื่อที่เราจะได้ดำเนินการอะไรต่างๆนะคะเพื่อที่จะลดหรือว่าป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้พูดถึงเรื่องสืบเนื่องแล้วกันนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่มันมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนมากเลยก็คือเรื่องของการขาดแคลนอาหารนะคะเพราะว่ามีคนอยู่ในภาวะของการว่างงานอะไรต่างๆเยอะบางคนไม่มีอาชีพเลยในช่วงนี้ไม่มีรายได้เลยก็มีนะคะแต่ว่าค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะซึ่งการอยู่บ้านนานๆหลายคนก็บอกว่าโอ้โหมันก็มีค่าใช้จ่ายทั้งเรื่องของค่าไฟเรื่องอะไรต่างๆที่มันยังคงมีภาระค่าใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องตรงนี้ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เองนะคะเรามีโครงการที่สนับสนุนให้ทุกบ้านทุกครัวเรือนนั้นมีอาหารไว้รับประทานนะคะโดยโครงการมีชื่อว่าโครงการ1ครัวเรือน1แปลงผัก1เสวียนนะคะสร้างความมั่นคงทางอาหารฝ่าวิกฤตโควิด -19 ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะทางท่านพัฒนาการจังหวัดเชียงใหม่ท่านอาทรพิมพ์ชนกนะคะพัฒนาการจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้มาพูดถึงโครงการนี้นะคะว่ามีความเป็นมายังไงเราจะดำเนินการยังไงบ้างค่ะเชิญทางท่านพัฒนาการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะครับขอบคุณครับ
ก็เรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่สามารถรับฟังได้ทางสถานีวิทยุนี่นะฮะสำหรับโครงการ1แปลงผัก1ครัวเรือน1เฉวียนเนี่ยนะครับก็เป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับที่ทางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้ดำเนินการขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของปัจจัย4เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคหรือว่าที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็เรียนว่าในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาปฏิบัตินะครับสืบเนื่องมาตั้งแต่2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยพอกอบกับปีสถานการณ์นะครับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยนะครับซึ่งไม่เฉพาะแต่ประเทศไทยนะครับทั่วโลกก็ได้ผลกระทบไปมันเหมือนกันหมดแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสถานการณ์เนี้ยจะสามารถคลี่คลายหรือจะสามารถที่จะรักษาได้นะครับในช่วงตอนไหนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเกิดความปลอดภัยเนี่ยนะครับและหนึ่งในนั้นเนี่ยบางทีทางภาครัฐเองนะครับอาจจะต้องขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนที่จะต้องให้หยุดอยู่บ้านนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเนี่ยดังนั้นเมื่ออยู่ที่บ้านระยะเวลานานๆนะครับสิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนอาจจะต้องกังวลก็คือเรื่องของพวกข้าวของสินค้าอุปโภคบริโภคหรือเครื่องใช้ที่จำเป็นนะครับตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยกรมการพัฒนาชุมชนแล้วก็ที่สำคัญก็คือจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็เลยได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับคือเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับพี่น้องประชาชนโดยการเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้ร่วมกันปลูกผักสวนครัวนะครับหรือสิ่งที่สามารถที่จะหาได้นะครับในเบื้องต้นเนี่ยสามารถเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันนะครับให้กับครอบครัวด้านต่างๆซึ่งในการดำเนินงานตามโครงการดังกล่าวเนี่ยก็เป็นไปตามหลักคำพ่อสอนนะครับรัชกาลที่ 9ที่พระองค์ท่านสอนว่าปลูกทุกอย่างที่กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับนั่นก็หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนเขาสามารถที่จะดูแลเรื่องอาหารที่มันมีความปลอดภัยนะครับถ้าครัวเรือนหนึ่งปลูก 1-5 อย่างเนี่ยท่านลองคิดดูนะครับว่าทั้งประเทศโดยรวมเนี่ยนะครับเราจะมีพืชผักสวนครัวหรืออาหารที่ปลอดภัยมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็โครงการนี้เนี่ยนะครับของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนอกจากเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่เราหรือว่าจังหวัดในโซนภาคเหนือเนี่ยเราประสบปัญหาเรื่องของหมอกควันไฟป่าด้วยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เป็นผลพวงจากพวกเศษใบไม้ที่ร่วงลงมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการเผากันเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดหมอกควันได้นะครับเราก็ทางจังหวัดเชียงใหม่โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์เนี่ยท่านก็เลยเชื่อมต่อโครงการนี้ขึ้นมาอีกว่านำสิ่งที่เป็นผลพวงจากพวกเศษใบไม้ต่างๆเนี่ยมาทำเป็นพวกปุ๋ยหมักที่จะเกิดประโยชน์ต่อก็ทำเป็นเฉวียนไว้นะครับแต่ละบ้านแต่ละครัวเรือนที่พอมีพื้นที่นะครับอาจจะเป็นเฉวียนใหญ่หรือเฉวียนเล็กก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ ถ้าพูดถึงเฉวียนเนี่ยชาวบ้านอาจจะรู้จักดี แต่ถ้าคนในเมืองอาจจะมันคืออะไรนะเป็นไม้ไผ่สารเนาะเป็นเหมือนกับตะกร้าสารที่อาจจะล้อมรอบต้นไม้ก็ได้นะครับหรือจะทำขึ้นมาเฉพาะเพื่อใส่พวกเศษใบไม้ต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็นำเศษปุ๋ยหมักมาเป็นส่วนผสมรดน้ำทุกวันซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณสัก30 วัน40 วันเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นปุ๋ยที่จะมาใส่กับพวกแปลงผักต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยอีกทางหนึ่งนะครับและที่สำคัญก็คือเป็นการลดปัญหาของการที่จะต้องเผาพวกเศษใบไม้แล้วทำให้เกิดพวกหมอกควันไฟป่าขึ้นมาได้ด้วยอันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เสริมเข้ามาแล้วก็ปฏิบัติการของโครงการเนี้ยเราใช้คำว่าปฏิบัติการ90 วันครับท่านครับ90 วันเริ่มตั้งแต่วันที่1นะครับเมษายนจนถึงวันที่30มิถุนายนนะครับซึ่ง90 วันเนี่ยเราคิดว่าผลผลิตที่เกิดขึ้นของพืชผักต่างๆที่ปลูกเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้เป็นอาหารได้สบายนะครับตอนนี้เราปฏิบัติการมาแล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่1นะครับจนถึงวันที่19เศษเนี่ยตอนนี้เราสามารถที่จะขยายผลส่งต่อไปให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้ดำเนินการปลูกผักเนี่ยนะฮะก็ได้ 155,000 ฝักครัวเรือนแล้วครับท่านครับซึ่งเป้าหมายเนี่ยตั้งไว้ประมาณสัก 400,000 ฝักครัวเรือน
นะครับแล้วโครงการนี้เนี่ยต้องเรียนว่าเราเน้นนะครับที่กลุ่มผู้นำเนี่ยทำก่อนนะครับนั่นหมายถึงว่าเราจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนเนี่ยแต่พวกเราในฐานะที่เป็นผู้นำเนี่ยคงจะต้องเริ่มทำก่อนนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ได้ดำเนินการแล้วท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวิรุณพันธ์เดวีก็ดำเนินการหมดแล้วนะครับแล้วที่สำคัญก็คือในส่วนของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนนะครับท่านครับที่สังกัดกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยตอนนี้เราดำเนินการได้ครบทุกคนแล้วครับท่านครับเพื่อที่จะสร้างกระบวนการเรียนรู้นะครับการมีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชนเนี่ยแล้วก็ได้ดำเนินการมานะครับหลังจากที่ถ้าภาคผู้นำทำเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยเราก็จะขยายไปสู่ครัวเรือนต่างๆนะครับที่จะได้ดำเนินการตรงนี้โครงการนี้ก็ได้รับความร่วมมือนะครับท่านครับจากภาคส่วนต่างๆที่เข้ามาร่วมกับเคลื่อนการดำเนินงานโดยเฉพาะในส่วนของภาคเอกชนเนี่ยนะครับท่านครับแล้วก็องค์กรต่างๆได้ส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของเมล็ดพันธุ์ผักมาให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบริษัทEast West Seed นะครับหรือสอนแดงครับท่านครับอันนี้ก็มอบเมล็ดพันธุ์มาส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ผักอินทรีย์ของม.แม่โจ้เนี่ยก็ได้ช่วยมาอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธุ์เพ็ญสิรินะครับก็ช่วยมาอีกส่วนหนึ่งตอนนี้พี่น้องประชาชนที่มีความสนใจเนี่ยนะครับอยากได้เมล็ดพันธุ์เนี่ยก็ขอผ่านมาทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดก็ได้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอก็ได้ครับเราจะได้ส่งมอบเมล็ดพันธุ์นี้นะครับแต่ว่าในส่วนขององค์กรปกครองท้องถิ่นต่างๆเนี่ยก็ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนนะครับให้กับพี่น้องประชาชนได้ปลูกพืชผักสวนครัวนี้อยู่นะครับนอกจากพืชผักสวนครัวแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่เป็นอาหารที่มีความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นพืชยืนต้นนะครับพวกกล้วยนะครับกล้วยหรือว่าพวกผลไม้เนี่ยก็สามารถที่จะมาเสริมความเข้มแข็งทางด้านอาหารให้กับชุมชนต่างๆได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่อยากจะเรียนเชิญพี่น้องประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับหมู่บ้านให้กับครอบครัวให้กับชุมชนของพี่น้องประชาชนนะครับค่ะนอกจากพืชผักสวนครัวแล้วเรามีผักนะคะที่เราจะรับประทานในครัวเรือนได้แล้วเรายังมีไม้ผลยืนต้นที่เป็นความยั่งยืนนะคะเป็นความมั่นคงทางอาหารที่ยั่งยืนต่อเนื่องไปนะคะเราเก็บกินได้อีกหลาย10 ปีเลยทีเดียวนะคะค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือที่ทางท่านพัฒนาการบอกว่าปลูกผัก5 ชนิดมีอะไรบ้างคะครับก็คืออย่างน้อยครับท่านครับอย่างน้อย5 ชนิดไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นผักใบก็พวกฟังตุ้งคะน้านะครับหรือจะเป็นยืนต้นหน่อยก็มะเขือพริกอย่างเงี้ยนะถั่วฝักยาวนะครับหรือไม่ก็มะเขือยาวอย่างเงี้ยท่านครับเป็นพืชที่หาไม่ยากนะครับหาง่ายแล้วก็ปลูกค่อนข้างที่จะไม่ยากด้วยนะครับครับผมครับค่ะก็หาได้แล้วก็มีใครต้องการเมล็ดพันธุ์พืชนะคะก็พอมีที่จะแจกจ่ายส่วนหนึ่งให้ด้วยนะคะติดต่อที่พัฒนาการจังหวัดนะคะหรือว่าสำนักงานพัฒนาการอำเภอก็ได้นะคะซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลวันจันทร์ถึงวันศุกร์เหรอคะท่านครับวันจันทร์ถึงบางทีวันเสาร์ที่ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับท่านครับค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเรามีพี่น้องประชาชนนะครับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านครับซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราได้ดำเนินการครอบคลุมครบ 100% เลยนั่นก็คือ 2,066 หมู่บ้านนะครับแล้วโดยพื้นฐานของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงพวกนี้เราก็จะมีครอบครัวนะครับนำร่องที่ได้น้อมนำศาสตร์ของพระราชามาดำเนินการอย่างน้อยหมู่บ้านละ30 ครัวเรือนตรงนี้เขาก็จะมีการปลูกพืชปลูกผักนะครับรวมทั้งมีการเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเป็นพื้นฐานอยู่แล้วตรงนี้เราก็เป็นการขยายผลเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับดังนั้นถ้าโดยภาพรวมเนี่ยนะครับที่เราตั้งเป้าไว้ในสำหรับปฏิบัติการ90 วันเนี่ยประมาณ400,000 ครัวเรือนเนี่ยก็จะเป็นการขยายผลไปเชื่อมต่อกับสิ่งที่เราได้ดำเนินการมาแล้วก็คิดว่าความมั่นคงทางด้านอาหารตรงนี้น่าจะเกิดขึ้นพอสมควรนะครับมีระยะเวลาที่สามารถที่จะทำให้เกิดความเข้มแข็งเกิดภูมิคุ้มกันในชุมชนในสังคมได้ครับค่ะแล้วก็ปฏิบัติการนี้นะคะเราถือว่าปฏิบัติการ90 วันนะคะ1 เมษายนไปจนถึง30 มิถุนายน 2563นอกเหนือจากที่เราจะมีอาหารไว้รับประทานในครัวเรือนแล้วก็คือเรายังสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการลดเรื่องของหมอกควันไฟป่านะคะฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่ด้วยนะคะอย่างที่ท่านพัฒนาการบอกทำเสวียนนะคะรอบต้นไม้แล้วก็
เอาใบไม้ที่เรากวาดเสร็จเนี่ยไปใส่นะคะระยะเวลาหนึ่งมันก็จะได้ปุ๋ยนะคะเอามาบำรุงผักแปลงผักของเราได้ด้วยค่ะเรื่องนี้ค่ะท่านรองมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะท่านรองครับก็อยากจะกลับเรียนพี่น้องที่รับฟังทางบ้านนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับท่านพักผ่อนแล้วเนี่ยนะครับท่านก็มาร่วมกิจกรรม1 ครัวเรือน 1 แปลงผัก 1 เสวียนได้ค่ะบางบ้านยังไม่มีไม้ไผ่ไม่เป็นไรครับเราก็ทุกบ้านมีจอบมีเสียมไปแล้วนะครับค่ะไม่มีถ้าก็ยืมเพื่อนบ้านข้างๆเนี่ยมายกล่องแปลงผักไว้ก่อนค่ะนะครับส่วนเรื่องเมล็ดพันธุ์ผักที่ท่านพนักงานบอกขอจากพระนำชนขอเกษตรเนี่ยผมว่าเราคนไทยเนี่ยถ้าเรานึกไปถึงผมว่าพี่น้องที่อยู่ในชนบทนะครับคนเมืองนี่อาจจะไม่ค่อยเห็นผมเองก็อยู่ในชนบทมานะครับพวกเมล็ดพันธุ์บางทีเราไม่ได้ไปซื้อหรอกเราไปเดินข้างบ้านนี้เขามีฝักแคแก่นะครับเราก็บอกเขาบอกป้าแม่ขอฝักแคแก่หน่อยเราก็เม็ดไปปลูกไปเพาะนะครับบางบ้านก็มีขิงข่าตะไคร้แล้วก็ขอเข้าไปสักแง่งหนึ่งนะครับแล้วก็ตัดใบมันทิ้งตะไคร้ก็ตัดใบมันทิ้งเราก็ปักชำก่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะไปปักตรงนี้มันร้อนนะฮะมันอาจจะตายก็บอกว่าถ้าก็ปักชำในร่มให้เขาแข็งแรงนะครับแล้วก็พวกบางอย่างนะครับโหระพาเม็ดแมงลักอะไรพวกนี้นะครับเราก็ไม่ได้ซื้อหรอกบางทีเราซื้อจากตลาดมาเอากิ่งเนี่ยครับก็ไปปักชำมันก็ขึ้นแล้วบางบ้านเนี่ยถ้าที่น้อยนะครับที่น้อยท่านอาจจะอยู่คอนโดอยู่แฟลตอยู่อะไรพวกเนี้ยท่านอาจจะใช้ถังกระมังแตกอะไรของท่านนะครับซื้อดินมาแล้วก็ปักแก้ขัดขึ้นมาแล้วก็ผักนะครับได้คุยกับท่านพนักงานก่อนเข้ารายการนะว่าท่านบอกอย่างน้อย5 ชนิดเนี่ยคือเรามีหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงครบ 100% ประมาณหมู่บ้านละ30% ของทั้งหมดนะครับก็ผมก็บอกว่าถ้างั้นก็ที่เราจะปลูกผักปลูกอะไรพวกเนี้ยไอ้5 ชนิดจะปลูกเหมือนกันคือแต่ละบ้านก็ปลูกต่างกันไปบ้างนั้นปลูกผักบุ้งปลูกกะหล่ำปลูกฟักทองอะไรพวกนี้นะครับอีกบ้านหนึ่งก็ปลูกมะเขือปลูกมะละกอปลูกอะไรพวกเนี้ยเสร็จแล้วเราก็มาแบ่งแลกกันนะครับคือคนไทยเราเนี่ยเราก็มีจิตใจเอื้อเฟื้ออารีแล้วคงเคยได้ยินในสมัยเด็กๆปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่นะครับคือสมมติวันนี้เรามีผัดหมกผัดไข่ผมก็เอาถ้วยใส่ถ้วยหนึ่งไปให้บ้านท่านอาทรบ้านให้หมอวรัญญูเดี๋ยวหมอวรัญญูวันนี้แกงจืดเต้าหู้หมูสับท่านก็ใส่ถ้วยนั้นมาคืนก็เรียกว่าคืนถ้วยนะฮะก็กลายว่าเราก็มีกับข้าว3 อย่างจริงๆเราทำอย่างเดียวอันนี้ก็คือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคนไทยที่จริงเป็นวิถีของคนไทยเรามาตั้งแต่สมัยไหนแล้วเนาะครับค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ต้องฝากคุณอาทรด้วยเหมือนกันว่าหลังจากที่แปลงผักต้นแรกที่ปลูกแล้วงามแล้วเก็บได้เนี่ยเราก็อาจจะมาทำ CSR ก็คือตัดแล้วไปมอบให้กับวัดตอนนี้ต้องบอกว่าทางสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยท่านก็ประทานให้กับวัดใหญ่ๆทำอาหารเลี้ยงพี่น้องและขณะเดียวกันท่านก็ให้วัดใหญ่ช่วยวัดเล็กที่เดี๋ยวนี้ญาติพี่น้องเนี่ยไม่ใช่ท่านไม่ทำบุญแล้วคือช่วงนี้มีโควิดไม่สะดวกในการไปซื้อกับข้าวอะไรพวกนี้ก็มาผมคิดว่าตรงเนี้ยชุมชนเราก็อาจจะเอาตรงนี้มาให้พระนะครับแล้วพระไม่ได้ว่าท่านไปฉันของท่านเองหมดนะฮะคือตอนนี้พระหลายวัดผมคิดว่าเกือบทุกวัดเนี่ยที่ท่านมีกำลังเนี่ยท่านก็ให้ศรัทธาญาติโยมทำกับข้าวเลี้ยงหรือว่าแจกพี่น้องชาวบ้านผมคิดว่าตรงเนี้ยมันก็ได้กลับไปกลับมากันหลายทางก็ฝากท่านพนักงานช่วยไปดูด้วยแล้วกันว่าถ้าต้นแรกที่มันโตขึ้นมาเนี่ยไปทำเรื่องการกุศลทำอะไรกันแล้วแต่มันจะได้ทำสะท้อนกันมาขณะเดียวกันทางคุณหมอเดี๋ยวคงต้องเน้นย้ำอีกทางนะว่าช่วงนี้ที่เรามาคุยประเด็นหลักก็คือเรื่องการหยุดดื่มสุรากระทันหันนะครับเราก็เข้าใจนะครับว่าเป็นสิทธิ์ของท่านเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ทางราชการเรางดให้จำหน่ายบางท่านคือบางทีดื่มจนประจำเนี่ยถ้าท่านไม่ดื่มแล้วท่านอาจจะเจ็บป่วยขึ้นมาตอนนี้ก็หมายความว่าถ้าท่านซื้อไม่ได้เนี่ยนะครับถ้าท่านเจ็บป่วยขึ้นมาท่านก็มาติดต่อที่โรงพยาบาลหมอยินดีช่วยเหลือนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยท่านก็ช่วยดูแลสุขภาพของท่านด้วยตอนนี้ก็งดก็ท่านก็งดถ้างดได้ถาวรก็ดีนะครับคือจะได้ไม่เปลืองเงินตรงนี้นะครับได้เก็บเงินไปซื้อจากอื่นทานกันในครัวเรือนซื้อไข่ซื้อหมูซื้อเนื้อนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าต้องช่วยกันโดยเฉพาะเรื่องอยากให้คุณหมอเน้น
ย้ำเหมือนกันถึงแม้ว่าตัวกราฟเราเนี่ยหัวจะปักลงค่ะแต่อย่าไปนิ่งนอนใจนะครับก่อนผมมาเนี่ยผมก็ดูไลน์ที่เพื่อนเขาส่งมาให้เคสของสิงคโปร์เนี่ยเขาว่าการดีแล้วปรากฏว่าเขาให้พี่น้องคนสิงคโปร์เนี่ยจากต่างประเทศกลับเข้าประเทศหลายพันคนตอนนี้มันเลยเอาไม่อยู่เลยนะครับกลายเป็นว่าเขาไม่ได้มีมาตรการคือกลับมาแล้วเนี่ยให้อยู่ที่บ้านแต่ว่าขณะเดียวกันในครอบครัวก็ไม่ได้ถูกกักก็ยังไปทำงานหรือไปนู่นไปนี่ได้มันก็เลยกลายว่าเป็นการแพร่เชื้อกันต่อก็ต้องฝากทุกท่านนะครับเดี๋ยวคุณหมอคงจะเน้นย้ำอีกทีนะครับว่าคือจริงๆเนี่ยรัฐเองนะครับผมคิดว่ารัฐเองโดยสาธารณสุขก็ดีทางผมก็ดีเนี่ยเราไม่อยากกักท่านหรือว่าบังคับท่านหรอกต้องอยู่ตรงนั้นตรงเนี้ยแต่ว่าเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของทุกคนนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขแล้วก็ถ้ามันสามารถเสร็จได้เร็วเนี่ยทุกคนก็สามารถไปทำนู่นทำนี่นอกบ้านได้แต่ระหว่างเนี้ยถ้าทำไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องกราบขอวิงวอนท่านละครับเราไม่อยากบังคับเอากฎหมายมาบังคับนะครับว่าท่านอยู่บ้านแล้วพออยู่แล้วเนี่ยผมถือว่าโอกาสดีนะท่านก็ช่วยกันปรับปรุงพัฒนาบ้านท่านละเก็บอันไหนที่มันรกมันอะไรก็เก็บแอบต้องส่งหนังสือลูกเรียนปิดเทอมแล้วจะเปิดเทอมใหม่ก็เก็บใส่กล่องใส่ลังมัดไว้นะครับมันก็ดีนะครับก็เป็นการที่ว่าก็ไหนๆก็ปรับปรุงบ้านเลยดูด้วยหน้าต่างตรงไหนชำรุดก็ซ่อมเอาก๊อกน้ำตรงไหนมันรั่วก็ถือโอกาสเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านเนี่ยตอนนี้อยู่นะครับก่อนอื่นเลยก็คงต้องขอคุณหมอช่วยเน้นย้ำเรื่องไวรัสโคโรนา-19 อีกทีนะครับคุณหมอครับก็อย่างที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำเรียนนะครับก็คือตัวเลขถึงแม้จะดูดีขึ้นนะครับเนาะแต่รอบบ้านหรือว่าในต่างประเทศก็ยังมีปัญหาตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นถามว่าเราจะเปิดประเทศให้สามารถที่จะรับอะไรได้เต็มที่อย่างเป็นปกติเนี่ยคงใช้ระยะเวลาอีกระยะหนึ่งนะครับแล้วหลังจากที่ให้ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆที่มันจะเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ยังเน้นย้ำว่าจะต้องรักษาระยะตรงนี้อยู่นะครับไปอีกนานพอสมควรนะครับยังเป็นกิจกรรมที่คงต้องทำอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาระยะห่างการสวมหน้ากากนะครับป้องกันซึ่งจริงป้องกันได้ทั้งโควิดแล้วก็ฝุ่นควันด้วยนะครับและได้ประโยชน์หลายๆทางนะครับแล้วก็ในส่วนของการล้างมือนะครับการทำกิจกรรมทางสังคมอะไรบางอย่างที่จะก่อให้เกิดความเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อระหว่างกันเนี่ยนะครับก็คงยังเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าตัวเลขตอนนี้จะหายไปแล้วนะครับหรือว่าในอนาคตถึงแม้จะหายไปทั้งระดับประเทศก็ไม่มีเยอะอย่างนี้นะครับแต่เรายังมีคนป่วยจากต่างประเทศที่จะเดินทางเข้ามาอีกถ้าเราเปิดบ้านเปิดเมืองนะครับเนาะก็ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อไปจนกว่าโลกจะสงบทั้งโลกนะครับไม่ได้เฉพาะในประเทศครับค่ะตอนนี้ค่ะคุณหมอคะท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เนาะในส่วนของประเทศไทยเรามีคนไทยที่อยู่ในต่างแดนเยอะเลยแล้วก็มีความประสงค์ขอกลับมาประเทศไทยนะคะซึ่งตรงนี้เราได้ติดตามข่าวกันเหมือนกันนะคะก็คือมีสเตทควอรันทีนที่บางแห่งนะคะที่บอกว่าพบผู้ติดเชื้อแล้วเขาดำเนินการในเรื่องของการรักษาต่อนะหลายคนก็เป็นห่วงว่าแล้วคนที่เหลือนั้นเขาจะมีโอกาสในการที่จะเป็นอยู่ไหมอะไรแบบนี้ค่ะตรงนี้ข้อมูลเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอก็ในตัวของตัวโรคเองเนี่ยนะครับเนาะอย่างที่นำเรียนแล้วว่าโดยปกติทั่วไปเนี่ยมันก็จะอยู่ภายในไม่เกิน14วันที่จะแพร่เชื้อได้นะครับหลังจาก14วันไปแล้วถามว่ามีโอกาสแพร่เชื้อไหมมีแต่น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้ากักตัวครบ14วันเนี่ยถือว่าปลอดภัยตามในเชิงวิชาการนะครับเพราะไอ้ตัวกรณีที่ไปติดหลังจาก14วันเนี่ยมันเป็นกรณียกเว้นนะครับก็ค่อนข้างจะมั่นใจได้ว่าถ้ากักตัวครบโอกาสที่จะแพร่เชื้อก็น้อยมากแล้วอย่างเงี้ยนะครับในส่วนของคนที่เดินทางมาจากต่าง
ที่หลวงพ่อชาท่านพูดจากนั้นท่านก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในทางที่ดีตั้งใจปฏิบัติทีนี้พอแม่มาเยี่ยมแม่ก็มีความอัศจรรย์ใจว่าดูสังเกตดูว่าลูกได้มีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงในที่ดีแล้วลูกก็ได้เล่าให้แม่ฟังเรื่องที่หลวงพ่อท่านได้เล่าให้ฟังท่านบอกว่าตั้งแต่เข้ามาอยู่แล้วได้เรียนรู้อย่างหลายอย่างในสำนักของวัดประพงษ์และหันคุณค่าของพระพุทธศาสนาแต่เขายอมรับว่าตอนที่เขาเป็นนักเรียนอยู่ก็ดีเรียนในประเทศไทยเขาก็ดีถึงแม้ว่าจะไปวัดไปวากับพ่อกับแม่หรือว่าเขาร่วมกิจกรรมทางศาสนาก็ทำไปก็ไม่ได้ตั้งใจอย่างเพื่อไปอยู่ต่างประเทศก็ยังมองมาก็ยังมาหันความสำคัญพอมาอยู่มาปฏิบัติกับหลวงพ่อชาแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาอันสั้นจากการที่หลวงพ่อชาเนี่ยท่านได้พร่ำสอนแนวทางที่ถูกต้องก็คือการเรื่องอบรมจิตใจสร้างภูมิคุ้มกันคือกับเขาก็นึกถึงบุญบารมีอันนี้ผู้ที่ดีใจที่สุดนั่นก็คือแม่ท่านผู้ฟังแม่ดีใจว่าตัวความต้องการที่อยากให้ลูกได้บวชเนี่ยตามที่เขาต้องการเอาไว้มีความดีใจมากอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะมีอยู่ในที่ต่างๆเพราะมนุษย์เรานี้มีสิทธิ์ที่จะคิดหลายๆอย่างมีสิทธิ์คิดจะตำหนิใครก็คือตำหนิเพราะคนบริบทมันไม่เหมือนกันคนตุกก็ไปแถมอย่างคนรวยก็ไปแถมอย่างยิ่งเข้ามาศึกษาอยู่ในวัดในวาเนี่ยท่านผู้ฟังบางคนมาอยู่วัดเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นลูกของคนมีสตางค์อย่างอาตมาก็เคยประสบกับตัวเองนะมีคนที่จะมาขอบวชตัวเนี่ยเป็นคำว่าบรรยุ่งกับไผ่นี่คือตัวยุ่งนะท่านผู้ฟังคือหมายความว่าจะอยู่คนเดียวมายุ่งเบอร์เกี่ยวกับภัยกิจกรรมมายังก็มาทำไงคืออยู่คนเดียวคือก็มายุ่งกับภัยก็จะมาสร้างปัญหาอาตมาก็พิจารณาโดยรวมแล้วอาตมาก็มาฮับท่านนี้เขาบวชที่วัดประแดงเอาก็ถ้าบวชแล้วก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นคนที่จะมาอยู่วัดวัดนี้ไม่ใช่ว่ามาอยู่แล้วสบายอยู่ก็ต้องอยู่แบบเรียบง่ายบางทีก็ต้องอาหารการกินก็ไม่ใช่สมบูรณ์เหมือนกับที่อยู่บ้านบางคนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาได้ก็มาสามารถที่จะปรับตัวได้แทนที่จะเป็นบุญกับเป็นบาปเพราะฉะนั้นก็ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยมีลูกมีเต้าแล้วเข้ามาบวชเหมือนกรณีที่อาตมาเล่าเนี่ยหนุ่มนักเรียนนอกเนี่ยนี่แสดงว่าแม่เนี่ยเป็นผู้ที่มองการไกลแล้วก็ลูกเนี่ยได้รับก็เรียกว่ารับสิ่งที่ดีสิ่งที่งามก็คือคำสอนในทางพระศาสนาคือนำสู่ของการปฏิบัติอันนี้ก็ต้องเป็นที่ชื่นชมมาเป็นอย่างยิ่งที่เล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังเนี่ยมันเป็นตัวอย่างหนึ่งแต่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันก็มีอย่างปัจจุบันนี้จะมีข่าวหลายๆข่าวเกี่ยวกับเรื่องของพระบางรูปนี่ทิ้งมรดกโมหุเท่าใดเข้ามาบวชแล้วก็มาอยู่ป่าอยู่แบบเรียบง่ายแต่ถ้าคนที่แสวงหาเงินหาทองหาชื่อเสียงหาความลาภสักการะที่จะต้องสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองนี่จะบอกว่าเสียดายเสียดายทั้งที่ตัวเองมีทรัพย์สินเงินทองมากมายเนี่ยจากมรดกแก่มาอยู่แบบเรียบง่ายแต่คนที่มาอยู่แล้วเนี่ยท่านผู้ฟังคนที่บวชแล้วเนี่ยท่านมีความสุขเหมือนกันในครั้งพุทธกาลเนี่ยอาตมาเคยเล่าในรายการนี้คือมีพระรูปหนึ่งก่อนบวชเนี่ยก็คือท่านพัทยสากยะเป็นเจ้าชายเป็นเจ้าชายนั้นแน่นอนเป็นก็ต้องอยู่สบายทุกอย่างแต่เข้ามาบวชแล้วเนี่ยได้ศึกษาได้ปฏิบัติแล้วก็ได้รับความสุขแล้วก็มักจะอุทานเสมอว่าอาโหสุขังอาโหสุขัง
ซึ่งแปลว่าสุขหนอสุขหนอบรรดาพระเจ้าพระสงฆ์ต่างหลายที่ได้ยินท่านพัทยะอุทานบ่อยๆก็นำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมของคณะสงฆ์เพื่อที่จะให้คุณความดีของท่านพัทยาปรากฏเนี่ยท่านพุทธเจ้าท่านก็คือบรรดาภิกษุสงฆ์ที่หันว่าเป็นปัญหาเนี่ยเล่าเรื่องความจริงคือฟังเหตุการณ์คือฟังคือความสงสัยในที่สุดพระพุทธเจ้าท่านก็ได้ให้โอกาสแก่ท่านพัทยะเนี่ยเล่าให้บรรดาทุเจ้าทั้งหลายในที่ประชุมได้รับทราบเป็นจะใดท่านถึงได้อุทานว่าสุขหนอสุขหนอท่านพัทยาจึงได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าในสมัยข้าพระองค์ยังเป็นเจ้าชายเนี่ยอยู่ในวังในหัวในวังเนี่ยมันมีแต่ข้าราชบริพารมีแต่หานตำรวจเนี่ยอารักขาอย่างเข้มแข็งแต่จิตใจของพระองค์นี่ก็ไม่ได้สงบมาก็ยังกลัวภัยต่างๆนี่ก็เรียกว่าฝ่ายความมั่นคงหน่วยภูมิคุ้มกันนะพอมาบวชแล้วนี่มันมีความสงบจะอยู่ที่ไหนมันก็สุขเหมือนกับอยู่ในป่าก็มีความสงบอยู่ในเฮือนว่างก็มีความสงบจะอยู่ที่ไหนก็มีความสงบมันมีความสุขตลอดนี่เหตุผลที่ได้อุทานว่าอาโหสุขังอาโหสุขังเนี่ยประลบคือความสุขที่เกิดจากความได้มาบวชในทางพระพุทธศาสนาอันนี้เป็นเรื่องที่ท่านทั้งหลายก็ควรพิจารณานะเหมือนกับหลายท่านที่มีประสบการณ์ชีวิตเช่นนี้ผ่านในชีวิตมาตั้งแต่ทำงานตอนหนุ่มๆเนี่ยเราก็อยากมีความก้าวหน้าศึกษาเรียนทำงานก็มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีความเจริญในตำแหน่งแล้วก็มีตำแหน่งทางวิชาการในที่สุดนั้นเราก็เกษียณอายุพอเกษียณอายุออกมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเคยมีเนี่ยมันบ่มีคนที่เคยนับหน้าถือตายกย่องเรามีตำแหน่งทางวิชาการเราพ้นไปที่ไหนไปเขาให้ความเคารพนับถือแต่พอเกษียณมาแล้วเนี่ยนั่นคือภาพลวงตาที่มันเกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงนี่ไม่ใช่คนแสวงหาประโยชน์จากเรามันก็มาหาแต่วันไหนที่เรามีผลประโยชน์คือมันก็หลีกไปเพราะฉะนั้นคนเราก็มีบางคนนี่จิตตกท่านผู้ฟังเกษียณอายุแล้วเนี่ยอยู่แถมเมื่อกี้ปีสมองฟอจากไปด้วยเวลาอันรวดเร็วบางคนก็มองในแง่ดีว่าตอนที่เราทำงานอยู่เรามีเวลาเป็นคนตัวเองก็ถือโอกาสมาศึกษาในเรื่องคำสอนในทางพระศาสนาแล้วก็มาปฏิบัติก็รู้สึกว่ามีความสุขเพราะการใช้ชีวิตในบรรปลายในเส้นทางแห่งทางพุทธศาสนาเนี่ยเหมือนกับหลายท่านในประเทศไทยเราเนี่ยท่านอาจจะเห็นตัวอย่างคนที่เกษียณอายุมาแล้วยังทำงานรับใช้พระศาสนายังรับใช้ประเทศชาติได้อยู่เนี่ยถือว่าเป็นชีวิตที่คุ้มค่านำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ในเชิงของวิชาการในทางโลกก็ดีมาบูรณาการมารับใช้กับพระศาสนาเป็นชีวิตที่มีค่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องอนุโมทนาอาจะมาหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังรายการเราหลายท่านอาจจะมีวิถีชีวิตในลักษณะเนี่ยในบรรปลายชีวิตของท่านเนี่ยชีวิตที่เหลืออยู่นี้เป็นร่มโพล่มไทรของลูกของหลานเป็นที่เคารพนับถือของคนที่อยู่ในชุมชนเป็นผู้นำเป็นหลักชัยของคนที่อยู่ในชุมชนอันนี้เป็นชีวิตที่มีค่าแต่พิจกับบางคนถ้าเกษียณอายุมาแล้วเนี่ยคนก็มานับหน้าถือตาคนก็บ่ให้ความเคารพไปที่ไหนไปก็บ่ต้อนรับอันนี้ก็ถือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้บ่ได้ทำคุณประโยชน์ในอย่างในโดยเฉพาะในเรื่องความสำคัญในทางพระศาสนาพระญาติมาก็ยังชื่นอกชื่นใจว่ายังมีญาติโยมเฮาที่คิดถูกแล้วก็เอาเวลาที่เหลืออยู่นี่คือเป็นประโยชน์คือแก่ประเทศชาติบ้านเมืองแก่พระศาสนาก็เป็นชีวิตที่คุ้มค่าเพราะฉะนั้นคนเฮานั้นมีโอกาสที่จะฝึกจิตฝึกใจฝึกอบรมตนได้เหมือนกับที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้เป็นพุทธภาษิตว่าจิตตังทันตังสุขาวหัง
จิตที่ฝึกดีแล้วก็นำสุขมาให้เหมือนในกรณีของท่านพัทยาก็ดี หรืออาจจะไปตรงกับหลายๆท่านที่ท่านทำอยู่ก็ดี อันนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลแก่หมู่เฮาท่านทั้งหลายก็เราสู่ท่านทั้งหลายได้ฟังกันเนาะก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ในท้ายรายการวันนี้นะท่านผู้ฟังที่สอบถามมาว่าวัดประแดงจะมีงานก็วันเดือนพฤษภาเนี่ยนะก็ดังที่อาตมาภาพได้เจริญพรท่านทั้งหลายได้ทราบงานวันกตัญญูก็คงมีเหมือนเดิมแหละคือวันที่26พฤษภาคมจะกังพฤศจิกาอยู่เรื่อยนะพฤษภาคมมาเป็นวันชาตการของพระเจ้าติโลกราชกองทุนพระเจ้าติโลกราชก็จะได้มอบทุนการศึกษาให้กับบรรดาพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะแล้วก็ทำบุญทักษิณานุปทานปีนี้แบบฉบับกระเป๋าแบบเรียบง่ายนะฮะแล้วก็ญาติโยมท่านใดที่จะร่วมบุญกันเป็นทุนการศึกษาถวายพระเนรก็ดีร่วมบุญกันในเวลาพอสมควรเนี่ยนะก็อันนี้ก็ยืนยันกับท่านทั้งหลายว่าเรายังทำอยู่สำหรับท่านที่จะมีส่วนในการสนับสนุนในการบูรณะบันไดนาควัดพระแดงก็ยังอนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่ยังมีเจตนาที่จะช่วยกันอยู่ถึงแม้เวลาจะผ่านมาในช่วงสถานการณ์ดังกล่าวนี้อาจจะชะงักผ่องแต่ว่าความตั้งใจของเรานั้นก็จะต้องดำเนินการต่อไปถึงแม้ว่ามันจะช้าแต่ว่ามันจะมันถึงนี้ท่านผู้ฟังนะอยู่ที่หมู่เฮาท่านทั้งหลายช่วยกันเพราะว่าเฮาทำเนี่ยเพื่อที่จะบำรุงพระศาสนาพัฒนาศาสนสถานให้ดีก็เพื่อประโยชน์ของหมู่เฮาท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนเพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพนำเสนอรายการร่มโพแก่พี่น้องท่านผู้ฟังมาก็ถึงช่วงท้ายของรายการท่านใดจะมียังก็โทรมาได้ที่หมายเลข0818815690 ขอบคุณท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินอนุโมทนาบุญกับคุณเกษตรเพชรสำเร็จบก.ข้าวนานิวซึ่งทำหน้าที่ประสานงานแล้วก็เป็นช่างเทคนิคอนุโมทนาบุญกับพี่น้องท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังรายการนี้โดยดีเสมอมาขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านขอเจริญพรที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นเป็นรายการร่มโพบรรยายโดยพระครูโคสิทธิปริยัตยาภรณ์เจ้าคณะตำบลสุเทพเขต 1เจ้าอาวาสวัดป่าแดงมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ท่านจะติดตามรับฟังรายการนี้ได้เป็นประจำในเวลานี้ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกองทุนพระเจ้าติโลกราชโดยติดต่อได้ที่วัดป่าแดงมหาวิหาร0818815690การส่งเสริมการศึกษาเหมือนติดอาวุธทางปัญญาให้กับเด็กและเยาวชนสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพในส่วนของธรรมสาระวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็แบ่งปันความคิดดีๆสู่ท่านผู้ฟังซึ่งได้รับฟังธรรมสาระเป็นประจำในช่วงเวลานี้ก็มีเรื่องราวที่แบ่งปันกันไว้ในเรื่องที่เราน่าจะได้สนใจกันในเรื่องของการไหว้พระก็ดีการเจริญพุทธมนต์หรือว่าสวดยอดพระกันไตรปิฎกหลายท่านอาจจะเคยได้ยินได้ฟังนะครับก็ผู้ดำเนินรายการก็นำเรียกว่าตำรายอดพระกันไตรปิฎกจากกรุเมืองสุโขทัยมากล่าวให้ท่านเป็นภาษาบาลีได้รับรู้รับทราบกันในรอบวันบ้างในรอบหลาย
ครั้งที่หมุนเวียนมาบ้างในส่วนที่เราจะได้บูชาหรือสวดยอดพระกันไตรปิฎกนั้นก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องชำระร่างกายก็ในส่วนของหญิงชายที่เป็นฆราวาสผู้ครองเรือนถ้าพระคุณเจ้าก็เป็นพระภิกษุสามเณรก็เรียกว่าถ้าเป็นพระคุณเจ้าก็สงน้ำอาบสงน้ำชาวบ้านก็เรียกว่าอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดนุ่งห่มให้เรียบร้อยเข้าไปนั่งในห้องพระหรือในสถานที่ท่านจะสะดวกสำรวมกายสำรวมใจนะครับทั้งบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะมีการสวดยอดพระกันไตรปิฎกก็ถือว่ารำลึกนึกถึงคุณของพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์แล้วรำลึกนึกถึงคุณบิดามารดาผู้เป็นคุณของพ่อผู้ให้กำเนิดมารดาแม่ผู้ให้กำเนิดรำลึกนึกถึงคุณของพ่อของแม่ซึ่งเราถือว่าเป็นพระอรหันต์ของลูกนะครับที่มีอยู่ก็เรียกว่าเป็นการรำลึกนึกถึงคุณของพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ก็ในส่วนที่เราจะได้มีสมาธิในการเจริญยอดพระกันไตรปิฎกนะครับก็ในความหมายส่วนใหญ่ก็เป็นบาลีเป็นภาษาบาลีเป็นมคธภาษาเสียเป็นส่วนใหญ่ซึ่งได้สรรเสริญคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นี่แหละเป็นเรื่องสำคัญก็การนำธรรมสาระวันนี้ผู้ดำเนินรายการก็นำภาษาบาลีมากล่าวซ้ำให้ท่านได้ยินได้ฟังกันในส่วนของยอดพระกันไตรปิฎกนะครับก็ถือว่ายาวพอสมควรนักวิชาการที่เป็นปริญญาธรรมก็ย่อมจะเข้าใจในภาษาบาลีเหล่านั้นเราดูในคำสวดพระกันไตรปิฎกหรือว่ายอดพระกันไตรปิฎกก็เริ่มต้นตั้งแต่อิติปิโสภควาอรหังวัตโสภควาอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธวัตโสภควาอิติปิโสภควาวิชชาจรณะสัมปันโนวัตโสภควาก็เป็นการสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้านะครับเรื่อยไปก็เรียกว่ายาวพอสมควรในบทเหล่านี้ที่เราสรรเสริญสวดในยอดพระกันไตรปิฎกท่านหลายท่านก็อาจจะมีตำรายอดพระกันไตรปิฎกก็สวดกันไปตามภาษาบาลีก็อาจจะรู้ความหมายบ้างไม่รู้ความหมายบ้างก็ในเนื้อหาสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าซึ่งคุณของพระพุทธเจ้าพุทโธพุทโธนั้นอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิอันนี้ก็เป็นบทพุทธคุณแล้วต่อด้วยในส่วนของอิติปิโสภควาอนุตตรังสรณังคัจฉามิปุริสธรรมสารถิสรณังคัจฉามิปุริสธรรมสารถิติรสานมามิสถาเทวมนุสานังตรนังคัจฉามิสถาเทวมนุสานังศิรสานามามิพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังศิรสานามามิแล้วก็ต่อในส่วนของอิติปิโสภควารูปขันโธอนิจจลักขณะปรมิจจสัมปันโนอิติปิโสภควาเวทนาขันโธอนิจจลักขณะปรมิจจสัมปันโนอิติปิโสภควาสัญญาขันโธอนิจจลักขณะนะครับอันนี้พูดถึงในส่วนของการพิจารณาในขันธ์ห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณแล้วก็พูดถึงอิติปิโสภควาปฐวีธาตุคือปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุอากาศธาตุวิญญาณธาตุจักรวาลธาตุจาตุมหาราชิกาธาตุตาวติงสาธาตุยามาธาตุตุสิตาธาตุนิมานรตีธาตุปรณิมิตวสวัตตีธาตุกามาวจรธาตุรูปาวจรธาตุอรูปาวจรธาตุโลกุตรธาตุปธรรม
ฌานะปฐมฌานธาตุทุติยฌานะธาตุฌานที่สองตติยฌานะธาตุตติยฌานฌานที่สามจตุตถะฌานธาตุฌานที่สี่ปัญจมฌานธาตุฌานที่ห้าแล้วก็ต่อไปด้วยอากาสานัญจายตนะเป็นอรูปฌานธาตุเรียกว่าอากาสานัญจายตนะธาตุวิญญาณัญจายตนะธาตุในส่วนของอากิญจัญญายตนะธาตุเนวสัญญานาสัญญายตนะธาตุโสตาปฏิมัคคธาตุสกิทาคามีมัคคธาตุอนาคามีมัคคธาตุอรหัตตมัคคธาตุแล้วก็ต่อด้วยผลสี่ก็มีโสดาปฏิภรธาตุสกิทาคามิภรธาตุอนาคามิภรธาตุอรหัตตภรธาตุในส่วนของบทว่ากุศลธรรมาอิติปิโสภควาก็เป็นการส่วนถึงพูดเรื่องของกุศลนะครับหลากหลายในการสรรเสริญกุศลธรรมมาทำทั้งหลายที่เป็นกุศลนะครับก็เป็นส่วนที่ทำให้ได้ไปบังเกิดบนสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกาเพราะบุญกุศลตาวติงสาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็เพราะกุศลคือกุศลธรรมมานอกจากนั้นก็มียามาที่เป็นกุศลไปเกิดในส่วนของชั้นยามาสวรรค์ชั้นที่สามสวรรค์ชั้นที่สี่ก็เป็นตุสิตาก็ไปบังเกิดด้วยกุศลธรรมมาด้วยบุญกุศลนะครับแล้วก็ชั้นที่สี่นิมานรดีก็ไปเกิดด้วยบุญกุศลชั้นที่ห้านะครับดุสิตในชั้นที่สี่ยามาชั้นที่สามดุสิตชั้นที่สี่นิมานรดีชั้นที่ห้าแล้วก็ปรณิมิตวสวัสดีนี่เป็นสวรรค์ชั้นที่หกก็ไปด้วยบุญกุศลคือกุศลธรรมมาไปบังเกิดนะครับส่วนพรหมก็ไปบังเกิดด้วยฌานเรียกว่าด้วยกุศลธรรมมาเช่นเดียวกันก็เรียกว่าทั้งรูปพรหมอรูปพรหมทั้งหลายการเกิดเป็นพระอินทร์ก็เพราะบุญกุศลกุศลธรรมมาจะเป็นอะไรอย่างเช่นเป็นพระอินทร์เป็นพรหมเป็นท้าวมหาพรหมก็หรือจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ดีเป็นเทวดาก็ตามนะครับหรือเป็นอิสิมหาสาวกก็ตามหรือในส่วนของปัจเจกสาวกก็ตามอรหันตสัมมาสัมพุทธะก็ด้วยคำว่ากุศลธรรมมานะครับในการสร้างบุญกุศลใดๆก็ล้วนแล้วแต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็มีความเป็นไปในความเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตาในรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ครับก็เป็นส่วนที่นำให้เห็นโดยย่อๆนะครับผู้ดำเนินรายการขอขยายเนื้อความในเรื่องของความเป็นขันธ์ทั้งห้าได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่เป็นขันธ์ทั้งห้าย่อขันธ์ห้าก็เหลือรูปนามก็พระวิปัสสนาจารย์หรือผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์เราก็จะต้องรู้จักรูปนามนามรูปเป็นวิปัสสนาญาณเบื้องต้นในวิปัสสนาญาณ16นามรูปปริเฉทญาณก็เลือกเป็นไปตามลำดับนะครับก็รูปนามขันธ์ห้านั่นนะครับในส่วนของรูปนามถ้าเจริญพระกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานก็ไม่ใช่จะนึกเอาจะคาดเอาคะเนเอาหรือเดาเอานะครับแต่ว่าเป็นการกำหนดรูปนามที่เป็นสภาวธรรมที่เป็นปัจจุบันรูปนามที่เกิดขึ้นรูปนามที่ตั้งอยู่รูปนามที่หายไปเป็นสภาวะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นรูปเป็นนามเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเมื่อกำหนดไปที่ทันปัจจุบันนานติดต่อโดยสาตัจจกิริยาก็จะเป็นไปเพื่อความเรียกว่าเห็นช่องทางใดทางหนึ่งในพระไตรลักษณ์เห็นทุกขังก็จะทนอยู่ไม่ได้ทั้งรูปทั้งนามเห็นอนิจจัง
ความไม่เที่ยงก็ตั้งอยู่ไม่ได้ทั้งรูปทั้งนามเห็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ทั้งรูปทั้งนามก็คือทั้งขันธ์ห้าหรือรูปนามแล้วแต่เราจะเรียกกันดังนั้นยอดของธรรมะที่พระโยคีผู้ปฏิบัติธรรมวันนี้ก็ถือว่าวิปัสสนากรรมฐานที่จะเข้าไปรู้จักรูปนามรู้จักสภาวะที่เป็นทุกขังอนิจจังอนัตตาที่เป็นพระไตรลักษณ์ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าไปรู้ไปเห็นไปเข้าใจได้โดยง่ายก็ต้องเป็นผู้มีบุญบารมีเก่าหนุนหลังจากอดีตชาติจนถึงปัจจุบันอุดหนุนในปัจจุบันนี้ก็จะต้องอบรมอินทรีย์ทั้งห้าสัตทินทรีย์คือศรัทธาเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าเป็นต้นวิริยะความเพียรสร้างคุณงามความดีในบุญกุศลบุญบารมีสตินทรีย์อินทรีย์คือสติเป็นหลักเป็นเสาหลักในการเจริญพระกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานสมาธินทรีย์มีสมาธิที่เป็นคณิกะสมาธิรู้ขณะหนึ่งในส่วนของวิปัสสนากรรมฐานส่วนสมถกรรมฐานนั้นก็เข้าสู่อุปจาระและอัปปนาสมาธิที่เป็นสมาธินทรีย์ส่วนปัญญินทรีย์ก็เป็นวิปัสสนาญาณปัญญาที่กำหนดรู้รูปนามทันต่อปัจจุบันไม่ใช่วิปัสสนึกไม่ใช่วิปัสสคิดนะครับไม่ได้นึกเรื่องราวที่เป็นอดีตไม่ได้นึกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็กำหนดรู้ทันปัจจุบันนะครับการทั้งสามนี้ใช้ปัจจุบันการในการเจริญพระกรรมฐานในการเจริญวิปัสสนาดังนั้นวันนี้เราจะเข้าถึงความบริสุทธิ์ในวิสุทธิ7ก็เริ่มต้นตั้งแต่ศีลวิสุทธิเป็นต้นไปวันนี้จะเป็นมนุษย์หรือเทวดาอินพรหมยมยักษ์สรรพสัตว์ทั้งหลายเวนยสัตว์ทั้งหลายที่เป็นพระบุคคลสามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ก็ต้องอาศัยการอบรมอินทรีย์ทั้งห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาก็เป็นไปตามอินทรีย์จากอินทรีย์อ่อนก็จะแก่กล้าขึ้นนะครับเมื่อที่จะเข้าสู่มรรคสมังคีพร้อมที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานตามในส่วนของวิปัสสนาญาณ16ก็จะส่งจากอินทรีย์ทั้ง5ที่แก่กล้าแล้วเป็นภระ5เป็นศรัทธาภระวิริยะภระสติภระสมาธิภระปัญญาภระก็สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการอินทรีย์5ภระ5ส่งไปยังโพชฌงค์7อันนี้เป็นภาคปริยัติภาควิชาการแต่ภาคปฏิบัตินั้นพระวิปัสสนาจารย์ที่สอนพระกรรมฐานที่ขึ้นกรรมฐานและสอบอารมณ์ท่านก็เข้าใจว่าพระโยคีบุคคลที่เป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์เหล่านั้นกำลังปฏิบัติถึงขั้นใดในสภาวะธรรมที่วิปัสสนาจารย์สอนแล้วก็สอบอารมณ์หลังจากขึ้นกรรมฐานแล้วการสอบอารมณ์นั้นก็เป็นการทบทวนการปฏิบัติของศิษย์ที่เข้าสู่การปฏิบัติวิปัสสนาจารย์อาจารย์ที่สอนวิปัสสนาก็จะต้องเคยผ่านการปฏิบัติมาก่อนจะเคยผ่านการปฏิบัติในรูปแบบเป็นบรรพชิตเป็นคฤหัสถ์ก็แล้วแต่นะครับก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญบารมีมีอินทรีย์ทั้ง5แก่กล้ามีภระทั้ง5แก่กล้าผ่านไปตามแล้วก็ในส่วนสามารถจะเข้าใจในโพชฌงค์องค์แห่งการตรัสรู้ในโพชฌงค์7แล้วก็ต่อไปในเชิงวิชาการก็มักมีองค์8เอกายนะมรรคทางสายเดียวก็คือในมรรคมีองค์8นั้นในนั้นก็มีองค์ศีลองค์สมาธิองค์ปัญญาเป็นมรรคสมังคีวันนี้หลายคนหลายท่านก็ยังเคลือบแคลงสงสัยก็ยังไม่ผ่านญาณยังสงสัยในคุณพระพุทธเจ้ามีจริงหรือสงสัยในคุณพระธรรมมีจริงหรือสงสัยในคุณพระสงฆ์มีจริงหรือไม่ได้มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกไปมีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งที่ระลึกไม่มีพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าธรรมและวินัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกก็ไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหรือสิ่งภายนอกทั้งหลายก็ยังนะครับในส่วนไปพึ่งนะครับในการที่เราจะ
มีที่พึ่งนาโถเป็นที่พึ่งก็คือสติเป็นที่พึ่งเป็นเสาหลักที่จะทำให้อินทรีย์ทั้งห้าเสมอกันนะครับท่านผู้ฟังคำว่าสตินทรีย์เป็นเสาหลักคือสติเป็นตัวกำหนดรู้ไม่ว่าจะศรัทธามากเกินไปก็เขวปัญญามากเกินไปก็เขวถ้าไม่มีสติควบคุมศรัทธาไม่มีสติควบคุมปัญญาก็ไม่เสมอกันระหว่างศรัทธากับปัญญาไม่เสมอกันส่วนวิริยะความเพียรขยันมากเกินไปไม่หลับไม่นอนทั้งกลางวันกลางคืนภาคเพียรมีสติแกมโมหะนะครับมีความอยากมีความหลงบางคนก็อยากจะเห็นนิมิตอยากจะบรรลุมรรคผลอะไรต่างๆก็เป็นความคิดนึกตามความพอใจวิปัสสนาจารย์ก็จะสอบอารมณ์แล้วก็เตือนให้ใช้สติควบคุมในสิ่งที่เราเรียกกันว่าสตินั้นไปตามดูตามรู้ตามเห็นหลายคนหลายท่านที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในเบื้องต้นก็จะไปติดในนิมิตที่ปรากฏที่นิมิตเหล่านั้นก็อาจจะเป็นนิมิตล่อหลอกลวงล้างให้พโยคีนั้นแชร์ทางเขวไปนะครับไปติดในนิมิตก็ไม่เป็นไปตามลำดับญาณพระอาจารย์ที่สอนวิปัสสนาจารย์ที่สอนก็จะสอนให้กำหนดในการเห็นในนิมิตนั้นกำหนดในสภาวะของการเห็นในนิมิตนิมิตที่เห็นจะเป็นนิมิตล่อหลอกลวงล้างเหล่านั้นก็เกิดขึ้นนิมิตเหล่านั้นก็ตั้งอยู่นิมิตเหล่านั้นก็หายไปเราไม่ต้องไปยึดเห็นนิมิตดีนิมิตล่อหลอกลวงล้างอะไรต่างๆก็ทำให้ติดในนิมิตก็แชร์ทางไม่เป็นทางที่จะไปสู่ความหลุดพ้นก็เรียกว่าเราด้วยข้ออุปมาเหมือนคนเดินทางนะครับท่านผู้ฟังเดินทางไปตามถนนสายต่างๆแวะซ้ายข้างทางแวะขวาข้างทางจะมีอะไรที่อยู่ข้างทางก็ทำให้เสียเวลาในการเดินทางไม่ไปถึงที่สุดจุดหมายปลายทางนะครับก็เรียกว่าเรามีที่สุดจุดหมายปลายทางที่ทุกคนจะปรารถนาไม่ปรารถนาเมื่อเดินทางถูกต้องที่เป็นมรรคะเป็นทางถูกก็จะไปสู่ความหลุดพ้นอย่างแท้จริงถ้าเป็นอมรรคะไม่ใช่ทางที่เป็นทางพ้นทุกข์ก็ไปไม่ถูกก็แชร์ทางเสียเวลาหมุนเวียนในโลกนี้เรียกว่าในวัฏสงสารเกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นมนุษย์ทำความดีก็เกิดเป็นมนุษย์ซ้ำได้หรือเกิดเป็นเทวดาในเทวดา6ชั้นหรือเจริญสมถกรรมฐานมีฌานได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานหรือปัญจมฌานก็แล้วแต่จะเรียกกันโดยจตุกนัยก็มี4ฌานปฐมทุติตติจตุตแต่ถ้าปัญจกนัยก็เพิ่มเข้ามาปฐมทุติตติจตุตปัญจก็เรียกว่าตามหลักที่เคยได้ศึกษากันในส่วนวิชาการอภิธรรมก็ผู้รู้เร็วรู้ช้าในส่วนถ้าเราศึกษาในพระสุตตันตปิฎกก็จะเป็นรูปฌานมีเพียง4ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานเท่านั้นแต่ถ้าศึกษาในอภิธรรมนั้นเป็นผู้รู้ช้าก็จะขยายจากรูปฌาน4เป็นรูปฌาน5ส่วนอรูปฌาน4ก็มีเท่ากันอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากิญจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะสิ่งเหล่านี้นะครับถ้าเราศึกษาย้อนรอยไปในสมัยที่เราศึกษาในปฐมสมโพธิก็ดีศึกษาในพุทธประวัติก็ตามสิทธัตถะราชกุมารที่เสด็จออกจากเวียงวังเพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์ในยุค 2,500 กว่าปีในอินเดียโบราณนั้นก็หาทางพ้นทุกข์เรียกว่าวิโมกขธรรมธรรมที่จะหลุดพ้นหลังจากเจ้าชายสิทธัตถะราชกุมารเสด็จออกเรียกว่าออกจากเวียงวังเพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์ก็ไปในยุคอินเดียโบราณถ้าเราศึกษากันตามประวัติก็จะเห็นว่ามีโยคีมีฤาษีมีนักบวชอยู่มากมายก่อนหน้าที่เจ้าชายสิทธัตถะจะบังเกิดขึ้นในอินเดียดังนั้นก็ถือว่าอินเดียนั้นจึงมีการถือชนชั้นวรรณะกันสูง
ไม่ว่าจะเป็นวรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรแต่พระโพธิสัตว์ที่จะเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดุสิตก็พิจารณาโลกแล้วว่าในยุคนั้นชาวโลกหรือมนุษย์ได้ยกย่องสถาบันใดระหว่างกษัตริย์กับพราหมณ์ถ้ายกย่องสถาบันพระมหากษัตริย์ก็มาเกิดในตระกูลกษัตริย์ถ้ายกย่องในตระกูลพราหมณ์ก็ไปบังเกิดในตระกูลพราหมณ์เพราะชนชั้นวรรณะหรือว่าเรื่องของมวลชนเรื่องของสังคมนั้นมีสิ่งที่จะได้เทิดทูนยกย่องกันตามวรรณะดังนั้นวรรณะที่ถูกตั้งข้อรังเกียจไม่ว่าจะเป็นวรรณะลงต่ำลงมาไม่ว่าจะเป็นแพทย์สูตรหรือจันทานก็ตามอันนั้นก็เป็นวรรณะที่ดูถูกหรือว่าเหยียดหยามว่าเป็นวรรณะต่ำอย่างไรก็ตามความเป็นมนุษยชาติจะอยู่ในวรรณะไหนนั้นก็มาละลายพระพุทธองค์หลังจากแสวงหาโมกขธรรมจนได้ทางพ้นทุกข์ในวันตรัสรู้ที่เป็นเราเรียกกันว่าวันวิสาขบูชาหรือวันที่บังเกิดขึ้นในโลกคือการตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ก็คือการบรรลุในพระโพธิญาณอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าในการสร้างพุทธบารมีมายาวนานแค่นึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าในอดีตว่าจะได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณในการภาคหน้าถ้าเราศึกษาในกัปปัจจุบันในกัปนี้ภัททกัปเป็นภัททกัปเป็นกัปที่มีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นถึง5พระองค์ตามที่เรารู้เข้าใจกัน5พระองค์นั้นก็มีกักุสันโธสัมมาสัมพุทธเจ้าโกนาคัมมนะสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับในส่วนของกักุสันโธโกนาคัมมโนกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็องค์ที่5เมตไตรยะหรืออริยเมตไตรหรือพระศรีอานก็แล้วแต่ก็ยังเหลือที่จะพระโพธิสัตว์ที่จะมาตรัสรู้อีกพระองค์เดียวก็คือเมตไตรยะก็หลายท่านที่เคยได้ไปศึกษาในพระสุตตันตปิฎกในสังไขยสูตรพระสุตตันตปิฎกก็จะเห็นในข้อความที่จะว่ามนุษย์ในสมัยนั้นจะได้พบพระศรีอานอย่างไรจะสร้างบุญบำเพ็ญบุญบารมีอย่างไรก็การที่ว่างเว้นจากพระพุทธศาสนาไปแล้วรอการตรัสรู้ของพระโพธิสัตว์องค์พระพุทธเจ้าองค์ใหม่ที่จะตรัสรู้จากพระโพธิเรียกว่าบรรลุธรรมในส่วนของ พุทธบารมีแล้วก็เป็นตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณหรือว่าสัมมาสัมพุทโธตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนั้นก็กับนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับท่านผู้ฟังผู้มีปัญญาบารมีก็จะเข้าใจนะครับว่าอะไรเราจะบำเพ็ญทานณบารมีเป็นต้นจนถึงอุเบกขาบารมีในบารมี10ทัศแต่ละข้อขยายออกไปเป็นอุปปารมีอีก10เป็นปรมัตถบารมีอีก10รวมแล้วบารมี10ทัศก็จะขยายไปถึง30ทัศก็การ เวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารนี่แหละครับท่านผู้ฟังที่จะได้บำเพ็ญบารมี10ทัศ30ทัศของบุคคลผู้สร้างบุญบารมีซึ่งพุทธบารมีก็ดีปัจเจกบารมีสาวกบารมีเหล่านี้ก็ต้องอบรมอินทรีย์สร้างบุญสร้างกุศลจากอดีตชาติจนถึงชาตินี้และจะบำเพ็ญต่อไปในอนาคตวันนี้นำเล่าเข้ารายการให้เห็นถึงการที่เราเจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและสวดยอดพระกันไตรปิฎกมีฉบับภาษาบาลีสมบูรณ์แต่ผู้ดำเนินรายการนั้นไม่ได้นำมาเพราะว่าเคยบันทึกเทปเป็นยอดพระกันไตรปิฎกเป็นฉบับภาษาบาลีไปแล้วก็อานิสงส์แห่งการสวดยอดพระกันไตรปิฎกก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับผู้มีอุปการะคุณไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์อุทิศส่วนกุศลให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายผู้มีพระคุณและเทวดาอารักษ์16ชั้นฟ้า15ชั้นดินให้ได้รับส่วนกุศลอนุโมทนาส่วนกุศลในการที่
เราได้สวดยอดพระกันไตรปิฎกครับก็มีเนื้อหาที่ผู้ดำเนินรายการนำมาฝากในธรรมสาระวันนี้เรื่องของการสวดยอดพระกันไตรปิฎกแล้วก็สรรเสริญในคุณของพระยอดพระกันไตรปิฎกก็มีเนื้อหาที่เราเห็นความสำคัญก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์วันนี้เรากตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นจนถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์ที่ยังมีชีวิตอยู่หรือล้มหายตายจากไปแล้วขอให้ท่านสุขกายสุขใจปราศจากโรคปราศจากภัยสุขกายสุขใจทุกรูปทุกนามสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวสาระธรรมแบ่งปันให้ท่านได้คิดพิจารณาก็เป็นส่วนหนึ่งของการนำข้อคิดเตือนจิตสะกิดใจนะครับมาฝากท่ามกลางบรรยากาศของสังคมโลกสังคมประเทศไทยโดยเฉพาะสังคมโลก100 กว่าประเทศแล้วก็สังคมประเทศไทยทุกจังหวัดนะครับที่เราได้รับข่าวสารข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับโรคภัยที่เบียดเบียนมนุษยชาติให้เจ็บป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งเสียชีวิตแล้วก็รักษาหายหรืออยู่ในระหว่างดูแลอาการต่างๆนะครับก็แม้ว่าจะอยู่ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์แม้วันข้างหน้าเหตุการณ์นี้ก็จะผ่านไปกลายเป็นอดีตก็คงไม่พ้นวิสัยของอนามัยสาธารณสุขระดับโลกระดับประเทศนะครับที่เป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์สมัยใหม่ถ้าเรามาคิดมาพิจารณากันนะครับท่านผู้ฟังเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมชาติของมวลมนุษยชาติรวมไปถึงอมนุษย์ก็มีการเกิดการตายอาจจะไม่มีเจ็บครับมีการเกิดการตายแต่ว่าไม่มีแก่ไม่มีเจ็บนะครับโดยเฉพาะอมนุษย์อาจจะเป็นพวกเทพเทวาพรหมทั้งหลายนะครับอาจจะมีการเกิดโดยโอปปาติกะผุดขึ้นแล้วก็หมดบุญจางคลายจากสมาธิของพรหมโลกก็จะมรณะหรือว่าจุติก็แล้วแต่เราจะเรียกกันนะครับมีเกิดกับตายให้ปรากฏแต่มนุษย์เรานั้นมีครบบริบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเกิดก็ให้เห็นตามโรงพยาบาลหรือคลินิกทำคลอดรวมไปถึงการเกิดในส่วนของคนในประเทศที่โรงพยาบาลในสถานพยาบาลสูตินรีแพทย์ก็ดูแลร่วมกับเจ้าหน้าที่พยาบาลและก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลการเกิดของทารกการฝากครรภ์ของนายแพทย์หญิงของมารดาที่ตั้งครรภ์ฝากครรภ์ไว้ตามกำหนดแล้วก็สามารถอุ่นตาของเข้าไปเห็นในครรภ์ของผู้เป็นแม่แล้วก็มีการผสมพันธุ์เทียมหรือผสมพันธุ์แบบวิทยาศาสตร์การแพทย์สมัยใหม่คนที่แต่งงานแล้วอยู่ร่วมกันแล้วไม่มีบุตรก็ยังมีทางแก้ไขให้เกิดการเกิดนั้นเกิดขึ้นมาได้เป็นมนุษยชาติชายหญิงเด็กชายเด็กหญิงกุมารเด็กชายเด็กหญิงที่เกิดขึ้นมาแล้วจะเป็นชนชาติใดจะเป็นอยู่ในวรรณะสูงต่ำทุกข์ยากลำบากหรือในตระกูลพระราชามหากษัตริย์ตระกูลพราหมณ์แบบอินเดียตระกูลแพทย์ตระกูลสูตรอันนี้ก็ถือวรรณะกันจนถึงปัจจุบันแม้ในยุคอดีตก็ยังถือกันมาเรื่องของวรรณะทั้ง4ของคนอินเดียโบราณจากโบราณจนถึงปัจจุบันแต่ในต่างประเทศยุคอดีตจนถึงยุคปัจจุบันที่ไม่ใช่อินเดียเนปาลศรีลังกาก็ลดเรื่องของการยกย่องสถาบันพระมหากษัตริย์กับสถาบันพราหมณ์
ก็ในบางประเทศสถาบันพระมหากษัตริย์ก็อาจจะหมดไปแล้วแต่บางประเทศก็ยังมีการแสดงความเคารพนับถือเชิดชูกันอยู่นะครับในบางประเทศที่เราได้รับรู้รับทราบกันในยุคปัจจุบันจะมีมากมีน้อยนั้นไม่สำคัญนะครับแต่ว่าเรื่องของมนุษยชาติที่เกิดแก่เจ็บตายการเกิดมาแล้วก็เจริญวัยตามอายุของแต่ละช่วงเวลา10ปี20ปี30ปี40ปี50ปี60ปี70ปี80ปี90ปี100ปีก็ยังมีให้เห็นอย่างไรก็ตามเรื่องของการเกิดแต่ว่าเรื่องของการเจ็บนั้นเจ็บทุกเพศทุกวัยบางคนก็เกิดมายังไม่ทันได้คลอดจากท้องของแม่ก็เสียชีวิตหรือบางคนเกิดมาแล้วเป็นทารกเป็นเด็กก็เสียชีวิตบางคนก็กำลังเป็นเด็กหญิงเด็กชายน่ารักก็เสียชีวิตบางคนก็เป็นวัยรุ่นน่ารักกำลังอยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาเป็นความน่ารักของพ่อของแม่ของญาติพี่น้องก็เสียชีวิตหรือบางครั้งผ่านวัยหนุ่มสาวไปแล้วเป็นวัยทำงานมีการในสถาบันครอบครัวมีสามีมีภรรยามีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองก็เสียชีวิตเรียกว่าวัยต่างๆผ่านการเวลาไปตามวัยนะครับที่วัยยะแปลว่าเสื่อมแปลว่าหมดไปสิ้นไปวัยยะจึงเป็นความเสื่อมที่หมดไปไม่มีอะไรที่เราเรียกกันว่าโมฆะเป็นความว่างเปล่าไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารนอกจากศีลสมาธิปัญญาและความหลุดพ้นจากกองทุกข์ที่เราจะหาทางพ้นทุกข์ในแนวทางคำสอนทางพระพุทธศาสนาวันนี้โรคภัยไข้เจ็บเป็นพยาสนะชื่อว่าโรคพยาสนะจะเป็นเชื้อต่างๆเชื้อโรคต่างๆตั้งแต่หัวจดเท้ามีโรคเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับมนุษยชาติชายหญิงเราสิ่งหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นเรื่องทวนกระแสในเหตุการณ์อดีตในเหตุการณ์ปัจจุบันหรือจะเกิดขึ้นในอนาคตว่าพี่น้องชาวพุทธหรือชาวฝรั่งตะวันตกตะวันออกชาวเอเชียตั้งแต่เด็กจนถึงเป็นผู้ใหญ่ยังมีลมหายใจอยู่ทำไมสนใจเรื่องของการนั่งสมาธิทำไมสนใจเรื่องของการนั่งหลับตาเราทำสมาธิทำไมนั่งสมาธิทำไมเมื่อไม่นั่งสมาธิไม่มีสมาธิแล้วจิตใจจะสงบได้อย่างไรเมื่อจิตใจไม่สงบจิตใจก็ฟุ้งซ่านกับสื่อสารข้อมูลต่างๆในรอบ24ชั่วโมงเท่ากันก็เรียกว่าไม่มีสมาธิของจิตก็ไม่มีภาระไม่มีกำลังเมื่อไม่มีภาระไม่มีกำลังไม่มีสมาธิเช่นนี้แล้วก็จิตใจก็ไม่เข้มแข็งไม่มีความสุขไม่ทำสมาธิปัญญาก็ไม่เกิดอะไรทำนองนั้นหรือว่าปัญญาไม่เกิดเราก็ไม่เห็นความจริงที่เกิดขึ้นทั้งรูปทั้งนามทั้งกายทั้งใจขันธ์ทั้งห้าย่อลงมาเหลือรูปนามไม่เห็นรูปนามเกิดไม่เห็นรูปนามตั้งอยู่ไม่เห็นรูปนามดับไปก็ดับทุกข์ไม่ได้ดับเครื่องเศร้าหมองไม่ได้ก็ถูกบังคับในเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายซ้ำๆซากๆวัฏฏะสงสารนี้ก็ดูยาวไกลยาวนานเหลือเกินไม่มีที่สิ้นสุดทั้งนั้นพี่น้องชาวพุทธในอดีตพี่น้องชาวพุทธในปัจจุบันหรือจะเลื่อมใสเป็นพุทธศาสนิกชนในภายภาคหน้าก็เชื่อว่าชีวิตจะดีงามจะมีค่าก็อยู่ที่การพัฒนาชีวิตการพัฒนาจิตในทุกๆด้านเรียกว่าพฤติกรรมที่แสดงออกทางด้านจิตใจด้านปัญญาการแบ่งเวลาแต่ละวันในรอบ24ชั่วโมงเรามีเวลาเท่ากัน12ชั่วโมงกลางคืน12กลางวัน12ท่านนั่งหลับตา
นอกบ้างให้เหลือตาในก็จะเห็นทางไปสู่ความเป็นอิสระธรรมะที่แท้จริงดังนั้นในตอนต้นที่ว่านั่งหลับตานั่งสมาธิได้อะไรนั่งหลับตานั่งสมาธิก็ได้ความสงบได้พละได้กำลังได้สติปัญญาเห็นการเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาไม่หวั่นวิตกนะครับก็เป็นเรื่องราวที่อยู่ในวิสัยของมนุษย์เราทุกชาติทุกภาษาที่อยู่ใน100 กว่าประเทศทั่วโลกก็คงไม่ต้องไปหวั่นไหวนะครับโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นก็ย่อมตั้งอยู่ก็ย่อมหายไปจะมีความทุกข์ความลำบากตายแบบเฉียบพลันตายวันละเท่าไหร่ตายมากเท่าไหร่เจ็บมากเท่าไหร่ติดเชื้อมากเท่าไหร่แก้ไขกันคืนมาเท่าไหร่คำสอนในทางพระพุทธศาสนาจึงสอนให้เห็นเรื่องของความทุกข์กายทุกข์ใจวันนี้คำว่าสัจจะความจริงปรากฏแล้วเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายแต่ความจริงที่พระอริยเจ้ามีพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เจริญวิปัสสนากรรมฐานเห็นความจริง4 อย่างเรียกว่าสัจจะทั้ง4สมุทัยสัจเห็นเหตุของความทุกข์ก็คือความอยากความโลภเห็นผลของความทุกข์ก็คือทุกขสัจจะทุกกายทุกใจดังนั้นเป็นความจริงที่ปรากฏฝ่ายที่เราเข้าใจกันว่าสมุทัยสัจเป็นเหตุแห่งทุกข์ส่วนทุกขสัจเป็นผลที่เราได้เกิดจากความอยากความต้องการเราอยากในรูปเราอยากในนามความคิดแข่งขันกันไปสุดโต่งทีเดียวอาจจะเรียกว่าสุดโต่งไปทางกามสุขันลิกานุโยคในสมัยก่อนอินเดียโบราณก็เน้นเรื่องของการบำรุงบำเรอกามส่วนอัตตกิรมัฏฐานุโยคในอินเดียโบราณจนถึงปัจจุบันก็อาจจะยังมีอยู่โยคีฤาษีดัดตนต่างๆทรมานร่างกายอดข้าวอดน้ำทรมานร่างกายเป็นแรมวันแรมเดือนแรมปีเพื่อจะให้กิเลสที่มีอยู่นั้นเรียกว่ากำจัดทุกข์หมดทุกข์ไปแต่อริยสัจทั้ง4 ข้อความจริงที่พระอริยเจ้าเข้าไปเห็นมีทุกขสัจจะสมุทัยสัจนั้นก็มีประจำอยู่กับมนุษย์สัตว์ทั้งหลายที่เป็นอบายสัตว์ก็ดีมนุษย์ก็ดีเทวดาพรหมทั้งหลายที่เป็นรูปพรหมอรูปพรหมก็ตามยังมีทุกขสัจจะความจริงที่เป็นทุกข์สมุทัยสัจจะมีความจริงที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือความอยากแต่ที่พระอริยเจ้าเข้าไปเห็นในมรรคสัจจะทางให้พ้นทุกข์ก็เป็นข้อย่นย่อพูดกันติดปากอยู่เสมอหรือว่าเรียกกันว่าเป็นวาทกรรมศีลก็ใช่สมาธิก็ใช่ปัญญาก็ใช่พูดผสมผสานกันกลมกลืนกันในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรก็คือศีลสมาธิปัญญาเอกายนมรรคนี่แหละเป็นความจริงที่เป็นทางพ้นทุกข์ก็มาถึงนิโรธสัจจะความดับทุกข์ที่เราเรียกว่าพระนิพพานความจริง4 ข้อ 4 ประการนี้พระอริยเจ้าหรือผู้ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานก็จะได้เข้าสู่ความเป็นอริยชนก็เพราะเข้าไปรู้แจ้งแทงตลอดในสัจจะทั้ง4ที่ชื่อว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคที่เป็นชื่อย่อๆอย่างไรก็ตามการก้าวล่วงจากโคตรปุถุชนไปสู่อริยโคตรนั้นก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับต้องมีการสั่งสมอินทรีย์บารมีอินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7มรรคมีองค์8ที่จะเกิดขึ้นในคราวที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานก็เรียกว่าเคยบำเพ็ญบารมี10ทัศ30ทัศจากอดีตชาติมาแต่เก่าผลหลังก็เรามอง
หรือทำความเข้าใจง่ายๆไม่ใช่ของง่ายนะครับคำว่าอริยะแปลว่าผู้ห่างไกลจากกิเลสเป็นชีวิตถ้าเราได้เข้าถึงเราศึกษากันในเชิงวิชาการก็ว่าเป็นชีวิตที่ปราศจากความเห็นแก่ตัวความอิจฉาพยาบาทความซึมเศร้าความวิตกกังวลสิ่งเศร้าหมองทั้งหลายถ้าเราเห็นว่าความเป็นอิสระภายในเกิดขึ้นเช่นมีเมตตาปรารถนาดีกรุณาช่วยเหลือปัญญาที่จะแทงตลอดในสิ่งที่เราไปเข้าใจรู้แจ้งแทงตลอดในรูปและนามก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คนเรานั้นเกิดมาเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์ทุกๆพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์นั้นก็แสวงหาโมฆะธรรมทางหลุดพ้นจากกองทุกข์กันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับก็ไปแสวงหาอาจารย์อย่างเช่นเจ้าชายสิทธัตถะราชกุมารออกจากเวียงวังไปแสวงหาความพ้นทุกข์กับอาราธดาบทอุทกกดาบททั้งสองดาบทก็มองเห็นว่าสมถะกรรมฐานที่เป็นสมาบัติ8ที่เป็นฌานสมาบัติรูปฌานอรูปฌานที่เป็นสมาบัติทั้ง8นั้นไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ก็ไปบังเกิดในรูปภพอรูปภพในเรื่องของสมาบัติก็ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์เพราะว่าพรหมโลกนั้นเมื่อฌานเสื่อมเรียกว่าฌานเสื่อมก็หมุนเวียนกลับมาเกิดในสุคติมนุษย์แล้วก็เทวโลกได้แต่ว่าทำกรรมชั่วในมนุษย์เทวโลกก็ไปสู่อบายได้จากการสร้างบาปที่เป็นการทำผิดศีล5ดังนั้นที่เราพูดว่าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะพินาศตามคำสอนของเกจิอาจารย์ที่สอนไว้ในอดีตก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแม้ในข้อแรกที่พุทธเจ้าสอนนั้นก็สอนให้รู้จักทุกข์นั้นเป็นตัวผลแล้วอริยสัจข้อแรกความจริงชี้ไปที่สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือความอยากโลภะความต้องการของหรือเรียกกันว่าโลภะก็ใช่ตัณหาก็ใช่เป็นสัญชาตญาณที่เราอยากแล้วก็มืดอยากแล้วก็ถูกปกปิดด้วยอำนาจของโมหะความไม่รู้สิ่งเหล่านี้นะครับท่านผู้ฟังผู้มีสติปัญญาทั้งหลายย่อมรู้ย่อมเข้าใจว่าทางที่เป็นทางมืดที่เป็นอมรรคะที่ไม่ใช่ทางก็คือเหตุของความทุกข์ก็คือโลภะเหตุของความอยากเป็นสมุทัยด้วยโทสะเหตุของความโกรธก็เป็นทุกข์ขัดสัจจะด้วยนะครับแล้วก็เหตุของความเรียกว่าความโลภก็เป็นสมุทัยด้วยเป็นทุกข์ด้วยในส่วนของโทสะความโกรธใครที่บันดาลมีความโกรธมากความโกรธน้อยก็เป็นทุกข์ด้วยส่วนโมหะความลุ่มหลงก็เป็นอวิชชาครอบงำทั้งความอยากก็มีความไม่รู้ครอบงำความโกรธเกิดขึ้นก็มีความไม่รู้ครอบงำการที่เราเจริญสติปัฏฐานกำหนดในรูปในนามเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นความอยากก็ดีความโกรธก็ดีความไม่รู้ก็ตามฟุ้งซ่านรำคาญใจสงสัยหรือความรำคาญใจอิจฉาริษยาอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นล้วนแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ทั้งรูปธรรมนามธรรมเรียกว่าสัญชาตญาณคนเรานั้นจะมีความอยากเป็นพื้นฐานเมื่อมีสติทันในความอยากในสติปัฏฐานก็เมื่อไม่อยากการกำหนดรู้ก็เกิดขึ้นคนเรานั้นชอบมีสิ่งที่เป็นแบบธรรมดาสามัญของคนโดยทั่วๆไปคือชอบใจก็รักไม่ชอบใจก็โกรธหรือ
เฉยๆก็ลุ่มหลงไปทั้งบทปฏิเสธก็ไม่ชอบใจทั้งบทรักก็เป็นความรักความผูกพันสิ่งเหล่านี้มีความลุ่มหลงนะครับเป็นเครื่องครอบงำปิดความจริงบังความจริงไม่ให้เรารู้ไม่ให้เราเข้าใจวันนี้หลายคนหลายท่านอาจจะมองไม่เห็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวตนของเราคือรูปธรรมนามธรรมที่เกิดขึ้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจเราปล่อยอารมณ์ไปตามภายนอกอย่างในยุคอดีตก็มีการตื่นข่าวในยุคปัจจุบันก็มีการตื่นข่าวในอนาคตก็มีการตื่นข่าวเรียกว่าตื่นข่าวตื่นมงคลโกลาหลข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากข่าวจากกระแสข่าวจากการบอกเล่าหรือการรายงานข่าวเรื่องราวต่างๆที่มีความทุกข์กายทุกข์ใจเกิดขึ้นข่าวทั้งที่พึงปรารถนาก็เป็นข่าวดีข่าวที่เป็นข่าวร้ายข่าวการเจ็บการตายเป็นจำนวนมากอย่างเช่นข่าวเรื่องโควิด -19 ก็ดีหรือโคโรนา2019ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งของโรคพยาสนะที่เกิดขึ้นกับมนุษยชาติเราก็ตายและก็เสียชีวิตกันไปรักษาหายบ้างเยียวยากันได้คืนมาบ้างตายบ้างก็ช่วงที่เกิดโรคของโควิด -19 หรือโรคภัยไข้เจ็บที่เราเรียกว่าโคโรนา2019ก็สถานพยาบาลโรงพยาบาลผู้บริหารประเทศในแต่ละประเทศนั้นก็เรียกว่าหาทางเยียวยากันอย่างสุดความสามารถที่จะควบคุมเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้อยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมีตัวอย่างที่ล้มหายตายจากไปแล้วเป็นจำนวนมากในหลายประเทศแล้วก็ติดเชื้อแล้วก็ยังรอดอยู่หรือกำลังลุกลามอยู่หรือแก้ไขได้แล้วก็ตามอันนี้แหละที่เราเรียกว่าทุกข์ที่เป็นผลที่เกิดขึ้นจากความอยากสมุทัยเป็นเหตุความทุกข์เป็นผลทุกข์กายและก็ทุกข์ใจที่เกิดขึ้นเป็นความทุกข์ที่มีอยู่คู่โลกในส่วนถ้ามนุษย์ชายหญิงเราได้เข้าไปเข้าใจได้เจริญสติกำหนดรู้ทั้งรูปทั้งนามทั้งกายทั้งใจที่มีโรคภัยไข้เจ็บก็กำหนดรู้ไม่ตื่นตระหนกไม่โกลาหลก็สามารถตั้งอยู่ในความไม่ประมาทประกาศเหตุเพศภัยต่างๆในสื่อปัจจุบันก็เป็นสื่อออนไลน์ในสื่ออดีตก็มีสื่อสารที่มีอยู่ในอนาคตก็จะทันสมัยมากกว่าในปัจจุบันอย่างไรก็ตามถ้าเรามองเราก็ใช้ศัพท์กันอยู่ตลอดเวลาในยุคอดีตก็ใช้คำว่าวิบัติได้ในยุคปัจจุบันก็ใช้คำว่าวิบัติได้ในอนาคตก็ใช้คำว่าวิบัติได้หรือภัยพิบัติโลคาภัยพิบัติจากโรคภัยไข้เจ็บประกาศเป็นเรื่องเหตุเพศภัยต่างๆได้โรคภัยไข้เจ็บนั้นไม่เข้าใครออกใครล้มหายตายจากกันมาทั้งโรคที่แพร่จากคนสู่คนหรือแพร่จากสัตว์สู่คนคนสู่สัตว์อะไรก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดความทุกข์ขึ้นมาดังนั้นถ้าเรากลับมานึกถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แสดงไว้ตรัสไว้ว่าสัพเพสังขาราทุกขาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์เราก็อาจจะมีข้อสงสัยตามมาว่าต้นไม้เป็นทุกข์ได้หรือก้อนหินเป็นทุกข์ได้หรือแก้วน้ำเป็นทุกข์ได้หรือแต่เป็นทุกข์ในความหมายก็คือทนอยู่ไม่ได้ในสภาพเดิมอันนี้เป็นทุกข์สภาวะของมันที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่หายไปก็เรื่องราวเหล่านี้คำว่าสัพเพสังขาราทุกขาส่วนจะกล่าวถึงสิ่งที่ไม่มีชีวิตเป็นทุกข์ก็หมายถึงการขาดเสถียรภาพเป็นรูปธรรมก็เกิดขึ้น
ตั้งอยู่ดับไปเช่นต้นไม้มีรากมีแก่นมีเปลือกไม้กิ่งก้านดอกผลเป็นส่วนประกอบมีดินแดดฝนเหล่านี้เป็นต้นส่วนปัจจัยภายนอกก็อาจจะมีแมลงรบกวนกินผลไม้กระทบต่อต้นไม้ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลต้นไม้อาจจะเหี่ยวเฉาตายลมพัดแรงต้นไม้อาจจะล้มได้อย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างทั้งรูปธรรมที่เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตคือพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆแต่ในสิ่งที่มีชีวิตก็มีสัตว์ที่ไม่มีเท้ามีเท้า2 เท้ามี4 เท้ามีมากเท้าสัตว์เลื้อยคลานสัตว์บนบกในน้ำอะไรก็แล้วแต่รวมไปถึงมนุษย์ที่เป็นสัตว์ประเสริฐด้วยนะครับวันนี้เราแสนจะมีความทุกข์ระทมกันหวาดระแวงกลัวภัยที่เป็นโลคพยัสนะโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียนชาวโลกกันขอให้เราได้ตั้งสติในการรู้เท่าทันว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโลกเหล่านี้เกิดขึ้นก็จะต้องตั้งอยู่แล้วก็จะหายไปดุจดังพระอาทิตย์พระจันทร์หรือดวงดาวที่หมุนเวียนอยู่ในโลกในจักรวาลนี้วันนี้เราเข้าใจความเป็นจริงของรูปธรรมก็เป็นเช่นนี้นามธรรมด้านสิ่งที่เป็นนามธรรมก็เป็นเช่นนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเป็นอนิจจังตั้งอยู่ไม่ได้เป็นทุกขังทนอยู่ไม่ได้เป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ขอให้เราได้ตั้งสติตั้งอยู่ในความไม่ประมาทวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรแบ่งปันความคิดดีๆสู่ท่านผู้ฟังผู้มีปัญญาบารมีดีอยู่แล้วรักษากายรักษาใจให้สงบให้เกิดความสุขพ้นจากโรคาพยาธิดูแลรักษาตามหลักวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็จะรอดปลอดภัยทั้งแพทย์ในไทยและชาวแพทย์ที่อยู่ทั่วประเทศทุกประเทศทั่วโลกสุขกายสุขใจโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพในส่วนของการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวที่บอกกล่าวให้ท่านผู้ฟังผู้มีสติปัญญาได้รับรู้รับทราบเรื่องราวต่างๆในส่วนที่หลายคนหลายท่านได้รับรู้รับทราบนะครับเรื่องของเหตุการณ์ของเชื้อโรคก็ดีไวรัสก็ตามที่เป็นข่าวเกี่ยวกราวเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราก็ดีในต่างประเทศก็ตามก็เรียกว่าเชื่อมโยงใยเหมือนสายอินเทอร์เน็ตนะครับเชื้อไวรัสโคโรนา2019หรือว่าโควิด19ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับเป็นเชื้อไวรัสเชื้อโรคที่ระบาดกันอยู่ก็เราได้รำนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ซึ่งเป็นสิ่งป้องกันหรือว่าเป็นเกราะป้องกันในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็ดีพยานอันตรายต่างๆดังนั้นวันนี้หลายคนหลายท่านที่กำลังรับฟังธรรมสาระนี้อยู่ก็ควรจะคิดพิจารณาว่าการกล่าวนะโมข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ3 ครั้งนะครับหรือว่าครั้งเดียวก็แล้วแต่ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ห่างไกลจากกิเลสผู้หมดสิ้นจากอาสวะกิเลสหรือผู้บริสุทธิ์ก็แล้วแต่ที่เรารำลึกนึกพุทธคุณทั้ง3 ข้อพระบริสุทธิ์ที่คุณพระมหากรุณาธิคุณพระปัญญาคุณของพระพุทธองค์ก็มีเรื่องเล่าแล้วก็คนที่เคยประสบเจอเรื่องของการที่เราได้รำลึกนึกถึงคำว่าภาวนาพุทธานุสติที่รำลึกนึกถึงคำว่าพุทโธพุทโธคุณของพระพุทธเจ้าช่วงนี้ผมเกษตรเพชรสำริดผู้ดำเนินรายการก็นำบทสาธยายเป็นภาษาบาลีด้วยบทอิติปิโสภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิจัตถาเทวมนุษสานังพุทโธภควาตินะครับเรียกว่าเป็นบทอิติปิโส108เป็นบทสวดของผู้ที่สาธยายเป็นเสียงเป็นเทปแล้วก็นำมาออนแอร์ออกอากาศให้ท่านได้รับฟังกันเป็นการสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าอย่างเดียวว่าพระพุทธเจ้าที่ล่วงไปแล้วพระพุทธเจ้าที่กำลังปรากฏอยู่คุณของพระพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ในการภายภาคหน้าเป็นเช่นใดก็มีตัวอย่างคนที่เชื่อมั่นในคุณพระศรีรัตนตรัยเชื่อมั่นในคุณพระพุทธเจ้ามีจริงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามีจริงพระสังฆาผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนของพระพุทธเจ้ามีจริงเชื่อว่าพระรัตนตรัยมันเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ก็จะสว่างไสวด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาก็เราอย่าได้ท้อแท้ใจอย่าได้อดสูใจว่าขณะนี้โรคภัยไข้เจ็บกำลังเบียดเบียนกำลังแพร่เชื้อการป้องกันที่เราหลายท่านได้รำลึกนึกถึงโอวาทเป็นปัจฉิมวาจาของพระพุทธองค์ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพานว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมก็คือการเจริญสติการที่เรามีอัปปมาทธรรมเป็นยอดธรรมก็คือสติผู้ที่เจริญสติเป็นนิจทั้งกลางวันกลางคืนมีสติในการยืนในการเดินในการนั่งในการนอนในการคู่เหยียดเคลื่อนไหวในการกระพริบตาอ้าปากในการกินดื่มเคี้ยวถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะนุ่งห่มเสื้อผ้าหรือว่าพระภิกษุสามเณรก็นุ่งห่มนุ่งสบงทรงจีวรผ้าสังฆติใส่อังสะผ้ารัดอกก็แล้วแต่นะครับก็เรียกว่าจะเป็นเพศคฤหัสถ์ชายหญิงใส่เสื้อใส่ผ้าตามแฟชั่นก็แล้วแต่ความนิยมของโลกนิยมแต่สิ่งภายในที่เราเจริญสติกันในอิริยาบถทั้งสี่ก็คือกายเวทนาจิตธรรมในส่วนอิริยาบถทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอนนั้นเป็นอิริยาบถใหญ่ในการเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่กายเวทนาจิตธรรมกายก็คือเรื่องของกายยืนกายเดินกายนั่งกายนอนกายคู่เหยียดเคลื่อนไหวดูเหมือนว่าจะฝึกสติละเอียดมากลงมากขึ้นก็ความละเอียดของจิตใจของจิตที่เราฝึกพระกรรมฐานหรือภาวนาบางคนก็อาจจะมองว่ายุ่งยากมากเกินไปสำหรับฆราวาสผู้ครองเรือนก็อาจจะไม่สะดวก ก็อาจจะ นั่งนอนยืนเดินในขณะนั่งหรือในขณะนอนในขณะยืนในขณะเดินจะใช้บทย่อในพุทธคุณว่าพุทโธพุทโธก็ได้นะครับซึ่งเป็นคำย่อจากอิติปิโส108ซึ่งเป็นการสาธยายมนต์บทที่เราเชื่อมั่นในพุทธคุณว่าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาตินี่เองนะครับก็ที่ว่าสาธยายซ้ำแล้วซ้ำอีกที่เราเรียกว่าอิติปิโส108นั่นก็เป็นความเชื่อเป็นการฝึกสมาธิเหมือนเราย่อจากบทพุทธคุณว่าพุทโธพุทโธนั่นแหละครับก็เป็นเรื่องที่เราหวังความสุขพ้นจากความทุกข์ทั้งความสุขความทุกข์ที่เราสาธยายพุทธมนต์สาธยายมนต์ก็แล้วแต่นะครับตามความสะดวกสบายของท่านบางคนก็บอกว่าเราภาวนาพุทโธหรือสาธยายบทอิติปิโส108
ก็จะทำให้สถาบันครอบครัวของท่านทุกคนในครอบครัวมีชีวิตที่เป็นสุขในเรื่องสิ่งที่พึงหวังพึงปรารถนาเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุขเงินทองครอบครัวมีโชคดีเป็นความเชื่อทำให้ครอบครัวนั้นเป็นครอบครัวที่ดีมีฐานะการงานการเงินเป็นมีสามีภรรยาที่ดีจะเป็นคนดีในลักษณะใดๆก็เพราะว่าคนในครอบครัวนั้นหันมาสาธยายมนต์พุทธมนต์ด้วยบทอิติปิโสหรือว่าพุทโธพุทโธบางครั้งก่อนที่จะออกไปใส่บาตรในช่วงเวลาเช้ามีเวลาหลังจากเสร็จภารกิจส่วนตัวตื่นนอนตอนเช้าแล้วทำภารกิจส่วนตัวในห้องน้ำเสร็จแล้วนุ่งห่มแต่งกายก็ออกไปทำบุญตักบาตรนะครับบางท่านตั้งขันทำบุญใส่บาตรหน้าวัดไว้หน้าบ้านไว้หรือว่าไปตามถนนหนทางที่มีพระภิกษุสามเณรโคจรออกรับบิณฑบาตก็ไปทำบุญใส่บาตรหรือว่าทำบุญตักบาตรใส่บาตรเป็นการบริจาคทานก็บางท่านไม่ได้ออกไปใส่บาตรที่หน้าบ้านของท่านที่ถนนหนทางหรือที่วัดใกล้บ้านท่านก็สวดมนต์ไหว้พระที่ห้องพระปฏิบัติเหมือนตัวเองไปวัดมีห้องพระที่บ้านมีหิ้งพระที่บ้านในส่วนท่านใดไม่มีหิ้งพระไม่มีห้องพระก็มีการสาธยายมนต์ตามห้องพักของตนไม่ว่าจะเวลาว่างก็อาจจะทำเป็นบางครั้งบางคราวหลังจากบางท่านก็มีภารกิจประกอบการธุรกิจทำการงานไม่ว่าจะรับราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนพ่อค้าแม่ค้าธุรกิจที่ท่านทำอยู่ท่านก็หวังว่าเมื่อสาธยายมนต์สวดมนต์เจริญพุทธมนต์แล้วก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้นจากเคยเลวร้ายก็กลายเป็นชีวิตที่ดีสุขสมหวังมากขึ้นก็เรียกว่าธุรกิจส่วนตัวรับราชการก็เจริญในหน้าที่การงานทำงานรัฐวิสาหกิจก็เจริญในหน้าที่ของตนหรือเป็นภาคเอกชนพ่อค้าประชาชนโดยทั่วๆไปก็เรียกว่าแสวงหาความสุขตั้งแต่เช้าตื่นนอนมาฟังธรรมทางวิทยุกระจายเสียงฟังธรรมทางสถานีทีวีหรือฟังธรรมดูธรรมะที่เป็นคลิปวิดีโอ YouTube ในช่องทางต่างๆวิทยุออนไลน์ในคลื่นต่างๆทั้งภาคปกติทั้งคลื่น AM และ FM ว่าบางคนบางท่านเนี่ยฟังธรรมะกันเป็นประจำทั้งกลางวันกลางคืนก็ไม่ใช่เฉพาะผู้สูงวัยเท่านั้นเด็กก็ฟังได้ผู้ใหญ่ก็ฟังดีก็พระคุณเจ้าก็บรรยายธรรมแสดงธรรมกันในห้วงเวลาต่างๆเรียกว่าในยุคปัจจุบันนี้สามารถศึกษาธรรมฟังธรรมกันในรอบ24ชั่วโมงบางสถานีวิทยุกระจายเสียงทั้งคลื่น AM และ FM ก็ออกอากาศกัน24ชั่วโมงบางท่านบางสถานีก็ฟังในช่วงเวลาแต่การพัฒนาผังรายการของวิทยุหรือสื่อทีวีหรือดาวเทียมก็ตามพัฒนาไปเพื่อโฆษณาธุรกิจเสียเป็นส่วนใหญ่ส่วนสื่อสาธารณะที่บริการที่นำสาระธรรมที่เกี่ยวข้องกับทางพระพุทธศาสนามาบรรยายมีเสียงธรรมจากพระเถระครูบาอาจารย์หรือมีอุบาสกอุบาสิกาที่คงแก่การศึกษาและการปฏิบัติธรรมมาพูดธรรมมาบรรยายธรรมกันในห้วงเวลาต่างๆนะครับในรอบ24ชั่วโมงผู้ดำเนินรายการพูดอยู่เสมอว่าเรามีเวลาเท่ากันเราได้ฟังธรรมศึกษาธรรมได้ปฏิบัติธรรมก็แล้วแต่บางท่านก็ได้ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเดินจงกรมมากๆว่ากันในช่วงที่เราจะปฏิบัติธรรมเราก็เว้นที่จะฟังธรรมศึกษาธรรมนะครับบางท่านก็อาจจะใช้เวลาไปศึกษาธรรมฟังธรรมก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ในขณะที่ท่านนั่งสมาธินั้นบางท่านอาจจะเปิดเครื่อง
เสียงที่เป็นวิทยุกระจายเสียงไว้ฟังธรรมไปด้วยนั่งภาวนาไปด้วยหรือบางท่านอาจจะปิดสื่อสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแล้วก็สิ่งรอบกายไปสัมผัสกับธรรมชาติบางท่านก็ไปที่สวนที่เงียบสงัดหรือบางท่านก็อาจจะไปปีกวิเวกไปตามวัดวารามต่างๆที่เป็นวัดป่าไม่พลุกพล่านไม่คลุกคลีด้วยผู้คนที่หนาแน่นก็จะไปแสวงหาความสงบกันในสถานที่ต่างๆไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวยอดดอยไปทะเลหรือไปในที่ต่างๆก็แล้วแต่ไปแสวงหาความสงบกันไปผ่อนคลายกันในช่วงอากาศร้อนในช่วงอากาศหนาวหรือช่วงฤดูฝนก็ตามสิ่งทั้งหลายเหล่านี้นะครับท่านผู้ฟังก็เป็นเรื่องที่เราแสวงหาความสุขก็ต้องการจะพ้นจากความทุกข์ทั้งสุขและทุกข์นั้นประสบเจอกันทุกรูปทุกนามแม้แต่ความสุขความทุกข์ที่เป็นวิบากก็เรียกว่าเป็นผลนะครับไม่ได้เป็นส่วนของเหตุส่วนของการสร้างเหตุที่เกี่ยวข้องกับการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาสวดมนต์ไหว้พระที่ผู้ดำเนินรายการเข้ารายการวันนี้ก็ต้องการจะน้อมนำบางครั้งเราได้แค่ภาวนาพุทโธพุทโธนี่ก็เป็นการปฏิบัติสมาธิในเบื้องต้นจะเวลาใช้เวลามากน้อยนั้นแล้วแต่โอกาสเวลาของท่านผู้ฟังเองเรียกว่าเจริญสมาธิภาวนาพุทโธพุทโธอย่างเดียวก็ได้หรือธัมโมธัมโมหรือสังโฆสังโฆหรือสมถกรรมฐาน40ข้อ40ประการหรือวิปัสสนากรรมฐานยุบหนอพองหนอรูปนามอะไรก็แล้วแต่คำภาวนานั้นเป็นบทที่บัญญัติกำหนดไว้เพื่อเจริญสติให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์นั้นอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เป็นคณิกะสมาธิก็จะเกิดขึ้นกับพโยคีหรือผู้ปฏิบัติวันนี้เราก็อย่าอ้างว่าเราไม่มีเวลาเพราะหลายคนชอบอ้างเรื่องไม่มีเวลาก็ได้เวลามา24ชั่วโมงเท่ากันก็ไม่ต้องอ้างนะครับเราจะใช้เวลาของตัวเองที่มีอยู่เท่ากับคนอื่น24ชั่วโมงต่อวัน365วันต่อ1ปีหรือ12เดือนต่อ1ปีเท่ากันหมดนะครับไม่มีใครได้มากหรือน้อยกว่าวันเวลาที่เราใช้เวลาที่มีอยู่นะครับก็ผลที่เกิดจากหลายท่านได้ปฏิบัติภาวนาเป็นประจำสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำก็กลับไปมองดูวิถีชีวิตสถาบันครอบครัวของตนเองบางครอบครัวก็มีมรสุมลุมเร้าชีวิตสถาบันครอบครัวเครียดไปทุกเรื่องนะครับสถาบันครอบครัวสามีภรรยาลูกหลานญาติมิตรก็แล้วแต่นะครับก็เรียกว่าความเครียดที่เพิ่มเติมเข้ามาจากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นเชื้อไวรัสระบาดกันเข้ามาก็เป็นห่วงเป็นใยคนในครอบครัวเรื่องการดูแลสุขภาพก็การป้องกันการดูแลตามสาธารณสุขออกมาชี้แนะชี้นำเราก็ปฏิบัติตามนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกายวิธีแก้การป้องกันนั้นหมอก็ดีสาธารณสุขอนามัยต่างๆระดับประเทศระดับโลกก็สามารถที่จะเยียวยาแก้ไขปัญหาได้ก็คือโรคทางกายเชื้อไวรัสก็เป็นโรคทางกายที่สามารถแก้ได้นะครับไม่ใช่เฉพาะในปัจจุบันแก้ได้อดีตก็แก้ได้ปัจจุบันก็แก้ได้หรือจะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเกิดขึ้นในอนาคตก็แก้ได้เรามีความหวังมีความเชื่อมั่นอย่างนั้นแต่ความสุขที่เราจะแสวงหาจากความสงบด้วยการนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมหรือบางท่านไปไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นตามวัดที่อยู่ใกล้บ้านท่านแล้วหลังจากนั้นพระคุณเจ้าหรือผู้นำก็จะพากันนั่งสมาธิ5นาที10นาที30นาที1ชั่วโมงก็แล้วแต่เพื่อลิ้มชิมรสของพระธรรม
ก็คือการเจริญพระภาวนากรรมฐานเป็นบุญที่เกิดจากข้อภาวนาความทุกข์ทรมานบางครอบครัวก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าจิตใจสงบไม่ว้าวุ่นแต่ปัจจุบันที่เราก็ไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าโลกก้มหน้าเสียเวลาไปกับโซเชียลมีเดียทั้งหลายทั้งกลางวันกลางคืนจะได้ผลประโยชน์ไม่ได้ผลประโยชน์นั้นก็แต่ละคนแต่ละท่านก็นำไปคิดพิจารณากันแต่สิ่งหนึ่งซึ่งครูบาอาจารย์ก็ดีหรือว่าวิปัสสนาจารย์บูรพาจารย์แต่เก่าก่อนท่านจะทำเป็นแบบเป็นอย่างในการอย่างเช่นตามวัดวาอารามต่างๆที่อยู่ใกล้บ้านท่านจะเห็นได้ว่าพระตีระฆังตอนเช้าทำวัดเช้าพระตีระฆังตอนเย็นทำวัดเย็นอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างเราได้มีโอกาสเห็นพระคุณเจ้าตามวัดวาอารามต่างๆได้มีโอกาสทำวัดเช้าทำวัดเย็นแล้วก็เจริญสมาธิภาวนาส่วนพระคุณเจ้าบางวัดหลังจากไหว้พระทำวัดเช้าวัดเย็นแล้วท่านก็มีกิจวัตรอื่นๆภายในวัดเช่นกวาดอาวาสวิหารลานพระเจดีย์ทำความสะอาดหรือในส่วนของกิจวัตร10 ข้อ 10 อย่างที่ท่านออกไปรับบิณฑบาตเป็นวัดนะครับเรื่องของกิจวัตรต่างๆก็ลงอุโบสถหรือในการอบรมสั่งสอนพระภิกษุสามเณรศรัทธาประชาชนก็แล้วแต่ดังนั้นวันนี้ที่หลายคนอาจจะพูดถึงอยู่เสมอว่าพระภิกษุสามเณรเหมือนอุปมาเหมือนไก่ที่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายทำบุญใส่บาตรทายกทายิกาทำบุญใส่บาตรถวายข้าวน้ำโภชนาอาหารที่อยู่อาศัยแล้วก็นำเรื่องของศีลธรรมที่ท่านศึกษาและปฏิบัติเป็นการสั่งสอนพร่ำสอนเปลี่ยนความคิดของคนที่คิดเห็นไม่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมไม่เชื่อในบุญไม่เชื่อในบาปก็หันกลับมาเชื่อในบุญในบาปเชื่อในผู้มีพระคุณคือพ่อแม่ผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณเรียกว่าเชื่อโลกนี้โลกหน้าสวรรค์มีจริงนรกมีจริงทั้งในเมืองคนแล้วก็ตายจากไปแล้วจริงเหล่านี้นะครับท่านผู้ฟังถ้าเราไม่สั่งไม่สอนเราคิดว่าไม่สั่งไม่สอนแล้วใครจะรู้มาแต่เกิดบุคคลที่ไม่มีครูไม่มีอาจารย์ก็มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นบรมครูเอกของโลกตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระพุทธองค์ก็ทรงเสด็จไปโปรดแม้แต่พุทธมารดาในพรรษาที่7ก็ยังไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์การแสดงธรรมการสอนธรรมการแนะนำธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ดีชี้โทษบอกประโยชน์ชี้หนทางถูกหนทางผิดดังนั้นเราก็ต้องแนะนำส่งเสริมงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาซึ่งพระคุณเจ้าตามวัดวาอารามต่างๆอาจจะเข้าข่ายด้วยข้อประมาณเหมือนไก่ไม่ขันนะครับคือไม่สั่งไม่สอนคิดว่าศรัทธาทายกทายิกาไปแสวงหาก็จะไปมีความรู้เองเข้าใจเองเราอย่าไปคิดเข้าข้างตนเองอย่างนั้นพ่อแม่ก็ต้องอบรมสั่งสอนลูกหลานว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควรวัฒนธรรมประเพณีการที่ไม่สั่งไม่สอนนั้นก็คือเป็นท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารส่งกระจายเสียงจากเลขที่71หมู่ที่14บ้านใหม่หลังมอตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50200หมายเลขโทรศัพท์0818818815900520000636-7ทบทวนสิทธิ์และยืนยันว่าท่านเป็นคนขับแท็กซี่เขาจะตัดชื่อท่านออกจากทะเบียนเกษตรกรทันที
ค่ะ นะครับ ช่วงนี้หมดเวลาของรายการ MBT รวมใจสู้ภัยโควิด -19 แล้วนะคะช่วงนี้ต้องส่งต่อ ครับผม นะคะยังการแถลงของ ที่สบคนะครับ ใช่ค่ะสำหรับ เอาละ ช่ว ครั ง บ นี้ดิฉันฝนนิสาการแล้วก็น้องออฟนะคะปฏิพัฒน์เข็มทิศต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ท่านไว้ในโทรศัพท์มือถือเพื่อติดตามรับฟังรายการดีๆของสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นต่างๆที่รวมอยู่ในแอปพลิเคชันนี้ไปพร้อมๆกันแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าสมาพันธ์สื่อวิทยุพระพุทธศาสนาอาเซียนสมาพันธ์สื่อวิทยุพระพุทธศาสนาอาเซียนรวบรวมสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมของจังหวัดต่างๆในประเทศไทยมารวมไว้ในที่เดียวกันเมื่อท่านใดได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ไว้เท่ากับว่าท่านมีสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมของจังหวัดต่างๆรวมไว้ในที่นี้หลายสถานีสถานีวิทยุต่างๆเหล่านั้นได้นำเสียงธรรมบรรยายของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งสายวัดป่าสายวิชาการมหาวิทยาลัยสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีความสามารถในการเทศน์ในการบรรยายให้ความรู้ธรรมะมาเปิดออกอากาศให้เราได้ฟังกันตลอด24 ชั่วโมงประโยชน์สูงสุดที่จะได้รับมีมากเกินกว่าที่เราคิดถ้าเราได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสมาพันธ์สื่อวิทยุพระพุทธศาสนาอาเซียนไว้ติดตามรับฟังรายการคดีโลกคดีธรรมได้รับความอนุเคราะห์จากผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นต่างๆให้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรประจำรายการในแต่ละช่วงของวันของสถานีวิทยุนั้นๆอย่างวันนี้ที่ญาติโยมสาธุชนได้ติดตามรับฟังกันมีอยู่หลายสถานีทีเดียวที่ภาคเหนือออกอากาศที่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมประจำจังหวัดเชียงใหม่2 สถานี 1. วัดฝายหินวัดฝายหินตั้งอยู่ที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ออกอากาศที่คลื่น FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นำรายการคดีโลกคดีธรรมออนแอร์ออกอากาศอยู่2 เวลาคือเวลา 11 นาฬิกาและเวลา 14 นาฬิกาสถานีวิทยุวัดหนองกายวัดหนองกายตั้งอยู่ที่ตำบลสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ออกอากาศที่คลื่น FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์
ท่านสามารถรับฟังรายการคดีโลกคดีธรรมได้ผ่านทางสถานีนี้ในช่วงเวลา 14 นาฬิกาสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมประจำจังหวัดเลย2 สถานีคือวัดศรีอุดมวงศ์วัดศรีอุดมวงศ์ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยออกอากาศที่คลื่น FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์นำรายการคดีโลกคดีธรรมออนแอร์ออกอากาศเวลา 9 นาฬิกาวัดป่าจริยธรรมตั้งอยู่ที่ตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนำรายการคดีโลกคดีธรรมออกอากาศที่คลื่น FM 96.50 เมกะเฮิรตซ์ในเวลา 10 นาฬิกาสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นี้ออกอากาศอยู่ที่วัดอารามมงคลตั้งอยู่ที่ตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นวัดของเจ้าคณะตำบลยางตลาดท่านอาจารย์พระครูปริยัติโพธิธรรมเจ้าอาวาสออกอากาศที่คลื่น FM 89.0 เมกะเฮิรตซ์รายการคดีโลกคดีธรรมออกอากาศเวลา 9 นาฬิกาสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัด101วัดบ้านปลาคูนวัดบ้านปลาคูนนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าหาดยาวอำเภอโพนทรายจังหวัด101ออกอากาศที่คลื่น FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นำรายการคดีโลกคดีธรรมออกอากาศในเวลา 13 นาฬิกาในวันจันทร์ถึงวันศุกร์และเวลา 15 นาฬิกาในวันเสาร์อาทิตย์วัดบ้านปลาคูนนี้ญาติโยมสาธุชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูงยิ่งจากหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดบ้านปลาคูนและท่านพระครูสมุนิติศาสตร์ยานิสโรขอกราบขอบพระคุณทั้งสองรูปไปณโอกาสนี้ด้วยครับสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมประจำจังหวัดสุรินทร์วัดป่าบ้านผือวัดป่าบ้านผือตั้งอยู่ที่ตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์โดยท่านพระครูประภัตสมาธิคุณหรือท่านพระอาจารย์มหาศิลป์คุตตะวัฒโนเป็นพระที่มีวิสัยทัศน์ยาวไกลตั้งสำนักเรียนบาลีไว้ที่วัดป่าบ้านผือด้วยที่วัดนี้มีสำนักเรียนนะโยมนะอย่าละทิ้งพระภิกษุสามเณรที่เรียนธรรมเรียนบาลีเป็นอันขาดต้องช่วยกันที่วัดป่าบ้านผือแห่งนี้ออกอากาศที่คลื่น FM 92.75 เมกะเฮิรตซ์นำรายการคดีโลกคดีธรรมออกอากาศในเวลา 19 นาฬิกาสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมประจำจังหวัดสุพรรณบุรีวัดสามชุกวัดสามชุกตั้งอยู่ที่ตำบลสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีออกอากาศที่คลื่น FM
100.25 เมกะเฮิรตซ์รายการคดีโลกจะทำออกอากาศที่คลื่นนี้2เวลาคือเวลา 9 นาฬิกาและเวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีหลวงพ่อพระครูสุวรรณวิจิตรท่านเป็นเจ้าคณะตำบลสามชุกและเจ้าอาวาสเมตตาเป็นอย่างสูงยิ่งญาติโยมวัดนี้กำลังสร้างศาลาการประเรียนศาลาปฏิบัติธรรมนะขออภัยกำลังสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะโยมนะใครที่จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนสร้างศาลากับหลวงพ่อก็ติดต่อไปได้ที่วัดสามชุกสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมประจำจังหวัดนครปฐมวัดธรรมปัญญารามบางม่วงวัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบางช้างอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมออกอากาศที่คลื่น FM 101.25 เมกะเฮิรตซ์นำรายการคดีโลกคดีธรรมออกอากาศในเวลา 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2 โมงท่านเจ้าอาวาสองค์พจนกรโกศลหรือท่านเสียงป้อฟาซือเทียนบ้าวเป็นเจ้าอาวาสท่านมีความมุ่งมั่นในการบำเพ็ญบารมีเพื่อที่จะช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องท่านนำรายการคดีโลกคดีธรรมออกอากาศที่คลื่นนี้เวลา 14 นาฬิกานะโยมนะคอยติดตามรับฟังกันสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชวัดเขาปรีดีตั้งอยู่ที่ตำบลปากแพรกอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชออกอากาศที่คลื่น FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์รายการคดีโลกคดีธรรมนั้นได้ถูกบรรจุไว้ในผังรายการออกอากาศในเวลา 9 นาฬิกาวัดนี้หลวงพ่อเจ้าอาวาสเมตตาสูงมอบหมายให้ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระครูโสภิตสุวาทีหรือท่านพระอาจารย์ปลัดสุรศักดิ์ยานมุนีเดิมเนี่ยทำหน้าที่เป็นหัวหน้าสถานีวิทยุสถานีวิทยุแห่งนี้นำรายการคดีโลกคดีธรรมออกอากาศเวลา 9 นาฬิกาญาติโยมสาธุชนอย่าลืมช่วยสนับสนุนส่งเสริมวัดเขาปรีดีด้วยนะโยมนะเพราะมีค่าใช้จ่ายทุกเดือนสถานีวิทยุก็เปิดสาระเปิดธรรมะที่ดีๆให้แก่พวกเราได้สดับรับฟังกันเป็นประจำที่นี่มีความรับผิดชอบต่อสถาบันชาติสถาบันพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์เหมือนกับทุกๆสถานีที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมดเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายที่สดับรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้อย่าทอดทิ้งครูบาอาจารย์ของเรานะโยมนะหมั่นแวะเวียนไปเยี่ยมเยียนไปให้ความรู้สึกที่ดีแก่ครูบาอาจารย์ของเราที่ทำสถานีวิทยุทั้งหลายเหล่านั้นกันด้วยนะโยมนะวัดศรีอุดมวงศ์ก็กำลังสร้างอุโบสถยังไม่แล้วเสร็จไปช่วยท่านสร้างวัดป่าจริยธรรมของท่านพระครูจริยสารธรรมท่านนิรุตกำลังสร้างมหาอุโบสถยังคืบหน้าไปได้ไม่เท่าไรเลยช่วยท่านนะโยมนะภาระท่านเยอะวัดบ้านปลาคูนก็เหมือนกันโยมหลวงพ่อเจ้าอาวาสกำลังก่อสร้างซุ้มประตูวัด
ขนาดใหญ่เพื่อให้สวยงามสมฐานะของวัดที่ทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นเกียรติและเป็นศักดิ์ศรีของชาววัดบ้านปลาคูนกันโยมอย่าลืมช่วยหลวงพ่อสร้างซุ้มประตูให้แล้วเสร็จวัดเขาปรีดีวัดสามชุกวัดธรรมปัญญารามบางม่วงวัดฝายหินวัดหนองกายวัดอารามมงคลก็เป็นสำนักเรียนโยมวัดอารามมงคลนะมีสามเณรอยู่เป็นจำนวนมากตอนนี้โควิด -19 ทำพิษทำให้สามเณรบิณฑบาตได้น้อยอย่าลืมไปช่วยกันส่งเสริมพระภิกษุสามเณรในวัดวารามต่างๆด้วยกันนะโยมนะขออนุโมทนาขอบพระคุณท่านครูบาอาจารย์ทุกรูปครับที่เอื้อเฟื้อต่อรายการคดีโลกคดีธรรมมาโดยตลอดหากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่ทำให้เกิดความผิดพลาดความไม่สบายใจกรณีใดก็แล้วแต่กระผมในนามรายการคดีโลกคดีธรรมขอกราบขอขมาลาโทษครูบาอาจารย์ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าถือโทษอย่าโกรธเคืองแล้วก็ขอให้ครูบาอาจารย์ทุกรูปมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงทุกท่านทุกรูปทุกนามครับแล้วก็ขอให้กิจการงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาสถานีวิทยุของแต่ละสถานีนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปขออนุโมทนาสาธุญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทีนี้เราเข้ามาสู่เนื้อหาสาระของรายการในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันเมื่อวานนี้อาตมาภาพได้ปรารภถึงความช่วยเหลือของวัดวาอารามต่างๆในพระบวรพุทธศาสนาของเราโดยเฉพาะพระสงฆ์ที่เป็นลูกหลานคนไทยของเราที่ทำหน้าที่กันอยู่ทุกวันนี้โยมเราเป็นชาวบ้านพวกเราเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนกันทั้งนั้นเลยโยมพระสงฆ์ที่มาบวชในพระพุทธศาสนาที่เดินกันอยู่ในเมืองไทยเนี่ยโยม 99% เป็นลูกชาวไร่ชาวนาชาวสวนเป็นลูกกรรมกรรับจ้างแต่เมื่อได้อุปสมบทเข้ามาในพระศาสนาได้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมได้ปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความรู้แล้วท่านก็ช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาช่วยเป็นสะพานบุญให้ญาติโยมได้ร่วมทำบุญสร้างกุศลสร้างบารมีกันมาโดยตลอดเมื่อถึงคราววิกฤตของบ้านของเมืองพระสงฆ์ก็ออกมาช่วยบ้านเมืองส่วนหนึ่งให้รอดพ้นจากภัยต่างๆนานาได้มาหลายครั้งพระสงฆ์เป็นครูสอนหนังสือบอกหนังสือให้กับลูกศิษย์ลูกหาตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันก็ยังคงทำหน้าที่บอกหนังสือลูกศิษย์ลูกหาอยู่ตลอดมาสร้างบ้านแปลงเมืองรักษาความเป็นเอกราชนครมาได้จนถึงทุกวันนี้เพราะความดีที่พระสงฆ์มอบให้แก่บรรดาศิษย์ทั้งหลายที่เป็นทหารข้าราชการทหารตำรวจทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของบ้านเมืองรอดพ้นจากปากเหยี่ยวปากกามาได้จนถึงทุกวันนี่คือบุญคุณของพระสงฆ์แต่เราทุกวันนี้จะมองเห็นบุญคุณของพระสงฆ์กันมากน้อยเพียงใดไม่ทราบแต่พระสงฆ์ถึงแม้ว่าสถานการณ์ของประเทศของสังคมจะเดือดร้อนเพียงใดก็ตามพระสงฆ์ก็ยังไม่ลดเลิกความช่วยเหลือประชาชนยังคงทำหน้าที่นำของนำข้าวของเงินทองนำสิ่งที่จำเป็นไปมอบไปแจกให้กับญาติโยมอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเหตุการณ์วิกฤต
โรคระบาดโคโรนา 2019 ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสไข้หวัดที่รุนแรงสามารถฆ่าชีวิตของมนุษย์ได้ในระยะเวลาอันสั้นกำลังระบาดอยู่นี้พระสงฆ์ไทยเราไม่เคยหวาดหวั่นไม่เคยย่อท้อไม่เคยหนีหายไปไหนเลยยังคงอยู่ร่วมต่อสู้กับญาติโยมสาธุชนเรื่อยไปถ้าเป็นอะไรก็เป็นกันก่อนละพระสงฆ์เราเนี่ยเพราะเป็นแนวหน้านำพาญาติโยมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนเมื่อเป็นผู้นำของสังคมแล้วสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้จากพระสงฆ์เลยก็คือความมีเมตตากรุณาต่อผู้อื่นพระสงฆ์ไทยเรานี่ถือว่าเป็นต้นแบบของมนุษย์ในสังคมโลกในเรื่องของการให้แล้วก็ให้ส่วนการรับนั้นผู้มีศรัทธาท่านถวายมาท่านก็รับแต่คนที่ตำหนิพระอยู่ทุกวันนี้ไม่เคยให้อะไรพระเลยแล้วก็แถมไปเที่ยวใส่ร้ายป้ายสีไปโพลธนาสิ่งที่ไม่เป็นความจริงทำให้พระต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงอีกต่างหากด้วยอย่างนี้เราต้องระมัดระวังต้องระวังนะโยมนะองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวตรัสเตือนพวกเราชาวพุทธในประเทศไทยไว้นานถึง100 ปีเศษแล้วโยมว่าผู้ที่คนอื่นเขาส่งเข้ามาปลอมแปลงเพื่อทำลายพระพุทธศาสนาเราทั้งหลายต้องคอยระวังรู้เท่าไว้จึงจะควรข้อที่พระองค์ทรงมีพระปริวิตกทรงกังวลว่าในอนาคตข้างหน้าลูกหลานไทยจะรักษาความเป็นไทยไว้ไม่ได้จะรักษาพระพุทธศาสนาให้เป็นเกียรติและศักดิ์ศรีของประเทศและของโลกในนามของศาสนาประจำชาติไทยไว้ไม่ได้พระองค์ท่านจึงทรงมีแนวพระดำริประการหนึ่งซึ่งตรงนี้ใครจะคิดเหมือนอย่างอาตมาภาพหรือกระผมคิดตรงนี้บ้างหรือเปล่าไม่ทราบอาตมาภาพและกระผมมีความเชื่ออยู่ประการหนึ่งว่าองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6เนี่ยทรงมีพระราชดำริอยู่ในพระราชฤทัยไว้ประการหนึ่งหลังจากที่ประเทศไทยเราถูกกระทำย่ำยีจากชาวต่างชาติต่างศาสนามานานถูกเฉือนแผ่นดินออกไปหลายรอบหลายครั้งจนกระทั่งเกือบหมดพระองค์ทรงมีความฝังใจฝังพระราชฤทัยขออภัยนะในเรื่องนี้หรือเปล่าจึงทำให้พระองค์ทรงมีความพยายามในการที่จะทำรงรักษาความเป็นไทยเอาไว้ให้ยาวนานที่สุดแล้วให้เข้มแข็งมากที่สุดโดยพระองค์ท่านได้ทรงพระราชทานสัญลักษณ์ของความเป็นไทยไว้ให้แก่พวกเรามาจนถึงทุกวันนี้เพื่อให้พวกเราลูกหลานไทยนั้นได้สืบสานกันต่อนั่นก็คือธงไตรรงค์3 สีแดงขาวน้ำเงินหรือที่เรารู้จักกันว่าธงชาติไทยทำไมอาตมาภาพจึงต้องลงมาที่ตรงนี้ทำไมต้องพูดตรงนี้อีกเพราะเหตุว่าคนไทยส่วนใหญ่ทุกวันนี้รู้จักผืนธงไตรรงค์เพียงแค่สีธงเท่านั้นแต่ไม่รู้ซึ้งถึงความหมายที่แท้จริงของธงผืนนี้เลยที่ไม่รู้เพราะอะไรเพราะโรงเรียนเขาไม่สอนให้ละเอียด
สอนแต่เพียงแค่แปะเอาไว้ให้รู้ว่าสีแดงหมายถึงชาติสีขาวหมายถึงศาสนาสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์เท่านั้นเองสอนเด็กอนุบาลแบบนี้สอนมายังไงปัจจุบันสอนนักเรียนประถมนักเรียนมัธยมนักเรียนชั้นอุดมศึกษาก็สอนกันอยู่อย่างนั้นเท่านั้นเองนี่คือประเทศไทยของเราสอนเรื่องธงไตรรงค์เรื่องธงชาติแค่นี้ไปถามเด็กนักเรียนดูได้เลยจะตอบเหมือนกันหมดสีแดงหมายถึงชาติสีขาวหมายถึงศาสนาสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์บางคนตอบผิดเพี้ยนไปมากกว่านี้อีกบอกว่าสีขาวในธงชาติหมายถึงศาสนาโน้นศาสนานั้นศาสนาเนี้ยอะไรต่างๆมั่วไปหมดเลยก็มีเชื่อไหมโยมแถมสำคัญนะข้อนี้หน่วยงานของภาครัฐบางหน่วยงานไปตีความไปแปลความหมายไปบิดเบือนบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ขององค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 6พิมพ์เป็นหนังสือเผยแพร่ไปทั่วประเทศอีกด้วยเห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้นแต่คนไทยทุกวันนี้ไม่สนใจเลยเพราะไม่รู้ว่าธงชาตินั้นแท้จริงแล้วคืออะไรมีความหมายว่าอย่างไรมีความสำคัญต่อประเทศชาติบ้านเมืองนี้อย่างไรไม่มีใครรู้เพราะโรงเรียนเขาไม่สอนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการไม่มีคำสั่งของคณะรัฐมนตรีระเบียบของคณะรัฐมนตรีไม่มีเมื่อไม่มีการเรียนการสอนเรื่องธงไตรรงค์สามสีอย่างละเอียดจึงไม่มีเมื่อไม่มีจึงทำให้คนไทยทั้งบ้านทั้งเมืองไม่รู้จักธงไตรรงค์ของตนเองว่าเป็นมายังไงมีความหมายที่เต็มสมบูรณ์บริบูรณ์ว่าอย่างไรเป็นมาอย่างไรไม่ทราบแล้วเราจะโทษใครโทษประชาชนหรือประชาชนก็ไม่ได้ออกนโยบายนี่แล้วใครล่ะที่ทำให้ประเทศไทยเป็นแบบนี้เข้าใจไหมโยมทำไมพระครูประหลัดนรงฤทธิ์อุปรักขิโตรูปนี้จึงต้องพูดแบบนี้เพราะอะไรทราบหรือยังก็เพราะมันกระทำกันแบบนี้นี่ไงก็เลยต้องออกมาพูดแบบนี้มากระตุกมากระตุ้นมากระแทกให้ทุกคนรู้สำนึกของความเป็นคนไทยให้เพิ่มมากขึ้นแล้วกลับมาให้ได้ถ้าพูดหน่อมแนมหน่อมแนมหน่อมแนมโยมจ๊ะโยมจ๋าญาติโยมอย่างนู้นอย่างนี้ท่านคิดว่าชาติหน้ามันจะได้ผลไหมการรณรงค์ให้คนมีอุดมการณ์ชาติให้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มัวแต่พูดหน่อมแนมหน่อมแนมโยมจ๊ะโยมจ๋าอยู่ถามว่าสำเร็จไหมไม่มีทางเลยท่านมีคนอาจจะโต้แย้งกลับมาว่าเอาแล้วพูดอย่างท่านน่ะสำเร็จหรือไงสำเร็จสิสำเร็จแน่นอนนะสำเร็จถ้าทุกคนช่วยกันไม่ใช่มายืนพรรณนาเหมือนอย่างคุณอยู่ที่มาเที่ยวถามอาตมาภาพอยู่เนี่ยถ้ามีคนอย่างพวกคุณสัก 10% ในประเทศนี้สัก 20% ให้มากหน่อยประเทศไทยแย่แล้วจริงๆแค่ 20% นี่ก็แย่แล้วนะและ 20% นี้ไม่ใช่ธรรมดาด้วยนะกินดีอยู่ดีมีความสุขแต่ไม่ได้เรื่องคือไม่เอาถ่าน
อาตมาภาพไม่ได้กล่าวหาว่าร้ายญาติโยมคนใดคนหนึ่งไม่แต่กำลังพูดถึงบุคคลที่ไม่เอาทานโดยเฉพาะในเรื่องที่กล่าวมานี้คือไม่สนใจไม่ใส่ใจเห็นว่าไม่จำเป็นไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับชีวิตของฉันนะเห็นไหมมาแล้วตัวฉันของฉันตัวกูของกูเข้ามาแล้วมันก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมอีกนั่นแหละโยมการปฏิบัติธรรมโยมจะไปปฏิบัติตอนหลับตาเฉยๆนิ่งๆและดูลมหายใจเข้าออกอยู่แค่นั้นหรือการปฏิบัติธรรมอ่ะมันจะได้ผลจริงหรือได้ผลจริงหรือโยมอาตมาภาพว่าการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องเนี่ยนะโยมนะคือการที่เรากำหนดพิจารณารู้ดูอาการด้วยสติและสัมปชัญญะอย่างเข้มแข็งและใช้ความอดทนสูงในการพิจารณาศึกษาสิ่งเหล่านี้ด้วยปัญญาตั้งหากแล้วที่จะทำให้เรานั้นเข้าใจอะไรต่อไม่อะไรได้นี่เขาเรียกว่าการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมต้องเป็นแบบนั้นฮะปฏิบัติในขณะที่มีรูปมากระทบตาเสียงมากระทบหูกลิ่นมากระทบจมูกรสมากระทบลิ้นสิ่งร้อนอ่อนเย็นแข็งมากระทบผิวกายแล้วเราก็พิจารณาศึกษาหาความรู้จากสิ่งเหล่านี้ที่มันไม่เที่ยงเนี่ยให้เข้าใจให้ได้ตรงนี้แหละคือการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงไม่ใช่ไปนั่งเฉยๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยอันนี้เฉพาะคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคนที่รู้เรื่องขออนุโมทนาสาธุแล้วเสร็จแล้วพอกลับบ้านก็ยังกระวีกระวาดยังมีการตบตีด่าทอกันทะเลาะกันอยู่มันไม่ใช่ฮะการปฏิบัติธรรมต้องได้นำผลของการปฏิบัตินั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดเป็นผลดีต่อครอบครัวได้ด้วยจึงจะชื่อว่าเป็นการปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นคนที่มีอัตตามีอีโก้มีตัวกูของกูสูงเนี่ยนะโยมมักจะทำอะไรตามใจตนเองเป็นหลักแล้วก็ไม่เห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักแต่เห็นประโยชน์ส่วนตนของตนตัวตนเป็นหลักประเทศไทยเราจึงเกิดปัญหาภาวะวิกฤตทางด้านอุดมการณ์ชาติลงมาเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกือบจะหมดรายการคดีโลกคดีธรรมเห็นท่าว่าจะแย่แน่แล้วก็เลยขันอาสาออกมากระตุ้นต่อมสำนึกของคนไทยของเราให้นำเอาจิตสำนึกและอุดมการณ์ชาติของเรากลับคืนมาทำได้มากได้น้อยเพียงไรก็ไม่รู้ละแต่ใจมันรักที่จะทำไม่มีใครมาสั่งไม่มีใครมาบอกไม่มีใครมาบังคับทั้งสิ้นทำด้วยจิตสำนึกของตนเองจริงๆโยมใครที่ได้รับผลกระทบจากคำพูดของอาตมาภาพเมื่อวานนี้อาตมาภาพขอขมาด้วยไม่ได้ตั้งใจแล้วไปฟังให้ดีๆว่าอาตมาภาพไม่เคยว่าบุคคลที่ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่บุคคลที่มีจิตสำนึกบุคคลที่มีอุดมการณ์ชาติอาตมาภาพไม่เคยต่อว่าเลยว่าแต่คนตรงกันข้ามทั้งนั้นเพราะฉะนั้นญาติโยมที่มีอุดมการณ์อยู่แล้วขอให้ภูมิใจตัวเองนะโยมนะอย่าเสียดายสิ่งที่มันเหือดหายไปตามกฎไตรลักษณ์อย่าไปเสียดายอย่าไปเสียใจมันเดี๋ยวมันก็ผ่านเชื่อเถอะโยมโรคโควิด -19 ที่กำลังระบาดอยู่เนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิตแน่นอนเดี๋ยวมันก็ผ่านเชื่อได้เลยขอฝากไว้ด้วยนะช่วงพิเศษตรงนี้ซึ่งอาตมาภาพกำลังนำพาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือพี่น้องคนไทยของเราที่กำลังตก
ทุกข์ได้ยากข้าวก็หายากหมากก็แพงแล้วแถมรายได้ก็ไม่มีทำมาค้าขายด้วยความซื่อสัตย์สุจริตด้วยความขยันขันแข็งกลับขายของไม่ได้ถูกสั่งห้ามไม่ให้ขายบอกว่าอันตรายอย่างโน้นอย่างนี้แต่สถานที่ที่ค้าขายของกันอันตรายกว่านี้ไม่หยุดปล่อยให้คนเข้าไปเสพไปสูบอากาศในห้องแอร์ที่ขายของกันได้ทุกวันตลอด24ชั่วโมงแต่พ่อค้าแม่ขายตลาดแผงลอยตลาดนัดต่างๆอยู่กลางแจ้งระบายอากาศได้ดีอากาศก็ร้อนแดดก็จ้าเชื้อโควิดมันตายเพราะแดดภายในไม่กี่วินาทีแต่กลัวสั่งปิดหมดทั้งบ้านทั้งเมืองเลยชาวบ้านก็อดตายกันเดือดร้อนกันตอนนี้พระสงฆ์ก็เลยต้องมาบอกกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่าช่วงนี้พี่น้องเราเดือดร้อนเราต้องช่วยกันใช้ความสามารถความเก่งความมีความเป็นของเรานี่แหละโยมช่วยเหลือพี่น้องคนไทยของเราด้วยกันเท่าที่ความสามารถของเราจะช่วยได้อย่าช่วยทั้งหมดเจียดเอาเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่เราไม่เดือดร้อนเนี่ยโยมมาลงขันกันตั้งโรงทานใหญ่ขึ้นเลย4 มุมเมืองของประเทศไทยก็ว่าไปแจกเอามาพ่อแม่พี่น้องของเราถึงเวลาที่เราจะต้องช่วยกันแล้วมากินกันเถอะพี่น้องมาเราจะให้เนี่ยทำกันแบบนี้โยมทำได้ไหมพระสงฆ์น่ะท่านเป็นผู้นำในเรื่องนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วโยมนะวัดวารามต่างๆตอนนี้ท่านทำหน้าที่ของท่านหุงหาอาหารคอยไว้แจกไว้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในช่วงนี้ของโควิด -19 ท่านทำอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะยิ่งทางองค์กรสงฆ์นะที่สูงสุดท่านสั่งการลงมาเป็นมติด้วยแล้วเนี่ยยิ่งเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างมากถือว่าเป็นงานสำคัญงานที่เกี่ยวข้องกับงานของคณะสงฆ์1 ใน 6นั้นด้วยก็คืองานสาธารณสงเคราะห์นั่นเองอาตมาภาพเองตัวเล็กๆนะแล้วก็มีบารมีน้อยที่สุดเลยตอนนี้น้อยกว่าใครเพื่อนเลยโยมนะน้อยที่สุดเลยก็ยังดำเนินการช่วยเหลือเท่าที่ความสามารถจะช่วยได้โดยได้รวบรวมญาติโยมสาธุชนหลายๆคนของเราของสวนป่าสามัคคีธรรมเนี่ยนะบริจาคเงินกันคนละ20คนละ10 บาทคนละ100 บาทอย่างมากลงขันกันแล้วก็ซื้อข้าวสารอาหารแห้งกุนเชียงอะไรต่างๆเนี่ยไปมอบให้กับวัดที่ดูแลสามเณรเป็นจำนวนเรือน100 กว่าซึ่งเราไปได้มอบสิ่งของเหล่านี้ให้กับวัดสะ4 มุมที่กำแพงแสนกันมาเรียบร้อยแล้วโยมสามเณรเต็มไปหมดเลยโยมน่ารักน่าเอ็นดูเป็นหน่อเนื้อสมณะที่เขาจะมาเป็นพระภิกษุแทนพวกอาตมาภาพในอนาคตจึงจำเป็นที่จะต้องไปช่วยที่นี่ถึงแม้ว่าอาตมาภาพจะมีบารมีเพียงน้อยนิดเท่านั้นมีของเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นโยมยานพาหนะก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ก็ไม่มีบริวารก็ไม่มีไม่เหมือนกับเจ้าอาวาสใครที่เป็นเจ้าอาวาสนะท่านบริวารท่านมีลูกศิษย์มีกรรมการวัดมีอะไรมีเยอะแยะลูกวัดลูกวาช่วยกันดีแต่กระผมและอาตมาภาพไม่ใช่เจ้าอาวาสเป็นพระที่ไม่ได้มีอะไรกับเขาเลยตัวคนเดียวเปล่าๆมาเพิ่งจะได้มีสวนป่าสามัคคีธรรมก็ได้มาจากที่ดินมรดกไม่ใช่ที่ที่ใครมาถวายนะโยมอย่าเข้าใจผิดนะก็ได้มาเสร็จก็มาทำนี่แหละสวนป่านี่แหละเพราะฉะนั้นทำในนามของสวนป่าสามัคคีธรรมได้เพียงแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองก็ถือว่าเราได้มีส่วนร่วมกับผู้อื่นที่เขามีบารมีมากๆของเราเป็นเพียงแค่ส่วนแทรกเข้าไปเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองก็ถือว่าได้ทำก็มาประกาศ
อนุโมทนาบุญกับญาติโยมสาธุชนที่มีส่วนร่วมทำบุญกับสวนป่าสามัคคีธรรมที่อาตมาภาพดูแลอยู่ตรงนี้ทุกท่านทุกคนด้วยนะโยมนะขอให้ทุกท่านทุกคนนั้นจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูนยิ่งขึ้นทำมาค้าขายทำธุรกิจกิจการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นนะโยมนะและที่สำคัญก็คือขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงขอให้มีชีวิตที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอาตมาภาพในนามสวนป่าสามัคคีธรรมขออนุโมทนาบุญกับจิตอาสาที่มาช่วยร่วมด้วยและช่วยกันในครั้งนี้เป็นอย่างดีแล้วก็ไม่ทราบอีกเหมือนกันว่าจะได้มีโอกาสได้ช่วยอีกหรือเปล่านะโยมนะเพราะว่าอาตมาภาพอย่างที่บอกว่าบารมีน้อยมากเลยน้อยที่สุดละในบรรดาที่ทำงานกันอยู่เนี่ยนะไม่มีอะไรเหมือนใครก็เลยรถยังไม่มีเลยโยมไม่มีสักคันเลยอาตมาภาพไม่มีรถใช้แล้วก็ไม่เคยเรียกร้องด้วยไม่เคยไปดิ้นรนไม่เคยไปขวนขวายด้วยโยมเพราะว่ามีโยมเขาปรารณาไว้อนุญาตให้ใช้รถแต่เจ้าของก็จะขับไปเองขับไปส่งขับไปนู่นขับไปนี่ก็คือโยมพ่อสมศักดิ์วันดีก็ไม่ใช่รถของเราไงรถของโยมบอกโยมไปที่นี่หน่อยโยมก็ขับไปให้อาตมาก็นั่งไปจนถึงจุดหมายปลายทางจะแวะที่นั่นแวะที่นี่ก็เกรงใจโยมแวะไม่ได้อาตมาภาพก็เลยต้องเดินทางไปตามที่โยมศรัทธาแล้วโยมจะพาไปถือว่าโชคดีที่ได้โยมพ่อสมศักดิ์วันดีมาช่วยเหลือเรื่องยานพาหนะตรงนี้อาตมาภาพก็ถือว่าได้มีโอกาสได้ทำหน้าที่ได้ทำงานเพื่อแผ่นดินของตนเองตรงนี้ด้วยความช่วยเหลือและปรารณาของโยมพ่อสมศักดิ์วันดีท่านนี้นะโยมนะโยมอนุโมทนาบุญกับท่านด้วยช่วยอำนวยอวยชัยให้โยมพ่อสมศักดิ์วันดีนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ขอให้มีกำลังกายกำลังใจที่ดีเพิ่มพูนยิ่งขึ้นแล้วก็ให้มีความสุขมากๆนะโยมนะขออนุโมทนาสาธุวันนี้อาตมาภาพคงจะได้มาปรารภกับญาติโยมแต่เพียงเท่านี้นะโยมนะก็ถือว่าพลาดโอกาสที่จะนำบทกลอนดีๆของหลวงพ่อพระพิมลธรรมชอบอนุจารีมหาเถรราชบัณฑิตมาอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งโยมเพราะว่าพูดไปพูดมาแล้วมันยาวอาตมาภาพมีเรื่องพูดเยอะนะพูดน้ำไหลไฟดับพูดจนกระทั่งญาติโยมหลับไปหลายคนนะหลับจนกระทั่งลืมทำบุญกับอาตมาภาพก็มีแล้วก็หนีไปก็เยอะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าอาตมาภาพนั้นเป็นคนพูดตรงแล้วน้ำเสียงหนักแน่นบางทีญาติโยมอาจจะได้รับผลกระทบจากเสียงบ้างก็เลยหนีกันไปก็ต้องขออภัยขอเข้ามากันนะโยมนะยังไงก็อย่าโกรธอย่าแค้นอย่าเคืองกันแล้วกันก็ให้เพียงให้ญาติโยมได้เข้าใจนะว่าอาตมาภาพทำงานเนี่ยเพื่องานไม่ใช่ทำงานเพื่อใครถ้าอาตมาภาพทำงานเพื่อใครเนี่ยอาตมาภาพไม่ได้อยู่อย่างนี้หรอกโยมได้ดิบได้ดีมากกว่านี้เยอะแต่นั่นมันไม่ใช่อาตมาภาพไงก็เลยอยู่แบบเนี้ยไปไหนมาไหนก็นั่งรถเมล์เอานะไปทำงานที่สถานีก็รถเมล์เอาโยมขากลับสถานีก็มาส่งมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะชีวิตคนที่ไม่มีบารมีนะโยมนะก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่เข้าใจจะมาไม่ขออะไรมากหรอกขอเพียงแค่ความเข้าใจแค่นี้ก็เป็นบุญกับอาตมาภาพมากแล้วโยมครูบาอาจารย์ที่เป็นหัวหน้าสถานีวิทยุหลายๆสถานีเหมือนกันไม่ได้ขออะไรจากท่านเลยขอเพียงแค่เข้าใจพอแล้วอาตมาภาพไม่ต้องการอย่างอื่นนะโยมนะขอเพียงให้ได้ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่พอวันนี้เวลาของรายการหมดญาติโยมอาตมาภาพต้องขอสมมุติยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็ขออำลาญาติโยมไปแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอความสุข
ความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จักริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบคเดินทางตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามหรือฮอสพิทอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตจังหวัดปทุมธานีเพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 แห่งแรกของประเทศไทยที่อาคารดีลักซ์ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และได้รับผู้ป่วยตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาโดยโรงพยาบาลสนามได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดพร้อมจัดระบบการรับผู้ป่วยเวชภัณฑ์บุคลากรทางการแพทย์และนำหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์มาร่วมเพื่อให้แพทย์สามารถเข้าถึงผู้ป่วยได้โดยไม่ต้องสัมผัสหรืออยู่ใกล้มากเกินไปการดำเนินการนี้เป็นการนำร่องโดยโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติร่วมกับโรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โรงพยาบาลวชิระพยาบาลสามารถรองรับผู้ป่วยจำนวน308เตียงเพื่อลดความแออัดของโรงพยาบาลของรัฐทั้ง5แห่งซึ่งหลังจากผู้ป่วยเข้ารับการตรวจและพักดูอาการอย่างน้อย 48-72 ชั่วโมงแล้วพบว่าไม่มีภาวะวิกฤตที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจหรืออยู่ห้อง ICU ผู้ป่วยจะถูกนำมาส่งเพื่อพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้อย่างไรก็ตามหากผู้ป่วยเกิดวิกฤตจะมีแพทย์ฉุกเฉินคอยช่วยเหลือส่งตัวรักษาต่อในโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ซึ่งได้ขยายแผนกรองรับผู้ป่วยวิกฤตได้ถึง60คนใช้ระยะเวลาเดินทางในการเคลื่อนย้ายเพียง5นาทีทั้งนี้ที่ผ่านมาโรงพยาบาลได้สร้างการรับรู้เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินการของโรงพยาบาลสนามนี้
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดข้อกังวลจากชุมชนนักศึกษาที่พักอยู่ในอาคารหรือผู้ป่วยโดยอาคารดีลักซ์ที่จะปรับให้เป็นโรงพยาบาลสนามจะรับเฉพาะผู้ป่วยที่ส่งมาจากโรงพยาบาลที่ได้รับการรักษาจนอาการดีขึ้นแล้วผู้ป่วยจะถูกส่งมาในรถพยาบาลที่ฆ่าเชื้อและส่งเข้าโรงพยาบาลสนามทันทีสำหรับนักศึกษาหรือบุคลากรจำนวนหนึ่งที่พักในอาคารดีลักซ์นี้ได้ดำเนินการหาห้องพักใหม่ให้สำหรับบุคลากรที่อยู่อาคารใกล้เคียงมีการแยกส่วนโดยเด็ดขาดนายกรัฐมนตรีได้กล่าวขอบคุณและให้กำลังใจทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่บุคลากรทุกคนที่ดูแลผู้ป่วยอย่างดีตลอด 24 ชั่วโมงรวมทั้งขอบคุณนักศึกษาและบุคลากรที่เคยพำนักอยู่ในอาคารโดยชื่นชมในความเสียสละและตั้งใจร่วมมือกันเพื่อเอาชนะการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อภิสิทธิ์ จันเต็มรายงานรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่พบปะอสม.ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีตั้งเป้าหลังโควิด -19 คลี่คลายระบบสาธารณสุขของไทยต้องเป็นอันดับหนึ่งของโลกนายอนุทิน ชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยภายหลังลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ในการปฏิบัติงานเพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลอง 3 หมู่ 5 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีว่าประเทศไทยมีอสม.จำนวนกว่า 1 ล้านคนซึ่งบุคคลเหล่านี้ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการลงพื้นที่จัดการกับโรคโควิด -19 ตลอดจนช่วยทำความเข้าใจให้ประชาชนใช้ชีวิตถูกสุขลักษณะซึ่งการที่ประเทศไทยสามารถควบคุมไม่ให้การแพร่ระบาดในประเทศออกไปอย่างแพร่หลายได้นั้นเนื่องจากประเทศมีระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็งซึ่งนอกจากแพทย์และพยาบาลแล้วยังมีอสม.เฝ้าระวังด้วยซึ่งช่วยให้อัตราผู้ป่วยลดน้อยลงและในฐานะประธานสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปชส.พร้อมผลักดันให้อสม.เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อให้ได้สิทธิประโยชน์ต่างๆซึ่งตนพร้อมเป็นขวัญกำลังใจและขอให้ทุกคนมั่นใจในการบริหารจัดการของภาครัฐทั้งนี้ยืนยันว่าหากยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 จะยังไม่มีการคลายมาตรการต่างๆเพื่อเฝ้าระวังต่อและภายหลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายลงตนได้ตั้งเป้าไว้ว่าระบบสาธารณสุขของไทยจะต้องเป็นอันดับหนึ่งของโลกพร้อมกันนี้ยังขอแสดงความชื่นชมทุกฝ่ายที่ร่วมมือช่วยเหลือกันในทุกด้านซึ่งขณะนี้การลดการแพร่ระบาดกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้อย่างแน่นอนสิ่งที่ประเทศไทยมีแล้วประเทศส่วนใหญ่อื่นๆทั่วโลกไม่มีนอกจากแพทย์และพยาบาลคืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.อันนี้ต้องถือว่าเป็นจุดแข็งที่สุดของระบบการสาธารณสุขไทยนะครับการที่เราสามารถควบคุมไม่ให้การระบาดในประเทศเนี่ยออกไปอย่างแพร่หลายเหมือนที่อื่นๆได้ก็เพราะว่าระบบการสาธารณสุขของเราได้ให้อสม.ช่วยในการเฝ้าระวังหรือในบางครั้งถ้ามีผู้ที่ต้องเข้าไปกักกันตัวในท้องถิ่นในพื้นที่ภูมิลำเนาอสม.ก็จะเป็นผู้ช่วยแพทย์เป็นอย่างดีในส่วนของอสม.คลอง 3 จังหวัดปทุมธานีมีจำนวนประมาณ300คนจากทั่วประเทศซึ่งจะมีการลงที่พบปะคนในชุมชนโดยนำยารักษาโรคต่างๆไปมอบให้โดยเฉพาะผู้ป่วยเรื้อรังที่ต้องใช้ยาเป็นประจำโดยดำเนินการภายใต้มาตรการเชิงรุกป้องกันและเฝ้าระวังกว่า16หมู่บ้านรวมถึงเผยแพร่ความรู้ที่ถูกต้องในพื้นที่เสี่ยงด้วยขณะที่ภาพรวมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีพบว่ามีผู้ป่วยยืนยัน33คนทำการรักษาตัวอยู่18คนโดยยังไม่พบผู้ป่วยรายใหม่มาแล้วกว่า9วันซึ่งจังหวัดปทุมธานีจะพยายามรักษาสถิติให้ครบ14วันต่อไปกัญญาณัฐ พงษ์ธเนศ ภาคินรายงานโฆษกสบคแถลงวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม32คนนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบคแถลงสถานการณ์โรคโควิด -19 ว่าวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มทำให้ผู้เสียชีวิตสะสมยังคงเดิมที่47รายผู้ป่วยรายใหม่เพิ่ม32คนรวมผู้ป่วยสะสม 2,765 คนหายป่วยเพิ่มขึ้น141คนรวมผู้ที่หายป่วยแล้ว 1,928 คนโดย1ใน4ของผู้ป่วยอยู่ในช่วงอายุ 20-29 ปีเฉลี่ยอายุผู้ป่วยมากที่สุด39ปีซึ่งผู้ป่วยรายใหม่ส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพโดยเป็นผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้18รายสำหรับจังหวัดที่ไม่มีผู้ป่วยเพิ่มในช่วง14วันที่ผ่านมาอยู่ที่33จังหวัดขณะที่พื้นที่ภาคใต้มีตัวเลขผู้ป่วยเริ่มลดลงแล้ว
วันนี้141คนที่หายป่วยจากเมื่อวานนี้24ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับทำให้ตัวเลขสะสมของการหายป่วยไปอยู่ที่ 1,928 รายแล้วก็วันนี้ที่ชื่นใจอีกเหมือนกันไม่ต้องรายงานผู้ป่วยที่เสียชีวิตเลยนะครับยังเป็นศูนย์อยู่งั้นสะสมอยู่ที่47รายนะครับผู้ป่วยรายใหม่ที่รายงานเข้ามาคือ32รายทำให้ตัวเลขยืนยันสะสมตอนนี้อยู่ที่ 2,765 รายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดโครงการนำร่องชุมชนแรกพม.เราไม่ทิ้งกันบริเวณชุมชนรุ่งมณีพัฒนาเพื่อช่วยเหลือประชาชนปลอดภัยจากเชื้อโรคโควิด -19 นายจุติไกรเลิกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือชุมชนรุ่งมณีพัฒนาเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครเปิดโครงการนำร่องชุมชนแรกพม.เราไม่ทิ้งกันตามแนวคิดสำรวจให้พบจบที่ชุมชนด้วยการจัดตั้งศูนย์ชุมชนสู้ภัยโควิด -19 และโรงอาหารกลางของชุมชนจากเป้าหมาย286ชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวว่าเป็นการให้ความช่วยเหลือประชาชนทั้งการจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดการให้ความรู้ในการป้องกันโรคโควิด -19 และการให้คำปรึกษาต่างๆกรณีผู้ที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาล 5,000 บาทซึ่งมีระยะเวลาดำเนินการ10วันระหว่างวันที่ 20-30 เมษายนโดยจะแบ่งทีมลงพื้นที่เป็น7ทีมทีมละ4ชุมชนต่อวันเนื่องจากชุมชนเป็นจุดเสี่ยงหนึ่งในการนำเชื้อโรคไปแพร่ให้กับคนในบ้านเรือนซึ่งพื้นที่กรุงเทพมหานครมีประชาชนหลายพันครัวเรือนจึงต้องเร่งแก้ปัญหาหลังประชาชนส่วนใหญ่ไม่กลัวป่วยตายแต่กลัวอดตายมากกว่าถือเป็นความคิดที่ผิดเพราะหากมีคนในชุมชนป่วย1คนจะแพร่เชื้อโรคได้ถึง70คนดังนั้นใน1เดือนสามารถแพร่เชื้อโรคได้กว่า 4,000 คนจึงต้องป้องกันไว้ก่อนตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขเพราะขณะนี้เชื้อโรคโควิด -19 ยังไม่มียารักษาและไม่มีวัคซีนมีเพียงยาต้านไวรัสเท่านั้นจำเป็นที่ประชาชนทุกคนต้องรักษาและระมัดระวังตนเองให้ดีที่สุดกระทรวงการพัฒนาสังคมและก็กรมอนามัยนั้นจะเข้าบุกไปหาทุกชุมชนเพื่อไปทำความเข้าใจแล้วก็ป้องกันแล้วก็ช่วยเหลือเยียวยาในชุมชนนะครับว่าชุมชนมีปัญหาอะไรที่อยู่ในข้อภารกิจของกระทรวงการพัฒนาสังคมเราก็จะทำเต็มที่เรายืนยันว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีทุกอย่างที่มีผู้ร่วมบริจาคนั้นจะนำมาสู่ถึงมือประชาชนตามชุมชนซึ่งเป็นกลุ่มที่เสี่ยงที่สุดเพราะมีความแออัดสูงนะครับเราเห็นต่างประเทศมาแล้วที่มีความเสี่ยงในชุมชนเราก็เลยเข้ามาก่อนที่ปัญหาจะเกิดนะครับสำหรับชุมชนรุ่งมณีพัฒนาถือเป็นชุมชนนำร่องทำโครงการชุมชนปลอดภัยห่างไกลโควิด -19 ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทั้งการปลูกผักสวนครัวเลี้ยงปลาและสร้างครัวกลางปีพันธ์ยังเทียนรายงานแม่ทัพภาคที่ 4 ยืนยันบูรณาการร่วมกับ 5 จังหวัดภาคใต้เตรียมพร้อมคัดกรองคนไทยเดินทางกลับจากประเทศมาเลเซียไว้พร้อมแล้วรวมทำความเข้าใจประชาชนในพื้นที่ที่เกี่ยวกับมาตรการคัดกรองและกักตัวที่รัดกุมตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาค 4 กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมคัดกรองคนไทยเดินทางกลับจากประเทศมาเลเซียว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ได้บูรณาการร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 5 จังหวัดภาคใต้เพื่อตรวจคัดกรองป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ไว้พร้อมทั้ง 5 ด่านแล้วได้แก่ด่านสะเดาจังหวัดสงขลาด่านสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสด่านเบตงจังหวัดยะลาด่านท่าเรือตำมะลังจังหวัดสตูลและด่านวังประจันจังหวัดสตูลโดยแต่ละวันจะมียอดรับวันละไม่เกิน350คนจากสถานที่รองรับที่เตรียมไว้ 5,000 คนซึ่งไม่น่ามีปัญหาอะไรพร้อมยืนยันทุกคนที่เดินทางกลับเข้ามาจะต้องเข้าสู่กระบวนการคัดกรองและกักตัวตามขั้นตอนที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดสำหรับในส่วนของการป้องกันการลักลอบผ่านแดนโดยช่องทางธรรมชาตินั้นที่ผ่านมามีการสนธิกำลังของตำรวจและทหารตั้งด่านตรวจตามช่องทางธรรมชาติทั้ง96แห่งตลอด24ชั่วโมงทำให้สามารถจับกุมผู้ลักลอบเข้าไทยได้240คนซึ่งได้ดำเนินการตามกฎหมายและเข้าสู่กระบวนการคัดกรองกักตัวตามขั้นตอนไม่มีปัญหาอะไรเช่นกันคนไทยที่กลับมาตามปกติตามหลักฐานที่รัฐบาลบอกไว้ก็ไม่เป็นปัญหาครับจะต้องเข้ากระบวนการคัดกรองทุกคนนะครับไม่เว้นพร้อมกับก็นำไปสู่โลคอลควอรันทีนของจังหวัดต่างๆที่บุคคลพวกนี้อยู่ผมยืนยันอีกครั้งเลยว่าด่านป้องกันชายแดนต่างๆเนี่ยทุกจุดเนี่ยเราจะซีนอย่างดีที่สุดเพื่อไม่ให้ใครหลุดรอดมาไปเผยแพร่โรคให้ได้แล้วก็ขอฝากพี่น้องประชาชนนะครับต้องดูแลเอาใจใส่ในหมู่บ้านตนเองถ้ามีใครปกติหรือเข้ามาโดยไม่รู้สวัสดีครับท่านผ
ผู้ฟังที่เคารพการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดวิทยากรนำหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาเชิญชวนท่านได้คิดได้พิจารณาเป็นการเพิ่มพูนปัญญาบารมีในท่ามกลางบรรยากาศของโลกที่เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียนหลายประเทศก็ติดเชื้อโควิด -19 ทั้งรักษาหายตายแล้วก็รักษาในส่วนของการเยียวยาของแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ทั้งภายในประเทศไทยและต่างประเทศจะกลายเป็นอดีตที่เกิดเหตุเรื่องของโลคพยสนะความเสื่อมพอมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนที่เป็นเชื้อโรคนะครับที่เกี่ยวกับไวรัส 2019 นะครับที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ในช่วงปี 2563 ต้นปีแม้วันนี้กำลังมีเหตุการณ์และส่วนหนึ่งก็กลายเป็นอดีตเป็นวันเดือนที่เป็นอดีตไปแล้วแล้วกำลังจะเป็นวันเดือนปีที่ เป็นจะมาถึงในวันข้างหน้าอย่างไรก็ตามสถานการณ์จะรุนแรงหรือจะคลี่คลายลงไปในทางที่ดีอย่างไรก็อยู่ในการบริหารการจัดการด้านสาธารณสุขของโรคของประเทศหรือของอนามัยโรคอนามัยประเทศและผู้นำของแต่ละประเทศจะควบคุมสถานการณ์กันอย่างไรก็ดังที่ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรได้พูดถึงเรื่องของอริยสัจสี่ความจริงสี่อย่างที่พระอริยเจ้าเข้าไปรู้แล้วใช้ศัพท์ที่พูดติดปากว่าทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรคนั้นก็เป็นธรรมชาติเหตุของทุกข์นั้นก็คือสมุทัยความอยากความต้องการเป็นเหตุของความทุกข์เมื่อเกิดความอยากความต้องการความปรารถนาก็ทำให้มีทุกข์เป็นผลมีความอยากเป็นเหตุส่วนมรรคเป็นทางที่จะดับทุกข์นั้นก็คือเรื่องของศีลสมาธิปัญญาก็จะพูดกันในกลุ่มของพี่น้องชาวพุทธทั่วโลกชาวพุทธในประเทศไทยหรือผู้ที่เข้าไปเข้าใจคำว่ามรรคคือทางคำว่ามรรคะหรือว่ามรรคมรรคแปลว่าทางนั้นจะเป็นทางที่จะเป็นเหตุไปสู่ความดับทุกข์ก็คือนิโรธความดับทุกข์ที่แท้จริงดังนั้นรวมแล้วก็เป็นอริยสัจสี่เป็นความจริงที่พระอริยเจ้าเข้าไปรู้เข้าไปแทงตลอดวันนี้ทุกข์ในอริยสัจที่เราพูดกันข้อแรกนั้นเป็นตัวผลก็เกิดมาจากความไม่รู้ได้แก่อวิชชาที่เข้าไปครอบงำความไม่รู้นี้เองทำให้เรากระสับกระส่ายความทำให้เกิดความทะยานอยากเรียกว่าตัณหาที่เราต้องการดังนั้นอวิชชาความไม่รู้นี้ก็เหตุมาจากที่รู้ผิดนั่นแหละเรียนศาสตร์ผิดก็ไม่ใช่ศาสตร์พ้นทุกข์แต่เป็นศาสตร์ที่ประกอบอาชีพไม่สามารถจะร่วงพ้นจากความทุกข์ได้ศาสตร์108ศาสตร์ที่เราศึกษากันทั้งฝ่ายโลกแล้วก็ฝ่ายธรรมะรู้เพียงอย่างเดียวไม่ได้นำสู่การปฏิบัติรู้เฉยๆก็เป็นความรู้เป็นการนำไปประกอบอาชีพเป็นปริญญาบัตรเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงชีพประกอบอาชีพไม่ใช่ทางพ้นทุกข์เรียกว่ารู้ไม่จริงเป็นความไม่รู้ไม่จริงก็คืออวิชชาครอบงำความไม่รู้นั้นครอบงำนะครับท่านผู้ฟังวันนี้โลกทัศน์ค่านิยมของคนในโลกใบนี้กำลัง
เรียกว่าหลงทางแล้วก็ไม่ถามไถ่คือผู้รู้ที่เดินทางไปแล้วเรียกว่าเป็นมัคคะส่วนที่หลงทางก็เป็นอมัคคะเป็นไม่ได้เดินทางที่ถูกต้องไปสู่ความหลุดพ้นจากกองทุกข์ระหว่างมัคคะทางที่ถูกต้องกับอมัคคะทางที่ไม่ถูกต้องก็เป็นข้อขัดแย้งกันในศาสตร์ที่เราได้ศึกษากันซึ่งเป็นศาสตร์ทางโลกที่ทำให้เราได้นำไปประกอบอาชีพมีก่อเกิดรายได้มีความรู้ความสามารถในศาสตร์นั้นๆทำให้เราได้ทะเยอทะยานอยากได้อยากมีอยากเป็นต่างๆก็ทำให้ทุกข์ตามมาวันนี้หรือวันหน้าจะมีโรคภัยไข้เจ็บก็ดีจะมีเหตุเพศภัยใดๆก็ตามเกิดขึ้นก็ยังต้องถูกอวิชชาครอบงำซึ่งเป็นความทุกข์กายทุกข์ใจไม่มีที่สิ้นสุดดังนั้นความทุกข์ที่เกิดขึ้นความทุกข์ที่ทำให้มนุษยชาติชาวโลกบนโลกกลมๆใบนี้หรือความทุกข์ของมนุษย์ที่เป็นเทวดาอินพรหมยมยักษ์ก็ตามก็ถูกครอบงำด้วยอวิชชาจึงเป็นทุกข์เป็นความรู้ที่รู้ไม่จริงเป็นความรู้ที่ไม่สามารถจะหลุดพ้นจากกองทุกข์ได้ดังนั้นความรู้ที่แท้จริงก็คือปัญญาที่เข้าไปรู้ในมรรคศีลสมาธิปัญญาเหล่านี้นะครับก็จะก้าวล่วงจากกองทุกข์ก็เข้าหลักของพระไตรลักษณ์ทุกขังความเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้อนิจจังความเป็นอนิจจังไม่เที่ยงอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ก็เป็นเรื่องของนักปราชญ์ราชบัณฑิตผู้มีปัญญาที่จะเข้าไปรู้เราให้ข้ออุปมาเหมือนเขาวัวมีสองเขาขนวัวนั้นมีมากเต็มตัวดังนั้นผู้ที่ถูกครอบงำด้วยอวิชชาจึงมีมากเหมือนขนวัวส่วนเขาวัวนั้นผู้ที่มีปัญญาเป็นนักปราชญ์ที่แท้จริงเป็นผู้ที่เป็นบัณฑิตอย่างแท้จริงผู้รู้ว่าสิ่งไหนอยู่ในวิสัยที่จะแก้ทุกข์ได้หลุดพ้นจากกองทุกข์ได้ก็มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและเหล่าอริยสงสาวกทั้งหลายก็ในเวลานี้พระพุทธศาสนาสอนให้เราเข้าไปให้ความสำคัญกับการเกิดแก่เจ็บตายหรือว่าความแก่ความเจ็บความตายที่มาถึงเราเห็นคนตายด้วยโรคโควิด -19 ก็ดีหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอุบัติเหตุต่างๆเหตุเพศภัยต่างๆทำให้อายุเหล่านั้นแทนที่จะมีอายุยืนยาวนานก็มีอายุไปไม่ยาวนานมีอายุยืนยาวนานก็อยู่อย่างแสนทรมานทุกข์กายทุกข์ใจพระพุทธศาสนาที่ผ่านมาแล้วมีคำสอนหรือที่เป็นคำสอนในปัจจุบันสอนให้เข้าไปดูยอมรับคอยฝึกฝนเผชิญหน้ากับความจริงของชีวิตว่าเราเกิดมาจริงเป็นเทวทูตเตือนว่าคนเกิดมาก็จะมีความทุกข์เป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะมีความทุกข์เป็นคนวัยกลางคนวัยทำงานก็มีความทุกข์วัยผู้สูงอายุแก่ชราก็มีความทุกข์นะครับทุกข์ทางกายทุกข์ทางใจความจริงของชีวิตที่เกิดขึ้นกับวัยเด็กวัยกลางคนหรือวัยแก่ชราก็ตามความจริงเหล่านี้ปรากฏให้เราปรากฏกับคนทุกเพศทุกวัยบางคนบางท่านก็เสียชีวิตเกิดมาได้ไม่นานอยู่ในท้องของแม่ก็เสียชีวิตไม่ได้คลอดออกมาบางคนคลอดออกมาแล้วไม่กี่วันกี่เดือนกี่ปีก็เสียชีวิตบางคนกำลังเป็นเด็กหญิงเด็กชายน่ารักของพ่อของแม่ของญาติพี่น้องก็เสียชีวิตบางคนเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เสียชีวิตบางคนวัยทำงานก็เสียชีวิตบางคนวัยชราแก่ตัวมาก็เสียชีวิตนะครับตามวัยเป็นความเสื่อมดังนั้นคนทุกคน
บนโลกใบนี้ถ้ามองโลกในแง่ร้ายก็เรียกว่าก็จะไม่พบความจริงมองในแง่ดีก็จะเห็นว่าอะไรดีๆมีอยู่บนโลกใบนี้ก็จะเกิดสติปัญญารอบคอบนะครับถ้ามองโลกในแง่เรื่องของประชาธิปไตยเผด็จการเรื่องอธิปไตย3อย่างที่เราได้เคยรู้กันมาโลกาธิปไตยเป็นใหญ่โดยโลกในส่วนของอัตตาธิปไตยเป็นใหญ่โดยตัวตนเป็นใหญ่แล้วก็ธรรมาธิปไตยมีธรรมะเป็นใหญ่อธิปไตยที่ถูกต้องก็คือมีธรรมาธิปไตยก็เรียกว่าไม่ได้มองโลกในแง่ดีเสียทั้งหมดก็ไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายเสียทั้งหมดเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิดูก่อนภิกษุทั้งหลายเจตนานั่นแหละเป็นตัวกรรมก็คงจะต้องใช้สติปัญญาไม่ใช่มองคนในแง่ร้ายในแง่ลบหรือมองในแง่ดีอย่างเดียวคนเราก็มีการทำดีบ้างทำชั่วบ้างไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือเป็นคฤหัสถ์ทำดีส่งเสริมคนทำดีก็มีกำลังใจคนทำความชั่วก็เรียกว่าลืมตัวลืมหูลืมตาคิดว่าตนเองอาศัยเพศที่มีอยู่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีอยู่ว่าชาวโลกเขาจะยอมรับไม่ยอมรับก็เรียกว่าปิดบังความจริงความลับไม่มีอยู่ในโลกดังนั้นเราอยู่บนโลกใบนี้สังคมจะยอมรับหรือสังคมไม่ยอมรับนั้นก็อยู่ที่พฤติกรรมของตัวท่านเองจะเป็นคนชนชาติใดในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ตามจะนับถือศาสนาใดๆในคำสอนในศาสนาใดๆสังคมของคนที่เป็นศาสนิกในศาสนานั้นๆจะยอมรับหรือไม่เมื่อสังคมที่เขาเข้าใจที่เป็นสังคมของบัณฑิตก็ทำให้เกิดความถูกใจอยู่กันอย่างอบอุ่นปลอดภัยถ้าอยู่ในสังคมคนพาลหรือว่าใช้ศัพท์หยาบๆว่าอยู่ในสังคมคนพาลสันดานหยาบก็ใช้อัตตาธิปไตยเป็นนักเลงโตนักเลงหัวไม้หรือว่าใช้เผด็จการครอบงำก็บางคนถูกล้างสมองเป็นเหยื่อของความคิดที่ผิดก็เป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตัวตนของท่านเองแล้วก็ไปทำลายคนอื่นทำลายสังคมให้ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันก็เป็นเรื่องราวที่เรามองอะไรมองคนไม่ดีเป็นศัตรูหรือมองศัตรูเป็นมิตรมองมิตรเป็นศัตรูก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องของเครื่องเศร้าหมองใจในกิเลส 1,500 ตัณหา 108ถ้าเราไปดูภาพยนตร์จีนก็มีเรื่องของการล้างแค้นบุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่ามีศัตรูไม่มีที่สิ้นสุดชนะก็ก่อเวรศัตรูก็จองล้างจองผลาญแก้ที่จะทำร้ายจ้องจะทำร้ายดังนั้นทั้งมิตรทั้งศัตรูนั้นก็ประจนกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเรียกว่าเวร5ข้อ5ประการในทางพระพุทธศาสนาก็คือทำผิดศีล5วันนี้เราทำผิดศีล5ข้อใดข้อหนึ่งหรือทั้ง5ข้อเราก็จะมีเวรเรียกว่ามีศัตรูมากนะครับเรียกว่าฆ่าสัตว์ก็เป็นศัตรูรักทรัพย์ก็เป็นศัตรูประพฤติผิดในกามก็เป็นศัตรูของคู่ครองชายหญิงของหนุ่มสาวกล่าวคำเท็จก็เป็นศัตรูของการที่จะไม่ไว้วางใจไม่เชื่อถือคนกล่าวเท็จอยู่บ่อยๆจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์กล่าวเท็จอยู่บ่อยๆก็ขาดความเคารพขาดความนับถือไม่เชื่อถือเป็นครูบาอาจารย์ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ไม่เชื่อถือเป็นผู้บริหารบ้านเมืองระดับประเทศระดับภาคระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับ
ตำบลระดับหมู่บ้านหรือในท้องถิ่นในส่วนของสถาบันครอบครัวก็ตามผู้นำครอบครัวหรือผู้ที่อยู่ในครอบครัวนั้นเรียกว่าโกหกบ่อยๆพูดจาเคยชินเคยปากหลอกลวงซึ่งหน้าหลอกลวงลับหลังที่เป็นคดีความกันในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการโจทก์ที่เป็นการโจทก์กันแต่ความกันทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันก็เรียกว่าเวลีจากการพูดนี่ก็เป็นปัญหาแล้วพูดไม่ตรงตามความเป็นจริงมีผลพวงไปถึงพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อด้วยก็มีศัตรูรอบด้านดังนั้นวันนี้แม้ข้อสุดท้ายสินข้อที่5เครื่องดองของเมาจะเป็นการสร้างเวรสร้างศัตรูขาดสติในการที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือยาเสพติดเสพยาเสพติดแล้วก็เป็นเวรไม่ต้องไปสู้กับใครไม่ต้องไปชนะกับใครนะครับเวรรอบตัวรอบข้างจากการทำผิดศีลทั้ง5ข้อถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเป็นนิติรัฐที่จะกำหนดเป็นกฎหมายคดีความต่างๆเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นมากมายทีเดียวนะครับท่านผู้ฟังเพราะคนทำผิดซึ่งเป็นกรอบของการที่จะเวรภัยจะได้ลดน้อยลงหลังจากเราไม่ฆ่าสัตว์เราไม่ฆ่าเขาก็ไม่ฆ่าเราไม่ลักขโมยสิ่งของของเขาก็ไม่มีใครมาลักขโมยสิ่งของของเราไม่ได้ทำผิดในคู่ครองของใครก็เรียกว่าพึงพอใจในคู่ครองชายหญิงก็ไม่มีเวรไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องของคนรักของคู่ครองไม่กล่าวคำเท็จไม่กล่าวคำหยาบไม่พูดเรียกว่าพรุษวาทคำหยาบคำด่าพูดเพ้อเจ้อดังนั้นทางปากนี้ก็เป็นการสร้างเวรเหมือนกันแล้วก็ที่แทนปากก็คือเอกสารหรือข้อความที่เขียนในโซเชียลทั้งหลายในออนไลน์ทั้งหลายก็เป็นเรื่องเป็นราววันนี้เราหวังว่าเราจะชนะความเราจะชนะเวรไม่มีเวรหมดเวรหมดภัยก็ต้องเข้าหันหน้าเข้ามารักษาศีล5เพื่อตนเองเรามีศีล5ข้อ5ประการได้มากข้อเท่าไหร่เราก็เป็นผู้ชนะที่ไม่มีใครเป็นเกราะป้องกันอันตรายที่ชนะอย่างแท้จริงดังนั้นวันนี้เรายังเอาชนะโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียนเราไม่ได้ทั้งภายในประเทศไทยหรือต่างประเทศเช่นโรคร้ายอย่างในยุคอดีตจนถึงปัจจุบันใครเป็นโรคมะเร็งก็จะตายก็จะกล่าวว่าตายแน่หรือเป็นโรคเอดส์หรือโรคโควิด-19 ตายบ้างไม่ตายบ้างแต่ในสมัยก่อนพอประชาชนคนไทยหรือชาวต่างชาติรู้เข้าว่าคนนี้เป็นมะเร็งจะตายช้าจะตายเร็วเท่านั้นที่จะหายจะเบาบางไปก็มีแต่จะหายหรือไม่หายนั้นก็อยู่ในวิสัยของแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์การแพทย์วันนี้คนที่เราไปสร้างศัตรูเป็นศัตรูกับใครก็เหมือนคนที่เป็นเวรีบุคคลไปจ้องที่จะขัดแย้งกันทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มีที่สิ้นสุดเรียกว่าไปลุกลานเป็นพวกลุกลานอาณาจักรไปลุกลานในยุคอดีตที่เป็นการยุกลานเพื่อทำสงครามแย่งชิงแผ่นดินจะได้เป็นมหาอำนาจเป็นใหญ่อย่างไรก็ไม่พ้นความตายเมื่อมีศัตรูมากก็จะหาความยุติธรรมไม่ได้คำว่ายุติธรรมก็เกิดจากการที่ลำเอียงเพราะรักเป็นพวกของตนเองเป็นกลุ่มที่ตนเองอยู่ร่วมกันรักกันก็ลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะชังเพราะเป็นศัตรูกันขัดแย้งกันตลอดเวลาดังนั้นเรื่องของลำเอียงเพราะรักก็ไม่ดีลำเอียงเพราะชังก็ไม่ดีลำเอียงเพราะหลงไหลก็ไม่ดีลำเอียงเพราะโก
กลัวภัยกลัวอิทธิพลก็ไม่ดีดังนั้นอคติทั้งสี่นั้นจึงเสียความยุติธรรมเรียกว่าเสียการปกครองวันนี้ใครที่จะเป็นวีรบุรุษวีรสตรีถ้ายังมีความลำเอียงอยู่ก็คงเป็นวีรบุรุษวีรสตรีในนามเพราะว่าตั้งตนเองเป็นวีรบุรุษเป็นวีรสตรีไม่มีใครยกย่องเทิดทูนแต่เป็นการยกย่องเทิดทูนประกาศออกมาจากตนเองไม่ใช่ให้ภาคประชาชนภาคประชาสังคมหรือคนในสังคมยอมรับวันนี้เราจะรวมกลุ่มอยู่กับสังคมใดถ้าเรามีศัตรูมากเราก็อยู่อย่างเรียกว่ากินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับระแวดระวังคนที่คิดร้ายคิดจะมาทำร้ายตนเองถ้าเรามีมิตรผูกมิตรไมตรีสังคมกับคนดีๆอยู่ร่วมกับคนดีๆมีมิตรสหายมากมายก็เรียกว่านอนก็ไม่ต้องผวาเพราะว่าทุกคนนั้นอยู่กันแบบมิตรแบบฉันพี่ฉันน้องวันนี้การปกครองในระบอบเผด็จการก็ดีระบอบประชาธิปไตยประชาชนเป็นใหญ่หรือผู้นำผู้มีอำนาจเป็นใหญ่ก็ไม่พ้นเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นทุกข์ใครก็อยู่ในสังคมนี้ยาวนานไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเผด็จการหรือประชาธิปไตยถ้าเราหันกลับมามองตามหลักทางพระพุทธศาสนาก็ให้เราได้คิดเห็นความจริงของชีวิตว่าเราเกิดมาจริงเป็นหนุ่มเป็นสาวแก่เฒ่าชราแล้วก็ตายไปจริงไม่มีใครเอาอะไรได้จะเป็นคนยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมก็ล้วนแต่มีความตายไปเบื้องหน้าแต่เมื่อก่อนที่จะสิ้นลมละสังขารไปจากโลกนี้แล้วเรียกว่าสิ้นชีวิตแล้วมรณะแล้วตายแล้วใครในสังคมคิดถึงบ้างพูดถึงบ้างพูดถึงในสิ่งที่ดีงามของคนที่ตายไปว่าเขาเคยเป็นคนดีทำความดีเป็นผู้บริหารบ้านเมืองที่ดีเป็นคนดีสีสังคมก็ยังตราตรึงอยู่ในจิตใจแต่ถ้าในทางตรงกันข้ามเป็นโจรเป็นมหาโจรเป็นคนอันธพาลเป็นนักค้ายาเสพติดเป็นผู้ทุจริตคอร์รัปชันเป็นโจรในเครื่องแบบเป็นโจรในผ้าเหลืองเป็นโจรคือพระราชาเป็นผู้ที่เรียกว่าโจรคือพระราชาโจรป่าที่จี้ปล้นสะดมยามทุกข์ยากยามลำบากในยุคที่เกิดโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนใช้ความเบียดเบียนคือความยากจนหรือข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจตกสะเก็ดก็มีโจรเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะว่าเป็นโจรเพราะว่าไม่มีจะกินไม่มีจะใช้ในส่วนความเดือดร้อนเกิดขึ้นในสถาบันครอบครัววันนี้เมื่อสถาบันครอบครัวเดือดร้อนก็ไปสู่สถาบันสังคมที่กว้างออกไปในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอในจังหวัดในประเทศแล้วก็ไปทั่วโลกบนโลกใบนี้ดูตัวอย่างโรคไวรัสโควิด -19 เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นก็เยียวยากันล้มหายตายจากกันไปเป็นภาพที่เราเห็นแล้วเข้าใจแล้วก็สะเทือนใจสำหรับผู้ที่ได้ติดตามข่าวสารแม้ว่าเรื่องราวของไวรัสโควิด -19 จะกลายเป็นอดีตและกำลังเกิดขึ้นและจะเกิดขึ้นเป็นอนาคตก็จะจบสิ้นลงอย่างไรจะคลี่คลายลงอย่างไรนั่นก็อยู่ในวิสัยของการบริหารจัดการด้านสาธารณสุขด้านอนามัยแล้วก็การบริหารของแต่ละประเทศของผู้นำของแต่ละประเทศและผู้นำในระดับต่างๆวันนี้เราทุกข์กายทุกข์ใจเพราะโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนวันนี้เราจะสุขกายสุขใจเพราะว่าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนจะอยู่ร่วมกันในสังคมแบบหันหน้าเข้าหากันเรียกว่า
เห็นเขาทุกข์ก็ช่วยเหลือเห็นเขาสุขก็ยินดีปรีดาวันนี้เราเห็นเขาทุกข์เราก็แบ่งปันน้ำใจให้ข้าวให้น้ำให้การช่วยเหลือในสิ่งต่างๆสิ่งที่เราหมอเบอร์ให้ลักกินเขานึ่งวันหนึ่งหมอไปป้าเข้าใจอันนี้ถือว่าหมอมาหันเนยโลวันพุกวัดได้แล้วเนยเมื่อเขากินข้าวนึ่งคนตะก่อนเพิ่นบอกว่าถ้าคนไหนกินข้าวนึ่งเนี่ยพี่น้องตะลุมาป้าแข็งแห้งตั้งเนี่ยมีพละกำลังเนี่ยการกำหิวมันเลยมันอิ่มแน่นแต่หมอหูมันไปเป็นอย่างไรไม่ได้ในเปิ้นเมื่อกินนะฮะว่าสารมันหนักนี่โปรตีนมันสูงนะอันนี้เป็นนั่นนี่มันเอาไปชอบฟังอ่ะเนี่ยเวลาเจ็บเป็นอย่างบล่ำไปหาหมอนะประเด็นนี้พลิกเป็นวัดทำนั่นเนี่ยพอเอาบล่ำไปหาหมอตึ้มไปกันไปหนีไม่พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายสิ่งที่เป็นความดีที่เราจะกระทำให้กับตัวตนของท่านคนในครอบครัวสถาบันสังคมในระดับต่างๆขอให้ท่านได้ปราศจากโลคาพยาธิหันหน้าเข้าหากันช่วยเหลือกันอยู่ในพรหมวิหารธรรมสุขกายสุขใจโดยทั่วหน้ากันทุกรูปทุกนามสวัสดีครับพี่น้องศรัทธาของวัดป่าแดงมหาวิหารทุกหลังคาเรือนญาติธรรมทางใกล้ทางไกลก็สามารถร่วมบุญในการปฏิสังขรณ์บันไดหน้าของวัดป่าแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ปัจจุบันก็มีอาจารย์พระครูโคสิทธิ์ปริยัตยาภรณ์เป็นเจ้าวาดวัดป่าแดงมหาวิหารเป็นเจ้าคณะตำบลสุเทพเขต 1พร้อมด้วยศรัทธาของวัดป่าแดงทุกหลังคาเรือนก็พร้อมใจกันบูรณะปฏิสังขรณ์บันไดนาคซึ่งเป็นบันไดประวัติศาสตร์ของวัดป่าแดงมายาวนานสอบถามรายละเอียดร่วมทำบุญได้ที่อาจารย์พระครูโคสิทธิ์ปริยัตยาภรณ์0818815690ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์โครงการอนุรักษ์บูรณะพระวิหารหลวงวัดพระสิงห์วรมหาวิหารตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับกรมศิลปากรมีกำหนดบูรณะพระวิหารหลวง7สิงหาคม2562ถึง1มิถุนายน2563ก็ใช้เสียงนี้เชิญชวนท่านผู้ใจบุญใจกุศลเชิญศรัทธานักศิลป์นักบุญทั้งหลายร่วมบุญร่วมกุศลในคราวครั้งนี้ได้ทุกๆวันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ด้วยทางหลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอหางดงเจ้าวาดวัดหนองตองตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่แจ้งข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์โครงการต่อเนื่องการก่อสร้างที่พักกายโรงพยาบาลทางเลือกเนื้อที่10 ไร่ที่พักใจสถานที่ปฏิบัติธรรมศึกษาธรรม3 ไร่ใช้กองทุนจากศรัทธาผู้ใจบุญใจกุศล 1,561 จนถึงปัจจุบันต่อเนื่องจนกว่าจะแล้วเสร็จท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและร่วมทำบุญได้ที่หลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณ053-464-154 0819503471ได้ทุกวันสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็นำสาระธรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายมาแบ่งปันให้ท่านได้คิดได้พิจารณากันก็ในสารธรรมที่เราได้ประสบเจอกันจากเรื่องราวในอดีตที่ผมเกษตรเพชรสำริดได้นำเล่าไปแล้วเรื่องของโลคะพยาสนะความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก็มีในอดีตและก็มีในปัจจุบันและก็จะมีต่อไปในอนาคตวันนี้โรคที่รักษาหายก็มีที่รักษาไม่หายก็มีบางโรคภัยที่เกิดขึ้นรักษาหายบ้างไม่หายบ้างดังนั้นถ้าเรามาพิจารณาเรื่องของ
โรคภัยไข้เจ็บเรียกว่าการเจ็บป่วยเจ็บไข้ไม่สบายนั้นก็เป็นวิสัยของหมอที่เยียวยาหรือว่าวิทยาศาสตร์การแพทย์ทั้งนายแพทย์แพทย์หญิงแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับในระดับที่ ไหว้สาในปารมีธรรมพระเถระครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกตนทุกองค์ขอสวัสดีพี่น้องท่านผู้ฟังพ่อน้อยพ่อหนานพ่ออุ้ยแม่อุ้ยที่รับฟังรายการจากสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมขึ้นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมFM 104.50 เมกะเฮิรตซ์จากวัดไฟหินและก็สถานีวิทยุคลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิตซึ่งได้รับการอนุเคราะห์เมตตาจากท่านผู้อำนวยการสถานีก็ได้นำเอาเสียงรายการนี้เผยแผ่สู่พี่น้องท่านผู้ฟังทางสถานีหนึ่งสถานีวิทยุคลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิตตั้งอยู่วัดหลวงป่าแดงพี่น้องท่านผู้ฟังวัดหลวงป่าแดงหมู่ที่14ตำบลสุเทพก็ใกล้ๆกันกับวัดไฟหินก็ด้วยความเมตตาจากท่านผู้อำนวยการสถานีเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงไปถึงบ่าย3 โมงก็มาพบปะกับพี่น้องท่านผู้ฟังในรายการสาระธรรมกรรมเก่าและก็สาระสปะร้อยงานปันเรื่องโดยก้าวกับผมพ่อหลวงสว่างธาตุอินจันทร์
ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินทางวัดใกล้ๆกันกับวัดไฟหินก็ด้วยความเมตตาจากท่านผู้อำนวยการสถานี เสียงมากวดกัน ก็เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลานี้ไปจนถึงบ่าย3 โมงพี่น้องท่านผู้ฟังเขาก็จะมาปะกันทางสถานีวิทยุแห่งนี้ แล้วก็ส่วนภาคกลางคืนก็ต้องขอสุมากับพี่น้องท่านผู้ฟังตัวว่าในช่วงระยะเนี้ยรายการภาคกลางคืนยังมาพบปะกับพี่น้องท่านผู้ฟังบ่ได้เตื้อเพราะว่าต้องพักผ่อนพี่น้องท่านผู้ฟังหมอเพิ่นให้พักผ่อน ยังบ่ให้ดำเนินรายการก็ต้องขอสุมาภัยกับพี่น้องท่านผู้ฟังที่รับฟังรายการของพ่อหลวงแล้วก็คอยติดตามแล้วก็แจ้งมาว่าไรหาไหนก็ได้ไรซ้อหาที่ไหนตึมปะมาออกรายการละการประเดียวเนาะ อันออกนี่หมอออกแต่ว่าเข้าจัดรายการอยู่แต่ภาคกลางคืนนี่ไม่ได้จัดก็กำลังรอให้โรคโควิดเนี่ยมันว่างลงพ่องมันห่างไปพ่องเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังก็จะไปอู้กับหมอหำกำว่าจะขอจัดรายการเมื่อคืนขอยุดยาที่มันกินแล้วมันจะรับก็จะได้พบปะกับพี่น้องท่านผู้ฟังในภาคกลางคืนในช่วงนี้ก็อาจจะมาปะกับพี่น้องท่านผู้ฟังในวันอาทิตย์แล้วก็วันเสาร์นี่ตั้งแต่เวลา4 โมงไปถึง6 โมงแมลงก็จะมาพบปะกันโดยนำเอาสาระสปะร้อยอันปันเรื่องมาเล่าโอ้สู่กันฟังก็มาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องท่านผู้ฟังหลังจากพี่น้องท่านผู้ฟังได้ฟังสาระธรรมะต่างๆจากทางสถานีจากผู้จัดรายการหลายๆรายการช่วงนี้ก็มาฟังชาวบ้านมาพบปะกับพี่น้องท่านผู้ฟังก็อาจจะนำเอาสาระสปะมาเล่าอู้สู่กันฟังสิ่งไหนที่อู้ออกไปมันทำให้พี่น้องท่านผู้ฟังแล้วบ่ม่วนใจก็ต้องขอสุมาภัยตัวสิ่งใดที่มันไปพาดพิงมันไปใกล้เคียงกับตัวต้านก็ต้องขอสุมาภัยเพราะว่าทางผู้จัดรายการนี้บ่มีเจตนาที่จะไปก้าวไก่ว่าคนนั้นอู้เรื่องคนนี้ เป็นปกติอุปนิสัยพี่น้องท่านผู้ฟังซึ่งโดยปกติแล้วปหลวงนี่จะมีอุปนิสัยแบบถ้าเขาอู้ถึงขวดเขาจะไปว่าถึงแก้ว ถ้าเขาอู้เรื่องแก้วเขาก็ไปอู้เรื่องขวดอีเนาะ อันนี้เป็นปกติเหมือนครับอยู่ที่บ้านอยู่ที่ห้องทำงานของปหลวงเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังเสียงตั้งนอกเขาเบาเข้ามาแล้วเสียงตั้งในเขาก็มือออกไปตั้งนอกนะถือว่าเป็นเรื่องของภัยของมันก็จะพยายามแนะนำคนต่างหลายว่าการที่เขาจะเพิ่งป้าอาศัยภายนั้นจะต้องช่วยเหลือตัวเก่าจนถึงที่สุดแล้วถึงจะไปหาคนอื่นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นำมาทำความเข้าใจให้พี่น้องท่านผู้ฟังต่างหลายฟัง ฟังแบบฟังก็จำเป็นต้องละเพราะเป็นให้ถึง2 ชั่วโมงเนาะในช่วงนี้ประมาณสัก5 นาทีนี่จะขอรบกวนเวลาพี่น้องท่านผู้ฟังหน่อยจะเปิดเทปเก่าเพราะเสียงมันแทรกกันก็ได้จะเจ้าหน้าที่มาปรับลูกบ้านจะปรับบ้านไปหาหมอถ้าเป็นคนตะกอนเป็นว่าอย่างใดไปเสาะหามันเนี่ยเพิ่นยังบอกว่าถ้าเฮาบ่เจ็บเป็นหยังพอดีไปถามเมื่อถ้าเฮาเป็นหยังพอดีไปหาหมอต้วย ไปเสาะหามันเนี่ยบ่เจ็บเป็นหยังอยู่ดีสบายไปปึดหาตำหามันก็บอกมันส่งข้อกับสะเตาะข้อนั้นเป็นนี่จนนั้นจนนี้ได้เสาะหามันแหละ เป็นถ้าเฮาไปเปิดขอดหาจักเก็บคนสมัยก่อนนี่มันให้ดีเพิ่มใจไปหาหมอจนหมอสาธารณสุขจนหมออนามัยเปิ้นห้องว่าหมอศาลาอนามัยนี่นะ
ได้หิ้วกระเป๋าไปเอี่ยวหาเจ้าบ้านโดสมัยก่อนหิ้วกระเป๋าไปตำบ้านโดพี่น้องท่านผู้ฟังสวัสดีเจ้าคุณแม่สวัสดีครับคุณพ่อสบายดีกะจะวัดความดันก่ออย่าวังนี้เป็นอย่างพ้องเจ็บเข้ามาหัวมีก้อยดีบดีก็เอายาน่ะไปแจกยาที่ดมน่ะมันบ่เมาหัวน่ะบนห้องว่ายาอย่างน่ะ ไล่แจกคนเฒ่าสมัยเมื่อประหลวงเป็นละอ่อนเป็นอย่างนั้นหมอนี่ถ้านั่งอยู่สถานีอนามัยน่ะเป็นห้องสุขศาลาถ้านั่งอยู่นั่นน่ะรับอย่างเดียวน่ะมันมีไผไปหาป้อมห้ามดีไผตึงไปหา ไปเปิดก่อนนะแต่เก็บหมอทุกได้ติ้วกระเป๋าเยาตามบ้านแต่ว่าเดี๋ยวนี้หมอไม่ได้ไปไหนละเจ้าบ้านเหมารถกันไปหาเบิดกับไปตรวจเบาหวานเบิดกับไปตรวจความดันเบิดกับไปตรวจสุขภาพเบิดกับไปนั่นนั่นนี่ถ้าเป็นคนตะกอนเบิดบอกเสาะหา เปิดก่อนนะแต่เก็บ พอหลวงก็เลยกลายเป็นคนมาเก่าถืออาการมีป่วยแม่กามผู้ไว้แม่เว้ยอยากอันใดเฮือกินครูบาอาจารย์เพิ่นนึงบอกหรอกถ้าอยากอันหยังก็เฮือกินอันนั้นเพิ่นว่านะธาตุมันต้องการถ้าเอานึกอยากเนาะธาตุมันต้องการนะลาบประหลวงซ้ำเป็นคนเหมือนเปิ้น อันอื่นๆเขาก็บ่อยากเขาอยากกินน้ำพริกครั้งนึงเนี่ย เจือแต่ไม่เกี่ยวกับอายุกันอยู่ได้หมดและชอบเนี่ยคนเดียวชอบเนี่ยคนเดียวพี่น้องดันฟังถ้าคนอื่นเนี่ยเอากินบะลำเท้าเนี่ยคนเดียวเขากินลำ และกินได้วันครับเท้าเนี่ยเขาก็จะแบ่งสามละนี่กินมาเจ้านี้อันนี้กินมาตอนบืดอันนี้กินมาแรงบืดเนี่ย แล้วมันล่ำไปกินข้าวบ้านไผ่เนอะร้านอาหารกำไปถ้ามาเจิญไปถ้าประจำเป็นแต่นี่จำไปเลยล่ามาช่วงระยะปัจจุบันนี่อายุมันเริ่มละ เริ่มเริ่มน้อยไปหรือว่า นักไป ก็เลย มานึกถึงครูบาอาจารย์ที่เพิ่นบอกว่าเฮาจะได้เวลาหลับช่วงที่เพิ่นเป็นนักๆพี่น้องท่านบอกเฮาจะได้เวลาพักผ่อนว่ะ ดึกดึงกลางคืนต้องตลอดวันหนึ่งสองสามตี หลายๆคนคิดพี่น้องท่านผู้ฟังว่าโอ้ครูบาอาจารย์บางองค์นี่เพิ่นมีเงินนี่เนาะจะไปคิดอย่างนั้นบ่ได้พี่น้องท่านฟังถ้าไผคิดอย่างนั้นก็คือบ่ถูกละเปลี่ยนความคิดใหม่คือของกินของทานเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังมันสะสมบ่ได้หรอกเปิ้นห้องเป็นอาโจมกินทานไปแล้วมันเป็นอาโจมบานไผร่ำไผรวยสักคนได้มาก็เชื่องไปทำบุญไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆอันไผว่าไปหน้า เปิ้นจะสตางค์แต่ละบาทนี่ยกมือไหว้ขึ้นท่วมหัวพุ่นลูก สาธุถ้าไปใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์เอาไปใช้ในสิ่งที่ดีมันก็ดีถ้าไปใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์มันก็เกิดประโยชน์พี่น้องท่านฟังเปิ้นเลยฮ้องว่าเป็นอาจมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างหลายเหล่านี้มันเป็นปุคลาธิฐานธรรมเป็นสิ่งที่ฝากไว้ในดุลพินิจของพี่น้องท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรอย่างหลายๆอันหลายๆอย่างที่เราตั้งใจว่าจะทำให้มันดีให้มันหันเนี่ยทำแต่ทำแต่พี่น้องท่านผู้ฟังถ้าเราทำแบบแต่เนี่ยมันไร้บ่อยเมื่อเราตำน้ำพริกละลายแม่น้ำมันเกิดประโยชน์นะมันเกิดประโยชน์มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าถ้าผมมีโอกาสคิดอย่างประหลวงเลยในวันที่จะเขียนเกษียณอายุเนี่ยขอคนละ10 บาทพอแล้วพี่น้อง คนละบาทมันน้อยไปขอคนละ10 บาทตั้งใจไว้อย่างนั้นเพื่อนก็บอกเงี้ยพี่น้องท่านฟังว่าเดี๋ยวถ้าผมในเวลาเนี่ยผมไปเจอพรรคพวกที่ไหนผมขอคนละ10 บาทพอละหรือไม่แน่อาจขอคนละบาทแล้วผมจะเตียวเดินไปทั่วประเทศเลยเพิ่นบอกว่าประเทศเขาเนี่ยมีกี่ล้านคนถ้าป้าไผ่ถ้าเขาจ้างจ้างจ่าพี่น้องท่านผู้ฟังผมขอสตางค์คุณสัก10 บาทนะครับ
จะมาทำประโยชน์ทางนั้นนี่เขาต้องคนไทยเป็นแรงน้ำใจอันไผ่ไปปั่นกันมาเมืองไทยประเด็นนี้เจ้าต่างประเทศเพราะจะคืนเมืองไทยแล้วนะพี่น้องท่านผู้ฟังนับได้นับเผลอไปได้นะ ประกาศแรกมันจะยืดวัดคนเพิ่นละ พอไม่พอวัดตามรอบนอกเที่ยวประตกใจโอ้ตู้ผ้าหลายขนาดโลกบ้านเฮาเนี่ยมันใจบ้านเฮาสักโตหน่อยโลกแล้วเป็นลูกที่ไหนไปอยู่ลูกบ้านใต้บ้านเหนือมาก็ไม่ใช่โลกเมืองนอกว่ะโอ้บางวัดใหญ่แต่ใหญ่ว่าเป็นพระสงฆ์เน้นมาจากเมืองนอกมาอยู่โมดอันนี้ไม่ใช่ว่าเปิ้นบ่ดีนะพี่น้องท่านฟังเปิ้นดีเหมือนกันทุกคนนะแต่ว่าคนไทยเขาเนี่ยมาชอบเข้าไปวัดมาชอบไปอยู่วัดเหินห่างจากวัดเมื่อเหินห่างจากวัดพี่น้องท่านผู้ฟังสมัยโบราณเปิ้นนึกว่าไว้บ้านวัดโรงเรียนเนี่ยบวร3สิ่งเนี่ยจะเปิ้งปะอาศัยกันแล้วก็จะพาไปสู่วิถีแห่งความสุขก็คือวิถีธรรมจิตใจก็จะดีงามลองสังเกตก็คนที่มีการศึกษานักแต่จิตใจมันเป็นศีลเป็นธรรมหน้าตามแป้มแบมนะคนที่เปิ้นหู้พ่องหมูพ่องแต่ว่าจิตใจเปิ้นเป็นศีลเป็นธรรมเปิ้นมีเมตตาจิตในตัวในตนนี่นะโอ้น่าเบิกบานพอแล้วจุ่มอึ้งมึก แล้วคนน่ะประเภทหนึ่งมันมาเอาอย่างสักอย่างนี่น่ะอันนั้นหน้าแห้งแกกเด็ก มันมาเอาอย่างสักอย่างแต่หน้ามันก็แห้งแกกเด็ก ก่อนที่เราจะนำเอาสาระสปะร้อยอันปันเรื่องมาเล่าสู่กันฟังพี่น้องท่านผู้ฟังพ่อหลวงก็จะนำเอาเพลงหนึ่งมาฝากนะมันอาจจะเปิ้นขอฟังมาโดยมีพี่น้องที่อยู่บ้านดอนน่าจะเป็นบ้านดอนเจดีเนาะที่สุพรรณบุรีโดยมีพี่น้องที่ก็ผ่านไปพี่น้องท่านผู้ฟังคือฟังเทปเก่าไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าตะวานนี่พ่อหลวงเปิดพอเปิดแล้วมันกวนกันมีเป็น10เสียง วันนี้ก็เลยมาลองพอลูกเบาดูว่าตะวานมันจะได้ว่ากวนกันแต่ว่าเนาะ ก็มาอ่านข่าวพี่น้องท่านผู้ฟังมาฟังข่าวสัก 2-3 บทสุขเพราะว่ามีข้าวไว้กินสุขเพราะว่ามีแผ่นดินไว้อยู่สุขเพราะว่ามีกู้นอนนำสุขเพราะว่ามีเงินคำเต็มไต้ถ้ามีสตางค์เนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังมันถึงหม่อนอกหม่อนใจ ถ้าสตางค์กับมามีเข้าก็มีมาอยู่ในมันถึงบ่ม่วนในช่วงเนี้ยพี่น้องท่านผู้ฟังลองสังเกตดูข่าวก็ลองจะดูข่าวถึงวันก็มีปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนเกี่ยวกับไวรัสโควิดเนี่ยมันระบาดไปทั่วไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยรวมไปถึงทั่วโลกพี่น้องท่านผู้ฟังก็เดือดร้อนกันหมดอย่างบ้านเฮาเนี่ยโดนเปิ้นขอร้องว่าถ้าเฮามีความหวังดีต่อเพื่อนต่อฝูงต่อสังคมต่อชุมชนต่อคนที่เฮาชอบเฮาฮักกันเนี่ยก็ต้องกักตัวเก่าบ่ให้ไปไหนให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เปิ้นวางไว้หลังจาก 4 ทุ่มนี่มื้อออกบ้านไปไหนไปจนถึง 4 โมงเมื่อเช้าแต่ว่าด้วยภารกิจพี่น้องท่านผู้ฟังหลายอันหลายอย่างบางคนไปแล้วก็ขากลับเนี่ยมันเกินเวลาเปิ้นก็จะสอบถามด้วยเหตุด้วยผลบางผู้บางท่านก็โดนปรับโดนทำทันบนไว้บางผู้บางท่านก็มาดูถึงความผิด
ว่าเขามีเจตนาหรือไม่อย่างใดก็ผ่อนผันกันไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เปิ้นห่วงตัวเฮาตั้งหลายเนี่ยห่วงตัวเฮาเพราะว่าถ้าเฮาไปติดไปโรคไวรัสโควิดนี่มาแล้วมันมียารักษาพี่น้องท่านฟังแล้วมันรักษายากอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ลองสังเกตฟังข่าวมีกันตายนักขนาดเลยนอกจากจะตายด้วยไวรัสโควิดแล้วยังตายแขวนคอตายคนเดียวก็มีนะ เพราะอย่างเพราะมันได้แยกการทำงานต้องกักตัวจะไปแยกการที่ไหนเปิ้นก็บ่จ้างละในช่วงเนี้ยเปิ้นให้อยู่บ้านเพื่อชาติอยู่บ้านเพื่อชาติแล้วก็เพื่อตัวเก่าเพื่อบ่ให้ไปติดไปไปโดนไวรัสโควิดมันไม่ใช่เฉพาะกับตัวเฮาถ้าเฮาติดเฮาเป็นแล้วเนี่ยมันจะไปลามถึงคนอื่นพี่น้องท่านผู้ฟังลองสังเกตดูข่าวนะเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการวิทยุทุกรายการเปิ้นจะมีข่าวต้นชั่วโมงถ้าท่านดูทีวีก็จะไปดูกับละครนะจะไปดูกับละครเปิ้นจะมีข่าวเวลาเปิ้นออกข่าวท่านก็บ่ได้ไหลไปทางอื่นหลายๆท่านพอข่าวออกนี่ไหลวิทยุเลื่อนทีวีไปช่องอื่นไหลวิทยุไปฟังอันอื่นนี่เฮาก็หมดโอกาสที่ฮู้ก็ฟังไปเถอะพี่น้องท่านผู้ฟังเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับบ้านกับเมืองมันสมกับตำนานที่เพิ่นกล่าวไว้บ่ลองถึงว่ากรรมตำนานเนี่ยอย่างเทวดาตรอยพระอินทร์ตรอยโลกตำนานในสมัยพุทธกาลเปิ้นทำนายไว้เนี่ยมันใกล้เคียงขนาดเลยพี่น้องท่านผู้ฟังว่ามันจะมีโรค5เนี่ยเข้ามาระบาดในเมืองมนุษย์ในสังคมชุมชนต่างๆทั่วไปหมดเลยคนที่ดื้อด้านบ่เชื่อฟังไผเพิ่นว่าจะไปมันอยู่เพิ่นว่าจะไปมั่วสุมกันบ่ต้องไปเอี่ยวไหนร้านอาหารเนี่ยซื้อปิ๊กบ้านได้จะเป็นนั่งมั่วกินกันอยู่หั่นนี่ก็ยังทำอยู่อันนี้เป็นห้องคนดื้อคนด้านเนี่ยจะตายก่อนเปิ้นเพราะมันบ่เชื่อไผนี่ตามกรรมตำนานนอกจากนั้นในช่วงที่มันเกิดโรค5นี่ก็จะมีแผ่นดินแตกแผ่นดินแยกฟ้าจะผ่าฟ้าจะห้อง แผ่นดินจะลั่นเนี่ยพามาลองสังเกตพอพี่น้องท่านผู้ฟังสมัยเมื่อประหลวงเป็นละอ่อนจำความได้ฟ้านี่มันจะผ่าคนนะพี่น้องท่านผู้ฟังมันบ่ล่ำผ่าคนถ้าว่าไผโดนฟ้าผ่านี่เป็นห้องว่าคึดบ่ใช่ว่าคึดก็คนนั้นมันก็คึดถึงบ้านเลยสมัยเมื่อเป็นละอ่อนเนี่ยเพิ่นจะไถนากันหรอเวลาฝนตกสวยมันไถนาม่วน ปลูกข้าวกันลกก้ากันนี่ม่วนพี่น้องท่านผู้ฟังอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นำมาเล่าสู่กันฟังเต้าที่ได้ฟังคนเฒ่าคนแก่เพิ่นอู้มานี่ก็มาเล่าให้ฟังต่อกันมันสมกับตำนานอย่างพวกไม่ที่ฟังรายการนี้เพิ่นจะเข้าใจเพิ่นจะฮู้อย่างเฮาเป็นคนสมัยนี้บ่ค่อยฮู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องต่างหลายเหล่านี้ชีวิตชาวนาเฮานี้ข้าจักขอกล่าวจี้ไปตามเหตุการณ์ตัวผู้ฆ่าบ่ใจน้อยตัวผู้ฆ่าบ่ใจนานบ่เคยชำนาญเขียนสารข้าวซ้อยเขียนตามปัญญาเล็กๆน้อยๆที่ฮู้มาเท่านั้นก้อยฟังพอเตอะพี่น้องตั้งหลายฟังสารข้าวซ้อยของใจจักขอขยายเรื่องไร่นาไทยเมืองเหนือเฮานี่ทำกันมาแต่เมินเดิมอ่อนก่อนกี้บ่มีวันรวยสักนิดพอแล้วจากนาก็มาเปียลูกคิดขีดหารลบอันคูณกวยบ่เหลือสักน้อยเต้าเก็ดของหอยจักก้าแห้งควายเหลือก้าต่างกับก้อง
กับศาสตร์ที่นอนหมอนมุ้งนึกว่าได้เข้ามาใส่หลองใส่ยุ่งไว้กินข้ามหน้าวันไปมาแสนโศกตุกน้ำตาปอไหลสันหลังชาติไทยตุกใจบ่น้อยชีวิตเจ้านาจะตาต่ำต้อยมาจนเงินทองสิ่งทรัพย์คิดไปคิดมาหัวอกปอกัดมีก้าซ้ายนี่ก่อนลุนเมื่อใดจักโปนลบลายหายศูนย์กินก่อนซ้ายลุนศูนย์กันปนปี้กันเสร็จจากนาคอยลบหน้าเจ้าหนี้ที่ยืมเข้ามาค้างไว้หวังว่าได้เข้ามาจักเอาไปใจบ่เป็นดังอันสักกรรมโอยน้ออย่างมาตุกแต่เป็นแต่เวรกรรมเนื้อหนังปอดำทำมาก่อนกี้นึกว่าเป็นดีซ้ำกับเป็นหนี้นาปีนาดอก่อนแล้วเหมือนนกเหมือนหนูถูกบ่วงติดเหวหิหลุดจากบ่วงขืนไข่ทำมาแต่น้อยจนเท่าใกล้ตายบหันเป็นลายตายคงติดหนี้บ่ใจจ้าตาว่ามาจู้จี้ฮื้อไผ่ใดเหนอครับชีวิตเจ้านาอย่างเฮานี้กับเหมือนกันจู้ผู้จู้คนเพราะว่าเฮานี้มันเป็นคนจนเอาบ่าเอาแหงก้าวกุดตุกใจแต่นอคนเฮามนุษย์หรือบุญเฮาอันบ่มีพอเสร็จมาแล้วถ้าแหงบ่มีเหลือก้าสลีกับหมอนเข้าบ้านเจ้าสวนเจ้านาตั้งหลายที่ข้าเก่าต้านฝูงหมู่วงวานพี่น้องมีกาบ่มีกึดเตอะพี่น้องกรรมที่ข้าอู้แต่งคิดถ้าผิดไปก็ขอขมาขอจบลงเต้านี้เต้าอี้และนายเหย มันมีแต่หรอกพี่น้องท่านผู้ฟังสันหลังของชาติเนี่ยสมัยตะก่อนนี่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยอีป้อยแม่เปิ้นจะบอกว่าเฮาเนี่ยเป็นคนสำคัญของประเทศของบ้านของเมืองเพราะเฮาเป็นคนที่ทำการเกษตรสูงหู้ก่อการเกษตรนี่คืออย่างคือสันหลังกระดูกสันหลังของชาติว่า ถ้ามีการเกษตรเนี่ยอยู่ถึงมันได้พ่อแม่เป็นผู้ฟังแต่มาในยุคปัจจุบันนี่พี่น้องท่านผู้ฟังเท่ามาคิดตามความเป็นจริงแท้ๆเนี่ยมันเป็นกระดูกแท้ๆกว่าจะได้ผลผลิตมันออกมาเนี่ยเกือบตายนะพี่น้องท่านผู้ฟังทุกอย่างเหมือนหญ้านาเนี่ยมันแค่เหมือนกับสมัยก่อนนี่ฟ้าฝนมันตกต้องตามฤดูกาลประเดี๋ยวนี้บางทีหน้าร้อนหน้าแล้งแต่ฝนตกหน้าฝนกับร้อนเนี่ยอย่างนี้ก็มีเมื่อมันมาตกถูกต้องตามฤดูกาลพี่น้องท่านผู้ฟังมันก็ต้องไปเอาน้ำไปหาน้ำต้องมันล่องน้ำเมืองต้องไปเอาน้ำที่เมืองฝ่ายต้องทุกอย่างแหละไม่ได้อยู่ได้ยังพี่น้องท่านผู้ฟังบอกว่าเมื่อค่ำเมื่อคืนมีอยู่ข้างหนึ่งประหลวงไปทางไหนมาตามน่าจะไปเมืองเป้าหรือไปไหนมาเนี่ยมาถึงประมาณบริเวณสี่แยกสันทรายจะเลี้ยวมาทางสันผีเสื้อนะก็ประมาณเวลาประมาณตีหนึ่งปลายตีสองนี่แหละก็อากาศมันเย็นกับเปิดกระจกลงมดก่อยขับรถมาหลายปีมาละ พอมาถึงตัดสถานที่แห่งหนึ่งพี่น้องท่านผู้ฟังซึ่งมันเป็นเป็นนามีเข้ากล้ากำลังมกเปียงเอวนี่มีไผ่หมูโผล่ออกมากลางคันนาน่ะพี่น้องท่านผู้ฟังตกใจหายหมด บังคับรถเกือบได้เป็นว่าผู้ช่วยปั่น บ้านลองอ้อนี่เปิ้นไปเอาน้ำตีหนึ่งตีสองยังไปเอาน้ำใส่สวนนะพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าไปเมื่อวันกับประตันเปิ้นก็แสดงว่าการหญ้าให้ไถนาทำสวนเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาพี่น้องท่านผู้ฟัง
ถ้าเนี้ยบัดแต้บัด100%เนี่ยบัดได้กินนะบัดได้กินอันเนี้ยคือกระดูกสันหลังแต้อ้าวข้าวห้ามคำบนหนึ่งชื่อว่าเขยกับปี่เมียน้องเขยสมัยเจ้าชู้ไผ่ก็หู้ตัวบ้านลันเลยหนาน้องเขยสมัยเจ้าชู้ไผ่ก็หู้ตัวบ้านเลยหนามีหนึ่งแล้วใครแอมแถมสองปี้ก็หวังของเขยก็หวังได้ยุ่งละกันเนี่ย ปี้ยิงเมียนี้งามดียอดหญิงเคยอยากให้เคียงอิงแอมยิงเจ้าหากว่าปี้ยิงเมียงามเหลือรอเบ้าจะสำนวนหวานล้อมอวดว่าปี้ยิงเมียห่างเครือห่างก้อมรูปร่างหน้าฮักหน้าหนำ โอ้หมอนี่ไม่ได้ความ แต่งข้าวฮักเมาปี่ยิงตัวเก่าข้าวทำบทหนึ่งพี่น้องต้นตัวฟังจากพี่น้องบ้านหงจังหวัดลำพูนย่อปนมก่อนบวรยืนน้อมมือต่างดอกซ่อมสาธุบูผาย่อยืนยกไก่เก้าเกษาอาหังวันตาสาสารใส่เก้าม่อนจักขอจาวาจาไต่เต้าถึงมนุษย์เฮาเดี๋ยวนี้แต่ก่อนอ่อนหลังวังจักเก่าจี้บ่มีดังอี้เนอไหนเทคโนโลยีมีมามากหลายสุขใจสบายตุกกายเนอเจ้าบ่เหมือนสมัยโบราณเก้าเง่าปากันนำมาเอามาใจทำไร่ใส่สวนขบวนแต่ไทยประจักษ์ใจได้นานมาขโมยโจรไล่บ่ได้มาหายาบ้ายาอีกัญชายาไอบ่มาเกี่ยวข้องอยู่สุขเกษมเป็นปีสี่ห้องบ่หวังเงินทองสิ่งทรัพย์มีเข้าในหลองบ่มองอาภัพกินตามหัวบ้านเหล่าลาข้ามลงมาแล้วแอวหาปูปลาตามต้งตามนาเสาะหาเลี้ยงไส้พริกมีบ้านเหนือเกลือมีบ้านใต้ช่วยเหลือกันไปพี่น้องบักเกียดจังไผ่ใส่ไงเปื้อนป้องตุกโหนแห่งห้องล้านหนายามเจ็บป่วยนั้นช่วยกันรักษาหาหมอมายุกยาภาษาพื้นบ้านบ่พิษเถียงกันสุขสันต์เสี่ยงท่านบ่อันตรพานผ่านสิทธิ์บ่มีตัณหาโสภาบ่คิดติดแปดเปื้อนชีวากลัวภัยโรคร้ายบ่ได้ถามหาพญาติโลกาบ่มาไก่ใกล้เดี๋ยวนี้บ้านเมืองรุ่งเรืองแต่ใบต้องการอันใดบ่แค้วมือถือสื่อสารสุขบานยิ่งแล้วมีเพียวสื่ออันออนไลน์ตั้งวิทยุ FM ตั้งหลายก็มีเนอไหนทุกอย่างพร้อมเสี่ยงอันนี้อู้ถึงโลกสมัยปัจจุบันพี่น้องท่านผู้ฟังในปัจจุบันเนี่ยมันตันสมัยมีทุกอย่างในบ้านในสังคมเฮาเนี่ยเหมือนกับคนเฒ่ามาเก่าที่เปิ้นว่าไว้สมัยก่อนเนี่ยเปิ้นจะอู้ไว้เฮาอย่าไปเถียงเปิ้นนะว่ามันจะมีว่าหา จะเป็นไปได้อย่างไรก็ในสมัยนั้นมันจะมีอย่างสักอย่างนะพี่น้องท่านผู้ฟังแต่เปิ้นยังฮู้ว่าในอนาคตมันจะมีไลน์นะมันจะมีไลน์มีเฟซมันจะมีโทรศัพท์
ได้ยินเสียงละมหันตัวไม่ว่าจะอยู่ในของมุมโลกก็จะมีการโอ้กันจากันตังโทรศัพท์เนี่ยได้แล้วมาในยุคปัจจุบันยังหันตัวเติมซ้ำ หันตัวเติมซ้ำอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนตะก่อนบนอู้ไว้พี่น้องท่านผู้ฟังว่ามันมีแตะนี่เป็นเรื่องที่นำมาเล่าโอ้สู่กันฟังก็เดี๋ยวก็มาฟังข้าวทำบทหนึ่งข้าวบทนี้เป็นคติเตือนใจเพิ่นว่าเกิดแก่เจ็บตายไผบ่ได้ล่วงพ้นบอกว่าหนุ่มเท่าหญิงใจสุขและทุกข์เกิดมาตามสายบอกว่าหญิงใจเหมือนกันตัวหน้าห้องมีเข้าของเงินทองเสื้อผ้าบัจักขณาอ่านนับห้องก็ทุกข์จนเป็นคนอาภัพเขียมแผ่นผ้าเงินทองเขาสร้างบาปไว้มากมายถมท้องทรัพย์สินเงินทองบ่บังเกิดได้เกิดมาเป็นคนทุกข์จนทาลนห่อนไม่เอี้ยวขอตานไปเลี้ยงต้องเจิญสร้างผลบุญเพื่ออุ่นหนุนเตรียมป้องบ่ฮื้อได้สุขต้องกังวลบุญนั่นแหละน้องมันจักส่งผลเฮ้อประจบดลเงินแสนหมื่นตื้อก็เพราะกุศลผลบุญนั้นแล้วมาตามตอบไส้ที่หลุนเฮาสร้างมันไว้มันตึงบ่ายศูนย์คงจะเพิ่มพูนจัดนี้จัดหน้าจักมีเข้าของเงินทองเสื้อผ้าของนานาสิ่งใจดูตั้งเก็บออมถนอมฝากไว้กุศลผลบุญนี่ไซก็เหมือนดังเฮาฝากสตางค์ไว้ที่คลังออมสินจักกินจักใจก็จักสมใจหมายจัดหน้าเนินนายมาหายเหือดแห้ง อันนี้ก็เป็นคำข้าวที่เปิ้นแต่งไว้พี่น้องท่านผู้ฟังก็มาอ่านให้ฟังจะให้พี่น้องท่านผู้ฟังได้ฟังข่าวเศรษฐกิจพอเพียงสักแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวก็มาปะคำรอบหนึ่งเชิญครับโยหัตถาฝ่ามือ10 นิ้วขึ้นต่างวางกิ้วกายเก้าเกษาขอกกลมกาบนบองค์กษัตริย์ตาพระจอมราชามหาราชเจ้าพระราชประสงค์ขององค์จอมเงาทรงคิดแบ่งเบาพี่น้องพระองค์ค้นหาปัญหาปากท้องเพื่ออยู่ถูกต้องพอดีรายได้เฮาน้อยก้อยอดขันตีใจจ่ายพอดีบ่มีอยากกันหูจักถนอมอดออมใจใจก็บ่มีวันจักทุกข์ตามพระประสงค์ขององค์ประมุขตานตัดสอนให้เฮาฟังอย่าไปฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเกินหวังเลี้ยงชีพชีวังปลูกฝังเลี้ยงไสก็จักมีกินพอเพียงอยู่ได้บ่เปลืองเงินไปจ่ายซื้อจีนป่าพุทธจาคาบมือก็ลดหย่อนฮือพอควรปลูกผักปลูกไม้ไว้ในให้สวนพร้อมกับจักจวนพี่น้องชาวบ้านจะได้แก้ขาดประหยัดหลายนั้นถือเอาเป็นงานเสริมไปเอาซื้อแม่นุ่งใจมอกใจใดกับเขาเฮาก็เลือกเอามอกเฮาใจใด
บ่ต้องเกือกไผ่คนใดเหนือใต้หมู่มีเงินไทยหลายล้านเฮาอยู่ปอดีบ่มีเกียรติค้านบ่เข้าขั้นทานลำเค็นจักจกใจซื้อฮือเลือกจำเป็นแปลงใจเย็นเย็นก้อยเป็นก้อยสร้างอย่าลับตาฝืนจงมืนตากว้างจักหันแนวทางลงลึงบางคนเดือดร้อนเป็นคนบ่มันขยันคิดแต่ตื่นบางคนก็มีเงินเล็กน้อยเหินตัวเขาเปิ้นเอาตัวเอาบอกกึดที่แจ้งเพื่อมาหูคิงกระเป๋าพอแห้งเฮามีกะแห้งเล็กน้อยถ้าเฮาเล็งหันรายวัน200มันถึงบ่น้อยพอเพียงกินเฮาบ่นักอย่าฟักหลายเคียงเอาหมอกพอเพียงเลี้ยงครอบครัวได้จากแต่งข้าวสารมากราบวอนไว้กับพี่น้องไทยทั่วทิศช่วยแก้ปัญหาช่วยกันมาคนคิดชีวิตต่อสู้วันจ้างขายจ้างกาได้มาแบ่งปันเป็นส่วนเป็นอันมันก็อยู่ได้ก็จากพอเพียงเลี้ยงต้องปากใสปลูกส่วนขั้วไปพร้อมพักบะทั่วบะแตงบะแฟงบะฟักปลูกตามหัวบ้านเลี้ยงยายเหลือกินเหลือใจน้ำเอาไปขายจากเสริมเป็นหลายจุนเจือในบ้านถึงเศรษฐกิจวิกฤตแต่ด้านคงบ่ยาวนานยืดเยื้อเฮาต้องทำใจทนไปกู้เชื่อตามโอกาสเอื้ออำนวยประหยัดเขาไว้จากใดไปโสยถึงบ่นำลอยกาหมอกอยู่ใดกาหมอกอยู่ใดต้องขอสุมาภัยเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังเสียงมันตัดหายไปเน็ตถ้าจะหลุด ตอนนี้มาปกติละเสียงมันหายก็มาฟังข่าวพี่น้องท่านผู้ฟังของพี่น้องบ้านห้องละปูนเนาะย่อปนมก่อนบวรยื่นน้อม
มือต่างดอกซ่อมสาธุบูผายอยืนยกกายเก้าเกษาอาหางวันตาสาสารใส่เก้าม่อนจักขอจาวาตาไต่เต้าถึงมนุษย์เฮาเดี๋ยวนี้แต่ก่อนอ่อนหลังหวังจักกาวจี้บ่มีดังอี้เนอไหนเทคโนโลยีมีมามากหลายสุขใจสบายทุกกายเนอเจ้าบ่เหมือนสมัยโบราณเก้าเงาปากันนำมาใจทำไร่ใส่สวนขบวนแต่ไทยประจักษ์ได้นานมาขโมยโจรไล่บ่ได้มาหายาบ้ากัญชาบ่มาเกี่ยวข้องอยู่สุขเกษมเป็นปีสี่ห้องบ่หวังเงินทองสิ่งทรัพย์มีเข้าในหลองบ่มองอาภัพกินตามหัวบ้านเหล่าลาค่ำลงมาแล้วเอวหาปูปลาตำต้งตำนาเสาะหาเลี้ยงไส้พริกมีบ้านเหนือเกลือมีบ้านใต้ช่วยเหลือกันไปพี่น้องเกียรติจังไผห่วงใยเพื่อนป้องทุกโหนแห่งห้องล้านนายามเจ็บป่วยนั้นช่วยกันรักษาหายุกหายาภาษาพื้นบ้านบ่พิษเถียงกันสุขสันต์เจ้งท่านบ่อันตรพานผ่านสิทธิ์บ่มีตัณหาโสภาบ่คิดติดแปดเปื้อนชีวาภัยญาโลกร้ายบ่ได้ถามหาพญาติโลกาบ่มาไก่ใกล้นี่ก็เป็นข่าวจากพี่น้องละปูนเดี๋ยวนี้บ้านเมืองรุ่งเรืองแต้มใบต้องการอันใดบ่แก้วมือถือสื่อสารสุขบานยิ่งแล้วมีเพียวสื่ออันออนไลน์ ก็ของพี่น้องละปูนเนอะพี่น้องท่านฟังเพิ่นส่งมาหลายฉบับมันเหมือนกันตะกี้อ่านชีวิตเจ้านาไปหมูว่าในช่วงที่อ่านมันตัดก่อนเพราะว่าวันนี้มันมีปัญหาทางอินเทอร์เน็ตมันตัดพี่น้องท่านฟังต้องขอสมาภัยตะกี้เงียบไปคำหนึ่งหมูขิง อู้ไปได้จัดเมินชีวิตเจ้านาเฮานี้ข้าเจ้าขอกาวจี้ไปตามเหตุการณ์ข้าบ่ใจน้อยตัวข้าบ่ใจนานบ่เคยชำนาญเขียนสารข้าวซ้อยเขียนตามพญาเล็กๆน้อยๆที่หูมาเต้านั้นก้อยฟังเตอะพี่น้องตั้งหลายฟังสารข้าวซ้อยของใจจักขอขยายให้นาไทยเมืองเหนือเฮานี้ทำกันมาตั้งแต่เมินเดิมอ่อนก่อนกี้บ่มีวันรวยสักนิดพอแล้วจังนาก็มาเปียลูกคิดหารลบอันคูณกว่าบ่เหลือสักน้อยพอบ่เหลือเต้าเก็ดหอยจักก้าแหงควายเหลือก้าก้องกับศาสตร์ หมอนกับมุ้งนึกว่าได้เข้ามาใส่หลองใส่ยุ้งไว้กินข้ามหน้าวันไปมาแสนโศกตุกน้ำตาป้อนไหลสันหลังชาติไทยตุกใจมาน้อยชีวิตเจ้านาจะตาตำต้อยมาจนเงินทองสิ่งทรัพย์คิดไปคิดมาหัวอกปกัดมีก้าไส้นี่ก่อนลุ้นเมื่อใดจักป้นลบลายหายสูญกินก้อนตันลุ้นสูญกันป้นปี้กันเสร็จจากนาคอยลบหน้าเจ้าหนี้ที่ยืมเข้ามาค้างไว้หวังได้เข้ามาจะเอาไปใจบ่เป็นดังอันสักกรรม เป็นกระดูกสันหลังพี่น้องท่านผู้ฟังกระดูกสันหลังของชาติ เกิดแก่เจ็บตายไผบ่ได้ล่วงโพ้นบ่ว่าหนุ่มเท่าหญิงใจสุขและทุกข์เกิดมาตามสายบ่ว่าหญิงใจเหมือนกันทั่วหน้าพ้องมีเข้าของเงินทองเสื้อผ้าบ่จักคณาอ่านนับพ้องก็ทุกข์จนเป็นคนอาภัพเขียมแผ่นผ้าเงินทองเขาสร้างบาปไว้มากมายถมทองทรัพย์สินเงินทองบ่บังเกิดได้
เกิดมาเป็นคนทุกข์จนทารุณห่อนไม่เอี้ยวขอทานไปเลี้ยงต้องเจิญสร้างผลบุญฮื้ออุดหนุนเตรียมป้องบ่ฮื้อได้โศกต้องกังวลบุญนั้นแหละน้องมันจักส่งผลฮื้อประจบดลเงินแสนหมื่นตื้อก็เพราะกุศลผลบุญนั่นเล่ามาตามตอบเจ้าที่ลุนเฮาสร้างมันไว้มันถึงหมายศูนย์คงจะเพิ่มพูนกันประจานนี่ก็จานหน้าจังมีเข้าของเงินทองเสื้อผ้าของนานาสิ่งใจดูตั้งเก็บออมถนอมฝากไว้กุศลผลบุญนี่ไซก็เหมือนดังเฮาฝากสตางค์ไว้ที่ออมสิน อันนี้ก็ของพี่น้องบ้านโฮงละปูนเด้ออ่านให้ฟังละแล้วก็ของแม่มิตรเนตรทิพย์อันนี้จังกำหยังแม่นี้ปังหลังก้อนกี้ตยจี้ตอบปังลูกเต้าจะฮักยากนักจังหวังลูกเต้าลืมยังหวังมาใกล้ลูกเต้ามีของจองห้องแต่ใบแม่จนเงินไทยสิ่งทรัพย์แม่ได้ทุกจนทารุณอาภัพก่อนนับแก่เท่าชราขอนบ่มีเฮ็ดเจ็ดตุ่มบุตตาบ่มีไผมาอู้จ่าพอหน้าแม่ได้ทุกจนเลยลนปันบ้าบ่มีไผมาพอแล้วขึ้นสู่ลงหานีลากาดแก้วตอดละแม่แก้วมันดาโออันนี้จังกำหยังแห่งข้าลูกเต้าตุมลาตอดละเลี้ยงใหญ่มาแล้วหวังได้อิงเปิ่งปะลูกแก้วใส่ใจละตุมตอดไปบ่มาพอยื้อแม่อยากกินยังเขายังฮื้อแม่สุดตีนสุดมือเดี๋ยวนี้ลูกยิงลูกใจสบายลบลี้บ่เหลวพออี้มาใจลูกได้กินจีนบ่ยินจากไขตัดละตุมไปบักกลับมายื้ออีหรอ อันนี้ห้ามถึงลูกห้ามถึงลูกพี่น้องท่านผู้ฟังต้องขอสุมาภัยด้วยเนอะเพราะว่าเครื่องหรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันก็พยายามคัดอยู่เลย พยายามคัดก็สมัยเป็นพระน้อยเถียงกันอยู่ในวัดพี่น้องท่านผู้ฟังเพราะว่าในสมัยที่พ่อหลวงเป็นพระอยู่วัดตอนนั้นนี่ยังบ่มีพระสูตรตันตปิฎกอันยังเนี่ยมันใจมีไม่ใช่เหมือนมาเดียวสมัยก่อนนี่ถ้าวัดไหนมีพระไตรปิฎกเพิ่นจะเก็บไว้อย่างดีเลยไม่ใช่มีฉบับสมบูรณ์ฉบับเจ้าบ้านฉบับตุเจ้าเอ็มมี ก็เดาว่ากันไปเลยว่าในสมัยพุทธกาลนั้นลองสังเกตพอภาพวาดตามหน้าวิหารตามโบสถ์ตามที่ไหนต่างๆเถอะพี่น้องท่านผู้ฟังพอนางฟ้าเตอะมันตุ้มกับผ้า ตุ้มกับผ้าแผ่ผืนเดียวเนี่ยแล้วคนในสมัยโบราณสมัยนั้นพี่น้องท่านผู้ฟังมันไม่ใช่ว่ามีเสื้อมีผ้านุ่งท่านผู้ฟังเรื่องตลปัดเนี่ยก็ไปว่ากับวันที่แต่วันนี้เกินอุปเดิมหูเรื่องแน่มั่วหมด ก็มาอ่านข้าวอันนี้น่าจะเป็นของพ่อสลาตาจะแม่นมาแม่นมูนั่นเนี่ยอาหังวันตามันดาแม่เจ้าตัวของลูกเต้าจักเล่าไข่จ๋าจักพันละนาเป็นก้อนข้าวซอยเอากูนมาตามายายเป็นถ้อยตามหีบตามหอยวาทะต้องหัวทีมีมาสะปะเป็นอ้วกหากอันตาลายของที่เคยมักก็กินบลายเหม็นหิวสาบไปเหี่ยมดเหี่ยเสี่ยงบะเมินเต้าใดผิวใสก็มดเกลี้ยง
ก็มาหมองมัวดำค้ำต้องเริ่มใหญ่มาปาฮื้อตุกลำเตียวลุกญาติแต่กะญาเจ็บหลังกั้งกัดอึดอัดแต่หนายามนอนนั้นกาหงายตึงบ่ได้ยามลูกดิ้นตัวแม่ปอห้ำให้เจ็บปวดม้วนไปตัวต้องกันถึงเวลาลูกยาเรียกร้องจากออกจากห้องขับหามารดาแม่ไทยปานไฟถมนาวิทย์มรณากายาแตกบ้างเกิดมาแล้วหนอแม่ขออวดอ้างกอดบ่อป่งวางหลีกลี่เลือดอกผสมเป็นนมแม่นี้ปงปั่นแก่เจ้าเร็วไวแม่เฝ้าฟูมฟักหักลูกเหลือไผจักไปทางใดตึงบ่ห่างเจ้าลูกใหญ่ขึ้นมาแม่เริ่มป้อนเข้ากล้วยหวานจานเอาเข้าม่ำซักผ้าซักครัวแต่งตัวอาบน้ำแม่นั่นเนี่ยฮื้อกูอันกลมลูกน้อยฮื้อได้รับฝันวอนเทพเทวันคุ้มครองลูกเต้าส่งเข้าโรงเรียนมันเพียรเก่งกล้าฮื้อมีปัญญาวุฒิใครได้อันใดแม่บ่เคยจิเสาะหาส่งฮื้อทันทีหวังฮื้อลูกนั้นได้มีสุขีฮื้อเป็นคนดีสืบไปหน้าลูกได้เนี่ยการทำงานก้าวหน้าตัวแม่นี้กาก็ยิ้มบะเป้าบะตาลรสหวานยามลิ้มแม่จัดส่งฮื้อกินลำตัวของลูกนี้บ่ได้สลัมจักขอกระทำความดีตอบไส้น้อมกายวาจาวันตาวาดไว้กตัญญูไปบัดละกันถึงเวลาจักเป็นสังฆะจักบทตอบไส้แตนกูลของแม่นั้นบ่ได้หายสูญลูกจะแตนกูลจากนี้ไปหน้าปัญญายังบอกเก่งกล้าจะขอวางลงย่างพักจบข้าวก่อนตอนนี้แต่ตักขอจบเก้าอี้ขอป่งวางฮักของลูกนั้นบ่เคยจืดจางขอจบป่งวางสูดเพียงเก้าอี้สูดเพียงเก้าอี้มาอ่านข้าวดีกว่าพี่น้องท่านผู้ฟังมัน อีแม่ตะกี้จะห้องเพลง ก็มาอ่านข่าวของแม่อุ้ยสีแก้วศิรินนี่อันนี้บะจ้อยละอ่านเป็นกรรมเอาเนาะบุตรตาเหยดูลาลูกลักมาตุมกว้างสัดพ่อแม่ปิดตามาสวะตุมลาพ่อแม่สองเท่าปอบ่ออินดูตากาหาลูกเต้าบ่อกึดบุญกุลแม่เลี้ยงเกิดมาเป็นคนกลายเป็นหมอดเมี่ยงมาจากตอบตามึงกูเลี้ยงใหญ่มาแล้วกลายเป็นศัตรูเปรียบเหมือนดังงูตัวปิดเก่นกล้าพ่อแม่สั่งสอนจองห้องสวกก้าจ้ากำมายืนยุกกันสู่เจ็บเป็นสู่จักหู้ทุกสู่จักวันไหวหากุลลูกเพศลูกยักษ์เทวตัดมาศูนย์บอกกึดหาบุญกุลแม่เลี้ยงพ่อเจ้าหนีไปเอาผัวเอาเมียต่างด้าวฮักเหลือมันดาแม่ไทยพระเจ้าของตัวมาตุมละไว้บ่ปิกป้องหน้ามาใจได้ผัวร่วมฮักเมียแปลงเตรียมใจลวดบ่อะไรมารดาแม่เจ้าพ่อแม่ตัวเหนือหัวตั้งเก้าเลอตัวยิงเราลูกลักลูกเต้าเตรียมใจเป็นเตวตัดมาซัดขว้างหื้อมัวเมาได้ผัวร่วมฮักเมียแปลงเป็นเสาลวดใจมัวเมาบ่แยงที่ขึ้นแม่นี่กึดหลายตัวนายกึดตื่นบอกกึดหาบุญกุลแม่เลี้ยงแม่อุ้มหอบนายนักข้างหนองเปี้ยมแม่ก้อยหอบอุ้มเดินติว
เลี้ยงใหญ่มาแล้วกลับกลายเป็นงูเขียวบ่ใครเดินเตียวมาหาแม่เจ้าแม่มาทุกข์ใจเนี่ยการตึงเท่าปอหิวแหงโดยอ่อนนักอันนี้ก็เป็นของแม่อุ้ยสิแก้วสิรินเนอะพี่น้องตานดูฟังข้าวเศรษฐกิจพอเพียงของแม่จะรักษายินเฮามันก็ต้องขอสุมาสำหรับท่านที่โทรศัพท์บางทีก็บัตันฮับบางทีก็ฮับมาได้บางทีก็อยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่สนทนากันอยู่ก็ผ่านไปพี่น้องตัดดูฟังตะกี้อ่านข่าวของแม่มิตรเนตรทิพย์เตือนสติลูก แม่มิตรเนตรทิพย์นี่ก็บางเตื้อก็ไม่ได้อยู่ในบ้านเฮาลูกบ่าวเปิ้นมาฮับไปน่านบ่ได้ฟังละพ่อหลวงรายการประเด็นนี้ละอ่อนเขามาฮับมาน่านแท้อีหลอ ข้าวแม่สอนลูกสาวแม่จักสั่งไว้ให้เจ้าได้จำอย่าได้เหลือกรรมให้พอเปื้อนบ้านถ้าหล่อนแม่ตายเหียลูกแม่อย่าด้านอย่าไปเอวเหียนเปิ้นนักเฮาเป็นคนจนเลยลนอาภัพไผบ่อวดอ้างจ่าดีหลอนป่าปะเคาะถูกต้องเครื่องขีเข้าของเปิ้นมีหายไปดังอั้นเปิ้นจักว่าตัวลักเอามาบ้านเพราะตัวเฮายากไรเฮาบ่มีเข้าของไปแตนมอบใจบ่มีบาทใต้เงินคำหลอนเปิ้นเนี่ยให้เอาโตดมาปันเอาไหนบัตันวิทย์หลังขาดหน้าเปิ้นจักเอาตัวก้มหัวเป็นค่าเสียศักดินาจัดนักหันเจ้าปะนายอย่าเอิ้นปักตักเปิ้นถามก้อยอู้กำดีหันสัตว์ใหญ่น้อยอย่าได้บุบตีของใดบดีอย่าไปไก่ใกล้หันเปิ้นมีของอย่าพองไข่ได้ผันพองเอาย่องลักเปิ้นตุกเหลือตัวหันในจุ่งตักฟู่จ่าปากต้านวาตาอู้ไผก็แล้วเฮ้อดูหน้าตาเปิ้นชอบเฮากาหรือว่าเปิ้นจังเบื่อหน้าอย่านับอู้ไปไข่จ่าแซงซ่าเฮ้อพิจารณาเลื่อนลิดเกิดมาเป็นคนควรดีล่ำปิดเฮ้อหันสิ่งอันเป็นภัยการคำมาแล้วอย่าสอดเอวไกจัดแจงตามไฟไหวสาพระเจ้ารับอย่าลูกควายเนินนายลูกเต้าอย่าได้มัวเมาต่ำจ้าการลุ่งอรุณสายส่องขึ้นฟ้าเฮ้อเจ้าลูกล่าทำงาน อันนี้เปิ้นสอนลูกพี่น้องท่านผู้ฟังว่าบดีไปบ้านเปิ้นบ้านตันถ้าเปิ้นบดีบ้ามาเปิ้นมาอยู่บ้านบดีเข้าบ้านเข้าเฮือนเปิ้นเกิดของเปิ้นหายเปิ้นจะว่าเฮานะอีโลเพราะเฮาเป็นคนตุก สอนลูกเต้าเพื่อระมัดระวังตัวเก่าและให้มันเนี่ยการทำงานเปิ้นห้องว่าแม่สอนลูกแม่สอนลูกต่อไปนี่เป็นข้าวป้อสอนลูกพ่อง ตะกี้แม่สอนลูกแม่ฝากให้เป็นคติเตือนใจลูกอันนี้ป้อสอนลูกป้อสอนลูกจังป้อจะไปลงผัว
ไปหนัวคนฮักลืมพ่อแม่เจ้าบดี อย่าได้เล่นจู้ฮือตัวมองสีจักมีลาคีติดตัวลูกเต้าขออย่าไปสนกำคนเหนือใต้เขาวังกำให้ชีวิตขอลูกใส่ใจจำไว้ฮือมิตรอย่าหลงกำอู้ของคนขอลูกสาวป้อนี้จะไปลืมตนน้องยังเป็นคนนับถือพระเจ้าเฮ้อได้ไว้ใจตัวนายน้องเน่าอย่าไปมัวเมาหลงให้เฮ้อฮักแม่เฮ้อฮักพ่อฮักแม่นักกว่าผัว แถมคนอื่นเฮ้อซิดซ้ายขอน้องอย่าได้ระแวงพลาดพิษไปแล้วควรได้กินแหนงปอดใจต่างแดนไว้ใจมาได้ไว้ใจมาได้อย่างไรก็ตามเตอเป็นน้องต้านดูฟังพ่อกับแม่ก็คือพระเจ้าของลูกเป็นพระเจ้าองค์แรกนำซ้ำถ้าเปิ้นตายไปเหียห่อเข้าไปซ่อหามันตึงบ่ปะมันตึงเหมือนเพราะฉะนั้นถ้าเปิ้นยังคนพี่น้องต้านดูฟังเฮามียังฮื้อเปิ้นก็อยู่ถ้อยฟังกรรมก็แล้วกันเป็นคนดีเปิ้นจะได้ภาคภูมิใจนะแต่ถ้าเฮาปอมีเนี่ยเปิ้นเขาได้หยังก็ซ่องฮื้อเปิ้นมักอันหยังก็ซ่องเปิ้นกินมันก็จะเป็นบุญที่จะมาอุดหนุนเมื่อเฮาตกทุกข์ในยากใครได้อันใดก็ได้สมใจอธิษฐานบางคนนี่ไปอธิษฐานกินตานี่โอ้ทุกดีเสียงยังแต่เวลาอยู่กับบ้านเนี่ยชอบด่าพ่อด่าแม่นะด่าพ่อด่าแม่บอกเคารพนับถือบ่เชื่อฟังบ่พอด่าเพิ่นโดยทำเอียบ่ดีพี่น้องท่านฟังเป็นบาปกับตัวถ้าเฮายากกับพ่อแม่อย่างใดในอนาคตวันข้างหน้าลูกเต้าก็จะยากเฮาอย่างนั้นถ้าเฮามีลูกมีเต้าถึงจะฮู้ว่าพ่อแม่ของเฮานั้นเพิ่นฮักเพิ่นหวงเฮาขนาดไหนลูกเต้าก็คือแก้วตาดวงใจของพ่อของแม่นะอันนี้เป็นข้าวพี่น้องบ่ทุกข์บ่ลงกันสมัยแต่ก่อนนี่เปิ้นว่าโอ้เป็นพี่เป็นน้องบ่ทุกข์บ่ลงกันสู่นี่ตกคืดแล้วไหนเนาะ สมัยก่อนเปิ้นว่าตกคืดพี่น้องท่านผู้ฟังโบราณเปิ้นว่าพี่น้องผิดกันนี่เหมือนมีดฟันน้ำมันถึงมาหั่นหอยกันเดียวมันก็เหมือนกำผิดกันนั่น เพราะว่ามีดฟันน้ำมันถึงบ่พุดบ่ขาดก็เลยมีกำข้าวก้อมว่าพี่น้องผิดกันพี่น้องกันฮื้อฮักกันเอาไว้จะได้ตัดก้อมสินเพียงกันพี่ว่าแล้วน้องแก้วอย่าเถียงตัดก้อมสินเพียงได้หยังพ้องเจ้าเกิดมาแล้วก็ตายบ่เมินก็เท่าหนีความตายไปบ่พ้นอย่ากระทำกรรมให้มันล้ำล้นกรรมมันจังตอบซ้ายตันเอาพี่น้องอย่าถือเราเขาจะปาเอาเฮามองใจเปล่าจ้อยพี่น้องกันอยู่กันแต่น้อยบ่มีมนทินคุณจำพี่น้องผิดกันเหมือนมีดฟันน้ำฟันแล้วก็อันหายหอยกันว่าน้องล้ำผิดนิดผิดหน่อยตัวพี่ก็คอยอภัยโทษฮื้อยามเจ็บยามเป็นไผจะมายื้อบ่เหมือนวงวานพี่น้องคนอื่นคนไก่เขามานั่งซ่องมีตาพออันดูได้บ่เหมือนพี่น้องช่วยกันลวงหลายยามบ่สบายช่วยกันพอเฝ้าพ่องก็ปันเพียวเงินพ่องก็ปันเพียวเข้าช่วยกันยุกยาพอไว้พี่น้องไก่ใกล้เฮาหวังไข้ใจยามเมื่อป่วยไข้ลอยแหลงยามอยู่จุ่มเนื้อจะไปปากแข็งจากกรรมรุนแรงเล่าเหนือเล่าใต้พี่น้องผิดกันแล้วจะได้อันอย่างกาไหนพี่น้องร่วมกันจะมาจะหาในเหมือนแม้นตายแล้วไซจังหาอื่นได้ไหนจ้าพี่น้องขกูลมงษายามไม่โกธาเหมือนฆ่ากันได้
หายเครียดโกรธแล้วจุ้งแซงปลาใสญาติวงใหญ่ก็มีเต้าอี้ญาติวงใหญ่ก็มีเต้าอี้ เปิ้นสอนว่ามือโคตรกันบางทีพี่ทำอย่างผิดพลาดไปน้องก็ควรอภัยให้บางทีน้องผิดพลาดอย่างไปตัวอ้ายเป็นพี่ก็ควรจะอภัยให้เปิ้นว่าถ้าพ่อแม่ตายนะพี่น้องท่านผู้ฟังพี่น้องกันเนี่ยโดยเฉพาะพี่น้องที่เกิดร่วมกันมาเนี่ยอ้ายก็คือพ่อพี่ก็คือแม่เป็นที่เคารพนับถือเป็นเสมือนพ่อเป็นเสมือนแม่เพราะฉะนั้นคนอื่นเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังไผไม่ดูเฮาหรอกมันเหมือนพี่เหมือนน้องอย่างดีก็เอิ้นถามเวลาเฮาบ่สบายกินข้าวล้ำกอ เป็นจังได๋พ้องดีขึ้นแล้วยังมันแจ่เหมือนพี่น้องกันพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าเป็นพี่น้องกันเนี่ยสตุ้งสตางค์บ่มียังแบ่งให้กันใจนะพี่น้องท่านผู้ฟังเข้าบ่มียังเซาะมือกันอันนี้คือพี่คือน้องอย่างใดมันเหมือนมีดฟันน้ำเปิ้นมือทะเลาะบ่แว้งกันเวลาผิดอย่างไปก็อภัยให้กันเหียเพราะว่าจะหาคนอื่นมาเหมือนพี่เหมือนน้องนี่มันเป็นไปบ่ได้พี่น้องท่านผู้ฟังมันมีตำหา มันกับละอ่อนไปหาคนเฒ่าแล้วคนเฒ่าไปหลงฮักละอ่อนเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งมาหาพ่อหลวงโอ้ยน้อยนะมันฮักผมขนาดเนาะมันฮักผมโทรหาถึงวันถึงข้ามเข้าก็โทรหาไล่ มันอายุต่อใดประมาณสัก15-16เนี่ยไอ้ลงอ่ะแล้วตัวอายุต่อใดล่ะ60ปลายมันไปมีในต่ำห้าไอ้ละอ่อนจะมาคนเท่าเนาะ โอ้เมื่อมานานบักกี่ปีพี่น้องท่านผู้ฟังมีแต่เลยมานั่งอู้กับพ่อหลวงเป็นน้ำตาย้อย เนี่ยเป็นว่าพี่น้องท่านผู้ฟังความจริงใจนะมันหายากมันเหมือนพี่เหมือนน้องเพราะฉะนั้นคนเฮาถ้าอยู่ไก่พี่ไก่น้องมาถึงบัดดีนะพี่น้องท่านผู้ฟังเหมือนหุ่นไล่กาน้ำยกกังต้งบ่ เอาไว้หลอกนกเพราะฉะนั้นเวลาเอาจนเป็นจนตายเวลาเอาตกอับกับพี่น้องเนี่ยจะปึ้งกันได้อันนี้ก็ขอฝากไว้อันนี้ก็เป็นคำสอนคนเฒ่าคนแก่คำสอนคนเฒ่าคนแก่ปู่ย่าตายายเพิ่นกล่าวไว้ว่าพี่น้องกันนั้นควรจะฮักกันมีความสามัคคีกันหากว่าพี่ดูดาว่าเก่าก็ควรนิ่งฟังอย่าได้โต้เถียงเพราะพี่น้องทะเลาะกันนั้นเปรียบเหมือนเอามีดฟันลงน้ำมีดคมสันใดก็มาอาจฟันน้ำนั้นให้ขาดได้พี่น้องท่านผู้ฟังเนี่ยความผูกพันระหว่างพี่กับน้องลองมากึดใจพอเอามีดฟันน้ำมันเถอะมันยังขาดไม่ได้ความผูกพันทางสายโลหิตนั้นก็ตัดบาขาดอย่างเดียวกับเอามีดฟันน้ำยามเมื่อได้รับความเดือดร้อนเจ็บไข้ได้ป่วยคนอื่นที่ไหนเขาจะมาดูแลรักษาก็มีพี่ๆน้องๆกันเนี่ยที่จะมาดูแลพอควายกันหากว่าขัดสนเงินทองพี่น้องๆไผพอมีพ่อเขาก็แบ่งปันให้ช่วยเหลือกันดังนั้นเมื่อเกิดมาเป็นพี่เป็นน้องสายเลือดเดียวกันควรจะฮักกันบ่ควรหาเรื่องพิษพ้องมองใจควรจะสามัคคีถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันซึ่งจะเป็นหนทางพี่น้องท่านผู้ฟังนำไปสู่ความสุขตึงกายความสุขตึงใจจะเกิดขึ้นกับคนเฮานั้นก็คือความเข้าใจความฮักความสมัครสมานสามัคคีอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องอันนี้คือความสุขจะเกิดขึ้นแน่นอนซึ่งมีเงินเป็นล้านเอามากล่องไว้สองหน้าเนี่ยก็แลกยังบัดได้ซื้อขายบัดได้พี่น้องท่านผู้ฟังเอาข้าวทำบ่หนึ่งจากคนฟังอันนี้จะคนมนุษย์เฮาในโลกสงสารทุกผ่านแต่เล่าทุกเกิดแก่เท่าทุกเจ็บทุกตายเมื่อเกิดมาแล้วเป็นตัวเป็นกายหาที่สบายน้อยหนึ่งบ่ได้
บึดก็เจ็บหัวกำเดียวก็เป็นไข้แล้วก็บรรลัยม้วยม้างถึงแม้นว่าเป็นเศรษฐีมั่งมีม้าจ้างบ่ได้อยู่สร้างคงทนเมื่อหมดวันละก็จักหายโหนลาจากเมืองคนไปสู่โลกหน้าสภาพสิ่งของเงินทองเสื้อผ้าเกยสรรหามาไว้ใจสุดหักสุดขางจันต้องวางละไว้เอาไปบ่ได้เนินในญาติพี่น้องมากพวงหลวงหลายปู่ย่าลุงน้าเอาอาแม้แต่ผัวหักเมียแปลงเตรียมแยงซ้อนผ้ามาร่วมใจเกยร่วมใจขาเฟื้อฟักปิตามารดาบุตรลูกฮักก็จังส่งฮื้อเอาไปถึงประจ้าน้ำตาลิ้นไหลแต่ก็เอาไฟมาเผาเหี่ยจ้อยตั้งให้บ่ได้แล้วก็เอาไฟมาเผาเหี่ยจ้อยมันมีไฟล่นเข้ากองไฟตายตัวเฮาเหมือนไก่น้อยดาวเหี่ย ก็เดี๋ยวเขาปิ้งมาให้3 วันนั่นน่ะพี่น้องท่านผู้ฟัง ใจเปลี่ยนไปแล้วอ้าวก็มาฟังข้าวไปหลายบทละพี่น้องท่านผู้ฟังก็ได้จะขออนุญาตนำเอาเทปนี้มาเปิดให้ฟังทำกรรมเวลาเปิดแล้วมันติดขัดเพราะใครหัวมันติดขัดจะได้พี่น้องท่านผู้ฟังก็อดใจฟังไปแป๊บหนึ่งขณะนี้พี่น้องท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการสาระสปะจากทางสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินตั้งอยู่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และทำขึ้นหนึ่งก็คือขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของวัดหลวงประแดงตำบลสุเทพเหมือนกันก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการก็ตอนนี้พี่น้องท่านผู้ฟังห้องของพระหลวงก็ต้องได้ปรับปรุงเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีเฮาอู้ไปดีมันตัด แล้วก็อุปกรณ์เครื่องใจมันก็ค่ำคือไปละอายุมันให้ปอนึงเจ้าของเนี่ยก็หาปอกับคนอู้ ก็ต้องมีการปรับปรุงใหม่จะล้างคอมล้างเครื่องใหม่ อู้ไปดักปิ้งเน็ตมันตัดแล้วมันหลุดคนเดียวมันก็จะให้พี่น้องท่านผู้ฟังได้ฟังรายการเก่าสักแป๊บหนึ่งเชิญครับขอฟังมาต่างหลายตะกี้ก่อนเข้ารายการนี่ก็ยังโทรมาอยู่ไม่ใช่โทรส่งไลน์มาพี่น้องท่านผู้ฟังว่าเมื่อไหร่จะได้ฟังเมื่อใดจะได้ฟัง ไม่ได้ฟังสักเตื้อขอมาเป็น10 เตื้อติดตามรับฟังรายการมาอยู่ตลอดของรายการนี้อยู่ไปนานๆถ้าไปเชียงใหม่จะไปสถานีวัดฝ่ายหินค่าวัดฝ่ายหินยินดีต้อนรับเนอะเดี๋ยววันประกวดข้าวล่ำข้าวล่ำ วันประกวดข้าวล่ำข้าวห้ำจะมาเพิ่นจะมาร่วมตัวก็เพิ่นขอฟังเพลงแล้วเนี่ยเพิ่นหลวงอาจารย์ซ่อหามาหลาย เตื้อแล้วนะมันปะมันอยู่ด้วยกันนี่หมด มันจะเป็นอันใดหมู่เนี่ย เอามาฟังแม่ซื่อแม่ซักทศพลหิมพานต์ตามคำขอเชิญครับขอ เริ่มคำขอขอมาเตอะถ้าซ้อหาปะก็จะเปิดให้ฟังอันนี้เปิ้นขอมาหลายเตือลำไปก็ขอขอบพระคุณพี่น้องที่อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีหลายท่านที่ตามรับฟังรายการของพ่อหลวงทางโทรศัพท์ทางเฟซก็ไปหลายเตือพี่น้องท่านผู้ฟังไปก็ประจำ ข้อหาที่ไหนก็มันเหมือนกันเฮียหมด
โดยเฉพาะถนนจากเข้าถึงสุพรรณเนี่ยถนนมันเหมือนกันหมดพี่น้องตอนบางงามสะอาดตลอดสายก็มีพี่น้องเครือข่ายสายญาติธรรมอยู่ที่ฮั่นพ่อหลวงก็ไปนอนเพื่อนก็คือการต้อนรับจัดดีอยู่ที่ฮั่นวันหนึ่งก็รถรับส่งเข้าออกแล้วก็กลับตอนคืนเลยตอนกลางคืนก็เลยจำไม่ได้ว่าไหนเป็นไหน พ่อหลวงซ้ำคิดลืมยิ่งอายุน้อยมานี่ลืมพี่น้องท่านผู้ฟังสิ่งที่ไม่ลืมก็ลืมบางทีเขียนไว้ก็ลืมพอดครับ มาฟังกำข้าวเอาของแม่จันทอยก่อนเนาะแม่จันทอยแม่ให้เงินดอยสะเก็ดฟังเตอะพี่น้องญาติมิตรเกี่ยวข้องเพื่อนพ้องใกล้ไก่ตัวข้าม่อนนี้จะขอจะไขเรื่องความเป็นไปของคนในโลกกว้างจะขออาสายกมากล่าวอ้างว่าตามแนวทางชีวิตบางคนนั้นหนาเกิดมาอุทิศชอบคิดแต่สร้างความดีสิ่งที่ชั่วช้าไล่ฆ่าบุปตีรับรองบ่มีจาตินี้จาติหน้าเนี่ยการทำงานใดจิตใจเก่งกล้าสติปัญญารอบรู้ห้องเป็นนักเลงชอบเป่งชอบอู้ชอบการต่อสู้วันการงานทุกครั้งตึงตังหุนหันนั่งยันนอนยันดึงดันเสี่ยงทานเอาข้างเข้าถูคนเปิ้นอดสู่ตัวบ้านจนเปื่อนร่วมงานออกการจับใส่บางคนอดทนบักค้านมุ่งเน้นแต่ด้านการงานนักแน่นยิ่งนักเป็นหลักเป็นฐานก็ชอบวิจารณ์ล้างผ่านเพื่อนบ้านมีใจอารีทำดีทุกด้านมุ่งเน้นการงานเท่านั้นห้องก็ทำตัวเกินไปจิตใจดื้อรั้นวางแผนหลายจันอุบายในจิตใจนั้นยึดมั่นขนขวายหาทางทำลายแต่ฝ่ายตรงข้ามใจบ่จริงจังทำดังวางก้ามคิดแต่ลุกลามเปื้อนพ้องคนเฮาตึงวันสำคัญพี่น้องพ้องบ่เกี่ยวข้องไผเลยการงานทุกครั้งเอาแต่นั่งเฉยทำเหมือนบ่เกยบ่เอ่ยบ่อู้บ่สนคนใดเพราะใจบ่สู้ไผบ่เชิดชูอย่างนี้พ้องก็ชอบนินทาอู้จากกล่าวจี้อย่างอันอย่างอี้ยาวความเรื่องใดใหญ่น้อยเฝ้าคิดติดตามแล้วพยายามสอบถามจนได้เอามาวิจารณ์เล่าเหนือเล่าใต้เพื่อลุกลามไปตัวแคว้นห้องก็ผูกพันพนันแน่นแฟนใจบนักแน่นมัวเมาอบายมุกหาตุกใส่ตัวปลาฮื้อครอบครัวปวดหัวปวดเก้าการงานก็เสียกินเบียร์กินเหล้าขอฮื้อเบาๆพ่องเตอะพ่องก็ล้ำไปจิตใจเลอะเทอะชอบเพ้อนอกเส้นศีลธรรมหากได้พลาดพลั้งทีหลังควรจำวันหน้าอย่าทำยังกำใหญ่น้อยจับใส่ลางข้องทำดังปิดบังผมด้อยกบเกินเลื่อนล่องลอยเงียบมิดอย่างเดียวก็มีเวทีชีวิตอาจผิดถูกได้ทุกคนกึดฮือลึกซึ้งเข้าถึงเหตุผลจักเป็นมงคลกุศลมากกว้างสังคมทุกวันช่วยกันสรรสร้างอย่าได้อำพรางว่อนเล่น
ความชั่วอัปรีวันดีงดเว้นเลือกเดินตามเส้นของธรรมหากทำชั่วช้าจักปาเศร้าหมองจุ่งคิดไตร่ตรองเหลวมองรอบด้านแล้วทำดีอารีเปื่อนบ้านจักสุขสำราญแน่ไซเกิดมาทั้งทีทำดีเอาไว้รับรองอยู่ได้สบายขอโจบเต่านี้เต่าอี้ก่อนและนายเอ๋ยและทำบทหนึ่งพี่น้องท่านผู้ฟังตามคำขออันนี้เพิ่นก็เขียนมาเมินละของเรื่องแรกเป็นเรื่องเอาเรื่องนี้จากพ่อคำอ้ายตุ้ยตาบ้านประตึงหลวงปู่ล่าสังกำแพงเชียงใหม่เรื่องสมโพธิเมือง700 ปีย่อพระนมบังคมกราบน้อมหัตถาต่างซ่อมพร้อมศิลสากราบคุณพระสุเทพสัทธาคุณพระธรรมาคุณพระสังฆเจ้าคุณองค์ราชาราชินีเก้าสมเด็จเราน้อมนบคุณสามกษัตริย์ตาราชาปิ่นภพคุณพ่อแม่เจ้าเทิดทูนคุณอุปชายะคุณครูบาอาจารย์หนุนคุณพระตนบุญศรีวิจัยเจ้า คุณพรหมโบหารข้าวสารแบบเป้าบรมครูเหล่าล่ำลึกคุณบรรพชนทุกคนน้อมนึกลบศึกสร้างบ้านแปลงเมืองคุณพระสยามเทวะปกแก่นคำเหลืองชาติไทยรุ่งเรืองทุกวันนี้ไซม่อนขอขีดเขียนทำเพียรหวานไว้ไข่ตำนานไปเล่าไว้700 ขวบงามนามเมืองดอกไม้ลพบุรีได้รุ่งเรืองเทิดผู้ร่วมแคว้น นั่งเต้นคำเหลืองสร้างบ้านแปลงเมืองจวบพศ2560สมโพธิเมืองเฮาพร่ำพร้อมเจ้าล้านนาไทยต่างได้นบน้อมด้วยใจโอบอ้อมเจยบาทสลองศิริราชสมบัติประสาน50 ปีวานภูบานเติมแท่งรักสามัคคีมีใจจะมีจิตเจดแจ้งดวงใจฮักแปลงต้านไทยองค์กษัตริย์ตาคุณองค์ราชาราชินีเจ้าฟ้าพระองค์ทุกองค์หน่อเน่าตัดสะดอนขอปิงเป่าเปิ่งปะคุณกษัตริย์ตาทีคาละวะ มหาราชเจ้า3 องค์สร้างล้านนาแคว้นแดนไทยเขตหงส์ม่อนขอยอยงฟื้นฟูเก้าเกือกล้านนากวีที่ฮักอบเอื้อลูกหลานเครือทั่วทิศพระปฏิมาราชาบพิตรสถิตไฟเฝ้าประชารูปปั้นองค์พระ3 กษัตริย์ตามังลายราชาพระล่วงซ้ายป้องงามเมืองเบื้องขวาประดิษฐ์กู้ห้องละมิงเมืองทองใหญ่ยศพระอนุสาวรีย์ที่ตั้งงามงดปรากฏเกิดก้องสังดาตัวโลกแท้ซ่องผู้ครองรัฐาผู้สร้างป่านลายิ่งใหญ่เขตกว้างสืบอาณาจักรรักชัยแม่นมั่นจวบปัจจุบันเดี๋ยวนี้
กว้าง8 วา มาตรา9 จี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าแข็งแรงยาวปันวาและคงแขวงคือน้ำกำแพงตึกปัจจัยตื่นวชิระประการหินทานก่อขึ้นฟังไปเสียงมันก็ตัดไปตัวพี่น้องท่านผู้ฟังบางทีเสียงมันตัดไปเพราะว่าเครื่องมันเก่าตอนนี้ที่ตั้งนอกพอไปตั้งนอกเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังมืดครึ้มเลยคิดว่ามันจะเป็นฝนเป็นลม หมอว่าตั้งเอินฝนที่ไหนตกห้องตอนนี้ที่รอบห้องทรงพระหลวงนี้มืดมดเลยตอนนี้แล้วก็เป็นช่วงที่เฮาต้องหลายต้องอยู่บ้านเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังเพื่อหยุดโรคไวรัสโควิดเราจะต้องช่วยกันอยู่บ้านระมัดระวังโรคเนี้ยบ่ให้มันเข้ามาใกล้บ่ให้มันเข้ามาไกลเอาชนะมันให้ได้นะก็ฟังเทปเก่าไปพ้องสลับกับเสียงสดๆก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องท่านผู้ฟังที่ฟังทางเฟซทางไลน์อยู่ในขณะนี้ทุกคนทุกท่านเสียงมันก็ขาดหายเพราะว่าเครื่องทรงของพระหลวงนี่มันเก่าก็จะต้องได้ปรับปรุงรอสักพักหนึ่งถ้าเศรษฐกิจมันดีขึ้นมาก็คงจะได้เครื่องใหม่ มันคงจะประคาดมาหายอย่าเพลินถือว่าเงินนั้นเป็นใหญ่จิตใจของคนเฮาเหนือสิ่งใดๆพี่น้องท่านผู้ฟังแล้วก็ล้ำค่ากว่าสิ่งใดๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นความสุขความทุกข์อยู่ที่ใจของคนเฮาทุกคนพี่น้องท่านผู้ฟังคนเฮาทุกคนมีความดีงามเหมือนกันทุกคนแต่ไม่ได้หมายความว่ามีความดีงามเหี่ยหมดความบดีก็ต้องมีพ่อง มีข้อบกพร่องเป็นธรรมดาเฮาทุกคนจะต้องยอมรับเพราะสิ่งที่กล่าวมาเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนถ้าคนเฮาทุกคนมองกันในแง่ดีทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องท่านผู้ฟังที่มันเกิดขึ้นกับคนเฮาเนี่ยเฮาก็ถือว่าน้องท่านผู้ฟังทั้งหลายกรรมเกิดจากการกระทำมีถึงกรรมดีมีถึงกรรมบ่ดีกรรมว่าจิตวิญญาณคือสิ่งที่อยู่ในร่างกายของคนเฮาทุกคนในขณะที่เฮามีชีวิตอยู่ขณะที่เฮามีชีวิตอยู่ถ้าหากว่าเมื่อใดวันไหนที่คนนั้นได้เสียชีวิตลงจิตวิญญาณก็จะออกจากร่างเที่ยวเล่ร่อนไปหาที่เกิดใหม่ทิ้งร่างที่เคยอาศัยอยู่เป็นซากเหมือนกับขอนไม้ ขอนไม้นี่ถ้ามันดิบเนี่ยมาใช้การไม่ได้รอมันแห้งแล้วมาดังไฟอย่างเดียวถ้าเป็นไม้เนื้อดีกลับไปเลยแป้งแป้นเป็นคือเป็นตรงเป็นไม้ก้านฟ้าทำได้สารพัดอย่างแต่คนเราเนี่ยถ้าตายไปแล้วเนี่ยมันมีค่าเลยพี่น้องท่านผู้ฟังเอาไปใช้ประโยชน์อย่างก็ไม่ได้ เอาไปเผาอย่างเดียวถ้าไผ่คนใดคนหนึ่งขืนเอาหัวกะโหลกคนมาไว้บ้านเนี่ยนะพี่น้องท่านผู้ฟัง ไผ่ตึ้งมาใกล้ เพิ่นว่าคืดอันนี้เป็นเรื่องของคน เผาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเรื่องของคนกับผี
เรื่องของผีกับคนจึงหนีกันมาปล้นไงพี่น้องท่านผู้ฟังสักวันใดวันหนึ่งคนก็กลายเป็นผี ถ้าไผผู้ใดยังมีชีวิตอยู่เป็นคนได้ทำบุญนักแม้นว่าจักตายไปเป็นผีแถมประเมินก็ได้มาเกิดเป็นคนที่คนเฮาตั้งหลายมักจะได้ยินคำว่าวัฏสงสารเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังคือการเวียนว่ายตายเกิดเมื่อมาเกิดเป็นคนกรรมว่ากิเลสมาตึงตัวมาและอาศัยอยู่กับจิตของคนเฮาจนตายนะ อยู่กับเฮาจนตายด้วยเหตุนี้ครูบาอาจารย์ท่านจึงได้กล่าวไว้ว่ากรรมดีหรือว่ากรรมบดีกิเลสตัณหาอยู่ในตัวของคนเฮาทุกคนไปถึงหนีถึงพ้น สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันจะวนอยู่กับตัวของเนี่ยเพราะฉะนั้นในโอกาสที่เฮาได้เป็นคนเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังซึ่งคนมนุษย์เฮาเนี่ยไผก็ต้องการอยากจะเป็นคนมนุษย์แม้แต่เทวดาที่อยู่บนสวงสวรรค์บอกว่าชั้นไหนก็ต้องการเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะเป็นมนุษย์นั้นสามารถที่ทำมันอย่างก็ได้จะทำบุญทำบาปทำอย่างได้หมดจะได้แล้วก็สร้างสมบุญได้เพิ่มบุญได้นะเพิ่มบุญได้กรรมอู้บดีของคนเฮาเนี่ยนำมาแต่โทษบ่มีประโยชน์บ่เป็นมงคลนี่ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกเพราะนั้นในโอกาสที่เราเกิดมาเป็นคนเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังต้องถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันเพราะถ้าบ่ตายมันถึงบ่โป้นกันแล้วก็คนเฮาเนี่ยอายุบ่ถึง100สักคนสิ่งไหนที่มันบ่ดีก็อภัยให้กันนะอยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องสร้างความสมัครสมานสามัคคีไว้นะเอาสิ่งดีๆมาแบ่งปันกันพี่น้องท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นการการจาการปฏิบัติซึ่งกันและกันเนี่ยถ้าเราเคารพนับถือซึ่งกันและกันนี่จะเป็นสง่าราศีแก่ตัวเก่าหรือเป็นห้องว่าเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและคนอื่นๆเพราะว่าจะพบนี้พบหน้าถ้าเราเมากล้ามาทะเลาะเบาแว้งกันเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟัง มันมาสร้างสรรค์ประโยชน์กับตัวเฮาเนาะนอกจากจะอยู่กันมาม่วนเพราะไปไหนก็ไปปะกันเนี่ยเพราะนั้นก็สมัครสมานสามัคคีพี่น้องท่านผู้ฟังสิ่งใดที่มันมีประโยชน์สิ่งใดที่มันเป็นมงคลก็จะไปนำมาจะไปนำมาว่ากันและกันในโอกาสที่เราเกิดมาพบปะพระพุทธศาสนาเป็นอุบาสกบาสิกานะเป็นสามีภรรยาเป็นพี่เป็นน้องอยู่ในสังคมเดียวกันเนี่ยก็ช่วยเหลือกันนะคือมีสัจจะต่อกันและกันจะจะจาในสิ่งใดก็ให้มันเป็นมงคลกับตัวเฮาและคนอื่นจะไปบั่นมางจิตใจกันเพราะคนเฮามันจะอยู่ด้วยกันไปบ่ถึง100 ปีพี่น้องท่านผู้ฟังก็จะนำเอาเรื่องประวัติตำนานเกี่ยวกับเมืองฝางมาฟังเต้าที่หูตามที่มีคนขอฟังมาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นั้นมีสถานที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ตำนานหลายพื้นที่ในเขตของอำเภอฝางบ้านเฮาเนี่ยนะเป็นต้นว่าเวียงชัยประการนี่ในสมัยนั้นมีพระเจ้าพรหมมหาราชเปิ้นห้องเวียงชัยประการนั้นว่าเวียงสุโธหรือเวียงสักโคพี่น้องท่านผู้ฟังแล้วก็มีเวียงมลิกาเวียงห่อเวียงหวายเวียงสันทรายฮอดไปถึงเวียงปะเป้าเป็นต้นนอกจากนี้ยังมี
บ่อซาววาเนี่ยบ่อซาววาเนี่ยปหลวงก็ยังกึดใจอยู่ว่าวันใดวันหนึ่งถ้ามีโอกาสจะไปพอบ่อซาววา บ่อซาววาเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังมันมีความลึกซาววานะอยู่ในตำบลเวียงห่างจากอำเภอฝางไปประมาณ400หรือว่า500เมตรบ่อซาววานี่มีเรื่องเล่าลือเกี่ยวกับพระนางสามผิวพระนางสามผิวเป็นแม่หญิงที่มีความงดงามเป็นเลิศในเมืองฝางพระนางสามผิวเป็นแม่หญิงที่มีพระสิริสมงดงามและมีบุญญาธิการจากคำเล่าขานกล่าวสืบกันมาว่าในแต่ละวันผิวพรรณของพระนางจะเปลี่ยนไปถึง3 สีเวลาเจ้าเป็นสีขาวบริสุทธิ์พูดผ่องดุจดอกมะลิเวลากลางวันเป็นสีแดงเปล่งปลั่งดังดอกกุหลาบและเวลาเย็นเป็นสีชมพูดุจดอกบัวด้วยเหตุนี้จึงมีชื่อเรียกกันติดปากว่าพระนางสามผิว พระนางสามผิวนี่เป็นมเหสีของพระเจ้าอุดมสินหรือพระเจ้าฝางผู้ครองเมืองฝางพระนางสามผิวมีพระพุทธปฏิมาแก่นจันทร์เป็นพระพุทธรูปประจำพระองค์ทรงสักการะบูชาทุกวันพี่น้องท่านผู้ฟังวันหนึ่งพระนางคุณเครื่องสนมเอกของพระเจ้าฝางจนทำให้บระมัดระวังเตียนสักการะบูชาได้ไม่พระโอษฐ์ของพระพุทธปฏิมาแก่นจันทร์ต่อมาพระนางสามผิวทรงขั้นครบกำหนดจะประสูติพระราชธิดาพระราชธิดาทรงสิริสมงดงามผิวพรรณพุทธพองเหมือนพระมารดาแต่มีตำหนิที่พระโอษฐ์แหว่ง ปากแหว่งเหมือนพระพุทธปฏิมาแก่นจันทร์เจ้าหญิงทรงมีพระนามว่าเจ้าหญิงมะลิกาเมื่อเจ้าหญิงเจริญวัยใหญ่ขึ้นมาก็เริ่มหู้สึกอับอายผู้คนมาจนบ่ยอมพบปะกับไผพระเจ้าฝางจึงปรึกษากับพระนางสามผิวว่าสงสารลูกหญิงเกิดมาบ่เหมือนไผและเข้าใจว่าความรู้สึกของลูกที่บ่อยากพบปะกับผู้คนนั้นสมควรจะต้องได้สร้างเวียงเพื่ออยู่ห่างจากที่เขาอยู่ถึงวันเนี้ยเพื่อไปไกลหำหน่อย เมื่อปรึกษาหารือกันแล้วพระเจ้าฝางก็ได้สั่งให้คนทั้งหลายช่วยกันสร้างเมืองในเวลาต่อมาพระเจ้าสุโธกษัตริย์ซึ่งเป็นใหญ่แห่งเมืองอังวะได้ยินกิตติศัพท์ความงามของพระนางสามผิวมีความปรารถนาจะโยนสมพระนางจึงปลอมตัวเป็นพวกค้านำสินค้าจากเมืองตะโกงเข้ามาค้าขายในเมืองฝางและหาโอกาสนำเอาของกำนันพร้อมกับเสื้อผ้าแพรพันเนื้อดีนำไปถวายพระนางสามผิวขั้นพระเจ้าสุโธได้เห็นพระนางสามผิวก็เกิดความหลงรักทันทีจนห้ามใจไว้บ่ได้เสด็จกลับหลังจากนั้นก็เสด็จกลับกรุงอังวะต่อมาพระเจ้าสุโธก็ยกทัพจากเมืองอังวะมาตีเมืองฝางพี่น้องท่านผู้ฟังเพื่อจะมาชิงเอาพระนางสามผิวพระเจ้าฝางสู้บ่ได้ยกทัพหนีกลับเข้าเมืองฝางเมืองฝางจึงถูกกองทัพของพญาเจ้าเมืองอังวะล้อมไว้เมินถึง3 ปีพี่น้องท่านผู้ฟังเนาะล้อมเมืองไว้ถึง3 ปีกัน
เหมือนกับคำตำนานว่าไว้ที่มันไปตั้งทัพเพื่อสะสมกำลังสะสมเสบียงเนี่ยให้เนี่ยนาปลูกครัวสวนสปะพี่น้องท่านฟังเพราะว่าอุดมสมบูรณ์ดีแล้วเก็บครัวสวนครัวอย่างหมดแล้วก็ยกทัพไปตีทำในที่สุดพระเจ้าสุโธก็ลบชนะพระเจ้าฝางแต่ก่อนที่เมืองฝางจะแตกพี่น้องท่านฟังอำมาตย์และข้าหลวงผู้ที่มีความจงรักภักดีได้ทูลแนะนำว่าข้าพระพุทธเจ้าจะหาวิธีลวงพม่าให้หนอขอตึงสองพระองค์นี่หนีไปอยู่เมืองกะสินะลายประเทศอินเดียส่วนข้าพระพุทธเจ้ากับหมู่นางหลวงตั้งหลายเนี่ยจะปลอมตัวเป็นทั้งสองพระองค์แล้วไปกระโดดน้ำตายที่บ่อสาวาฝ่ายพระเจ้าสุโธเมื่อหันอำมาตย์และนางข้าหลวงกระโดดน้ำตายที่บ่อสาวาก็เข้าใจว่าพระเจ้าฝางและพระนางสามผิวโดดลงบ่อสาวาตายพระเจ้าสุโธพระองค์มีความเสียใจจึงยกทัพนั้นกลับเมืองอังวะนอกจากนี้ในประวัติพี่น้องท่านผู้ฟังที่เป็นกล่าวเล่าไว้ยังได้กล่าวถึงเมืองฝางและเมืองฝางว่าในปี2172ประเทศพม่าได้มาบุกเบิกแผ่นดินใหม่พระเจ้าสุโธธรรมราชปราบพิเศษเป็นกษัตริย์นะมาปราบคนในแคว้นนั้นแล้วก็ทำการพิเศษตัวเองเป็นกษัตริย์หัวเมืองล้านนาไทยซึ่งเป็นเมืองขึ้นของพม่านะตั้งตัวเป็นพระราชาเป็นเมืองที่มีความอิสระรวมถึงเมืองฝางนั่นมันตรงกับสมัยพญาฝางอุดมสินรวบรวมผู้คนต่อสู้กับพม่าตีเอาเมืองฝางคืนใช้เวลาถึง3 ปีก่อนพี่น้องท่านผู้ฟัง ใช้เวลาถึง3 ปีก็ยังไม่สามารถต้านไหวนะต่อมาพระเจ้าฝางอุดมสินและพระนางมเหสีแล้วก็คือพระนางสามผิวน่ะทรงกอดกันกระโดดลงไปในบ่อสาวาสิ้นพระชนที่เมืองฝางจึงทำให้เมืองฝางต้องตกอยู่ใต้อำนาจการปกครองของพม่าในสมัยนั้นสมัย2175 ปีต่อมาสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีเมืองฝางกลับเข้ามารวมอยู่ในอาณาจักรไทยทำครั้งหนึ่งนะบ่อสาวาในอำเภอฝางเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งพี่น้องท่านผู้ฟังในจังหวัดเชียงใหม่ในปีในปี2175มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเป็นประวัติที่เป็นก้าวขานมาว่าข้าวกับเมืองดีกว่าเนาะเวลาเหลือหำน้อยหนึ่งยังตันอยู่พศ2563มาถึงแล้วปอน้อยปอหนานลูกหลานปู่ป้าลุงเอาอาพี่น้องจักกึดการยังเพื่อใจปัญญาแหลมแซมปัญญาเลี่ยมเป็นความเตรียมไว้จักทำหยังระวังแยงไซอย่านับแต่ได้ทำเอาเป็นโตตุกนั่งลูกปลาเหงาอย่าหลงไปเมาอย่า
เอามาใกล้เชื่อทำคำสอนบ่หล่อนโศกไม่มีสีวิไลไขว้คบความสุขสู่ใจจะไหลมาพบลองเชื่อด้วยตัวความสิ่งไหนบ่ฮู้กวนอู้ฟู่ถามสิ่งไหนไข่งามกวนหามาย่องบ่ฮื้อเสียทีหลายบ่ฮ้อนฮอดไรบ่ทุกโศกไม่เมาวินมันมุ่งมานะบละทำกินปลูกฝังบนดินทำมาหากินเรื่องไส้หากินเรื่องไส้อันนี้เป็นกรรมคนตะก่อนพี่น้องท่านผู้ฟังว่าคนเฮาเนี่ยมันตึงบัดตายกั้นตึงบัดตายอดเพราะนั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในยุคในปัจจุบันเนี่ยอย่างโรคไวรัสโควิดเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังคนเมืองคนเหนือเนี่ยมันตึงบ่กลัวกันเพราะว่าทรัพย์ในดินสินไว้ในน้ำในต้งในนาเนี่ยมีข้าวมีปูมีปลาตำบ้านตำจองก็มีพักไม่ใส่เครือพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าเราขยันมันซ้อมันหามันเนี่ยมันกินเนี่ยมันถึงแบบเสี่ยงมันถึงแบบเสี่ยงกินแต่ได้หมดถึงแบบเสี่ยงเพราะฉะนั้นในโอกาสที่โควิดมันเกิดขึ้นแล้วเปิ้นเฮากักตัวเพื่อชาติเปิ้นบ่ฮื้อไปแยกกันทำงานบ่ฮื้อออกบ้านไปไหนเฮาก็อยู่ตามบ้านปกบกบุญปลูกกันไปตามหัวตามหาวพี่น้องท่านผู้ฟังมีหยังก็กินกันไปในภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยก็ช่วยเหลือตัวเก่าจนถึงที่สุดมันถึงบ่อดบ่อยากมันเป็นดินแดนที่มีความรุ่งเรืองหลายๆด้านเพราะว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมเรืออย่างต่างๆเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังต้องใจสติปัญญาตัวเก่าฟันฝ่าวิกฤตของโรคไวรัสโควิดนี้ขึ้นได้ด้วยสติปัญญาของคนเฮานะข้าวกำเมืองทำบทหนึ่งเรื่องในโลกโลกีมากมีเกินนับกับกอกกิ้งวิงวอนสิ่งจริงแน่แท้หรือแง่คำสอนแห่งองค์บวรไผผู้ใดได้ถือของมันจึงดีสิ่งใดไข่หู้สอดอู้ฟู่ถามบุญกรรมมีแต่โพดแผ่รังสีผู้ทำกรรมดีมากมีรวยได้หากอยู่คู่กรรมย่ำยีฮื้อฮ้อนไม่เป็นโรคภัยสปะ อันเนี้ยเป็นคำสอนที่มีคติเตือนใจพี่น้องท่านผู้ฟังคนเฮาเนี่ยถ้าเราตั้งใจทำความดีเพราะว่ากรรมมันเกิดจากการกระทำที่กล่าวมาแล้วนั้นถ้าเราทำในสิ่งที่ดีเราก็จะปะแต่สิ่งดีๆเรามีความขยันหมั่นเพียรปลูกผักไม่ใส่เกลือไปตำมั่วตำเฮาเอาใจใส่มาในที่สุดเราได้ผลกับมันพี่น้องท่านผู้ฟัง คนเฒ่าคนแก่เป็นว่าไว้นะตึงบ่เสียหายนะอย่างทุกอย่างมาอยู่ที่ตัวของเฮาข้าวทำบทหนึ่งเพิ่นบอกว่าจักขอบรรยายเจิญฟังกวยแต่เก่าชีวิตคนเฮาเวียนวนแต่เล่าเมื่อมันล่วงเข้าอายุแก่ก็คือวัยทองจับใส่ลังพ่องนั้นผิวพรรณประมนหมองลูกหลานประคองขึ้นกองหล่องบ้านบางคนนั้นนะอู้จะปักต้านลูกหลานจนลำคาญปากันหนีละเพราะมันจมมันแสมถึงวันลำพันสปะไผก็เล่าอู้โวยวายพ่องก็เจิ้งจ้าอู้หากล้าตั้งตายข้าบเข้าแรงไงเบื่อหน่ายจมซ้ำแก่ไปทุกทีบ่มีไผห้ามอายุอานามแก่แล้วพ่อว่าอายุเข้าวัยทองเนาะ จมดี
ห่ำไปติ๊กจิตใจก็บ่ค่อยปกติ เพราะนั้นครูบาอาจารย์บอกว่าให้เข้าหาธรรมะเลิศละขัดสีสิ่งที่อัปปีให้หนีจะไปใกล้มันสิ่งไหนบดีจะไปใกล้ฮักลูกฮักหลานวงวานเหนือใต้อู้จากกำไนให้ม่วนเพาะพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าอู้ม่วนแต่เขาก็เดียวเขาป้ากันหนีหมดเหลือเฮาอยู่คนเดียวบอกว่าภายในให้มีใจสงเคราะห์สอดเสาะเล่งสร้างต่างบุญผ่านโลกมานักช่วยจักอุดหนุนให้มีใจการุณกำจุนไปหน้าใจประสบการณ์สติปัญญาของคนเฮาที่มีอยู่ยาวนานแก่กล้าเฮือถูกเวลาแน่ใสพักผ่อนร่างกายผ่อนคลายเข้าไว้อย่าเฮือเมื่อยไข้เลยล่ะทุกวันค่ำเจ้าอย่าเศร้าโศกาจักจวนกันมาอู้จะปักต้านพบปะสังสรรค์ปะกันตามบ้านมีการมีงานม่วนนักออกกำลังกันให้มันคึกคักนะให้ถูกต้องตามหลักอนามัยเพื่อจะได้ยืดอายุที่เขาว่ามันแก่นะ คือยืดไปมีคนวิจัยเอาไว้อย่างนี้ถ้าหากคนเฮากระเป๋ากระปี้นะอารมณ์ดีถือเป็นคนที่เลิศล้นเรื่องเหล้าบุหรี่หลีกหนีฮือโป้นเป็นการเริ่มต้นดีงาม อบายมุขของทุกข์ขวางหนามฮือพยายามห้ามปรามลูกเต้ามุ่งทำความดีบ่มีหม่นเศร้าเพราะอายุของเฮานักแล้วเข้าวัดเข้าวาบักกากัดแก้วกึดเติงถึงแต่แก้วดวงงามไตรรัตนะองค์ข้าตั้งสามสมณะจีพามอย่าหยามหมิ่นเล่นปรับปรุงแก้ไขเดินไปตามเส้นเจื้อกรรมเจื้อเวรเข่งขัดในโลกสงสารสังขารผูกมัดจำกัดขีดเส้นแนวทางกำหนดชีวิตหมดสิทธิ์ขัดขวางเฮาต้องปล่อยวางอืดค้างบ่ได้ความแก่ชรามันเข้ามาใกล้จักลบทางใดบ่พ้น ไปมาก็ต้องขอสมมาพี่น้องท่านผู้ฟังและขอกราบขอบพระคุณท่านที่ฟังรายการทางโทรศัพท์ทางเฟซทางไลน์ด้วยเนอะวันนี้ต้องขอสมมาภายนักมันตัดเหลือขนาดเลยคำเดียวก็ตัดไปมาก็ตัดเสียงหายไปหยุดไปเป็นบางช่วงต้องขอสมมาภัยเพราะว่าเครื่องทรงของพ่อหลวงนี่มันเก่าพี่น้องท่านฟังมันเก่า มันเก่าไปหน่อยก็กำลังคิดว่าจะปรับปรุงอยู่ปรับปรุงสปะตั้งแต่ปลั๊กเสียบตั้งแต่สายแจ็คสปะสเปดวันนี้เวลาหมดพี่น้องท่านฟังหมดเวลาละพ่อหลวงก็จะขอนำรายการนี้จากพี่น้องท่านผู้ฟังไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมากันคู่คนจากกับผมพระหลวงสว่างด้านดินจันทร์ขอสวัสดีครับ